ไว้เฮ้ยครับสวัสดีครับครับเอ้ยโอ้โหทำไมมันมีการหายตัวด้วยตะกี้สวัสดีครับพี่บวงสวัสดีครับทุกท่านที่รับชมรายการบิ๊กบวงอยู่ทุกที่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแปะลิงก์ก่อนนะปุ๊บลิงก์อะไรพี่บิ๊กลิงก์ผู้ใจดีไม่ใช่ลิงก์หนังโปนะไม่มีนะหนังโป๊ไปหากดดูกันเองนะอ๋อสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีคุณวิต้าไม่ใช่คุณวิทอัฟเตอร์นะฮะดาวแดงช้า1 นาทีครึ่งนะครับเมื่อกี้พี่บวงลุกไปฉี่นะฮะก่อนไลฟ์ก็เลยช้าเล็กน้อยพี่บวงท่อเล็กนะฮะ มันใช่เหรอมันท่อเล็กเหรอไอการลุกไปฉี่นานเนี่ยอ้าวก็วิทยาศาสตร์อะพี่บวงท่อเล็กท่อใหญ่ใช้เวลาใช่เวลาไม่พี่บิ๊กลองนึกว่าท่อมันยาวแบบกว่าที่น้ำมันจะออกมามันใช้เวลาเคลื่อนที่นานไงก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้เป็นไปได้สวัสดีคนทางบ้านนะฮะกลับมาอีก1 ครั้งกับคืนวันพุธบิ๊กบวงควงกระโปงอะฮะสวัสดีครับผม เป็นไงครับพี่บวงสวัสดีทุกคนนะฮะพี่บวงสบายดีนะอาทิตย์นี้แฮปปี้ไหมสบายดีครับสบายดีสบายแต่ว่าอ่าการนอนก็ยังเหมือนเดิมก็คือมันยังนอนแบบไม่ไม่เต็มอิ่มเท่าไหร่อะ พี่บวงติดเกมไงมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องเอาเวลาชีวิตไปแลกนะฮะคือมันไม่ใช่แค่เรื่องติดเกมอะมันนอนไม่หลับอะไอช่วงที่ติดเกมแล้วมันนอนหลับเต็มอิ่มนอนเป็นเวลามันก็มีนะอ้าวก็นาฬิกาชีวิตพังไงพี่บวงรู้จักเหรออะไรเซอร์คาเดียนไซเคิลอะไรสักอย่างอะผมจำไม่ได้แล้วมีศัพท์ภาษาไม่แต่ปกตินาฬิกาชีวิตผมตอนที่แบบติดเกมแล้วนอนเต็มอิ่มมันก็ก็มีมันก็ไม่เท่ากับคนอื่นนะก็คือแบบนอนตี 5ตื่นบ่าย โมงเงี้ยคือมันนอนได้8 ชั่วโมงเต็มอิ่มทุกวันไงแต่ว่าเรานอนตี 5ทุกวันแล้วตื่นมามันก็สดชื่นอ่ะมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไรแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นเหมือนแบบว่ามันนอนได้แบบไม่เต็มอิ่ม8 ชั่วโมงอ่ะมันจะต้องนอนทีละ4 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอะไรเงี้ย แล้วพี่บวงสังเกตตัวเองไหมคิดว่าปัญหามันมาจากไหนเราหาคำตอบไหมผมคิดว่ามันน่าจะมาจากสุขภาพจิตของผมนี่แหละคิดทำไมว่านะเป็นไรอะพี่บวงเป็นไรมันช่วงนี้มันอาจจะไม่เชิงเครียดแต่มันก็เหมือนแบบซึมอ่ะทำไมอะพี่บวงก็มันคิดหลายๆเรื่องอะนะมีเรื่องอะไรแชร์ไหมล่ะเคยแบบพูดคุยแบบสบายๆอะพี่บวงมันเหมือนว่าพอมันไม่มีแฟนแล้วจิตใจมันก็ว้าวุ่นละมั้งส่วนหนึ่งเชี่ยเออเป็นเหมือนหมาป่าเดียวดายเหรออืมเชี่ยพี่บวงเหงานะแล้วผมก็คิดว่ามันน่าจะต้องแบบว่าใช้เวลาอีกสักพักแหละเชี่ยพี่บวงมีทักไปพูดคุยกับน้องปิ่นบ้างไหมผมก็คิดถึงน้องปิ่นเหมือนกันนะก็มีพูดคุยบ้างมีพูดคุยบ้างนะเล็กน้อยก็สบายดีนะน้องปิ่นอะ อืมก็ดีก็ดีขอให้น้องปิ่นสุขภาพแข็งแรงนะฮะก็ขอให้ทั้งทุกท่านผ่านช่วงเวลาที่เหงาเปล่าเปลี่ยวนี้ไปได้อย่างดีแล้วมันก็ใช้เวลาเล็กน้อยใช้เพื่อนและมิตรภาพอีกนิดนึงผสมกันไปครับผมเอ่ออาทิตย์นี้ผมเห็นพี่บวงไปทานข้าวกับนายอาร์มแล้วก็เจมส์กิจทีวีมาใช่ไหมใช่ครับ เป็นไงให้พี่บวงรีวิวหน่อยเจอคนดังก็พูดคุยกันสนุกสนานนะเจอพี่บวงเจอนายอาร์มหลายครั้งแล้วไหมครั้งแรกหรือว่าไม่อันนี้เจอคือเคยเจอครั้งแรกเลยแล้วเป็นไงพูดคุปยเรื่องอะไรกติถ้าคุยกันก็คุยกันแบบว่าผ่านออนไลน์เพราะว่าในอาร์มเขาอยู่อเมริกาไงอ่าใช่ไหมเออแต่ว่านี่เขากลับมาไทยเพราะว่าเท่าที่ผมเข้าใจคือเออเหมือนโควต้าที่ทำงานของเขาอะมีแบบว่าลาแบบดูแลลูกได้ลูกเขายังเล็กอะไรเงี้ยก็ลาได้2 เดือนหรือ2 เดือนครึ่งหรือ3 เดือนผมไม่ชัวร์นะแต่ว่าเขากลับมาไทย2 เดือนครึ่งเท่าที่เข้าใจนะแล้วเขาก็จะกลับไปอเมริกาตอนปลายเดือนน่าจะแบบวันที่28นั่นแหละโอ้ในอาร์มนี่ทำทั้งช่อง YouTube ด้วยแล้วก็มีงานประจำด้วยใช่ไหมที่ทำงานหนักนะใช่เขาอยู่ AMD เลยเชี่ยโหดเขาทำงานที่ AMD โหดจัดเลยเออนะพี่บวงทำงานประจำแล้วทำช่องด้วยนี่เป็นอะไรที่ยากเอ้ยเลยเขาปอเอกนะเขาจบปอเอกนะเพราะเอกแต่ว่าด้านอะไรเขาเก่งด้านแบบวิศวะเท่าที่ผมเข้าใจเขาเป็นแบบซอฟต์แวร์เอนจิเนียร์ปะอืม
อืม แล้วมีคุยเรื่องดราม่าไหมไม่มีนะคุยแบบสารทุกข์สุขดิบทั่วไป คุยกันหลายเรื่องคุยกัน ตอนแรกก็คุยสารทุกข์สุขดิบแต่สารทุกข์สุขดิบมันคุยแป๊บเดียวแหละก็คุยหลายเรื่องคุยเรื่องการเมืองเรื่องนี้คือตอนที่ไปอ่ะเป็นตอนที่ข่าวนี้มันกำลังดังที่ ICE ยิงผู้หญิงอ่ะเห็นพี่บิ๊กเห็นคลิปใช่ไหมเห็นเขาบอกว่าไอคลิปนั้นน่ะอยู่แถวๆบ้านเขาเลยเฮ้ยคือเขาเห็นแล้วเขาแบบไอเชี่ยแย่งนี้กูขับผ่านทุกวันกูกลับไปแล้วจะเป็นยังไงวะเนี่ยบ้านกูแล้วนายอาร์มเขามีคอมเมนต์อะไรบ้างเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ก็ผมก็จำไม่ได้ฮะมันก็คุยกันแบบ คือเขาก็เป็นแนวแบบว่าด้วยความที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นใกล้บ้านเขาก็กังวลถึงแบบว่าปัญหาความปลอดภัยอะไรอย่างนี้มากกว่าว่าแบบมันจะยังไงแถวบ้านอ่ะตอนนี้ที่ประท้วงก็เรียกว่าลุกลามนะเพราะผู้คนไม่พอใจมากเรียกว่านั่นแล้วคุณเจมอ่ะคุณเจมอันนี้เจอหลายครั้งแล้วหรือยังไงเจมเขาเจอหลายครั้งแล้วเพราะว่าเขาก็อยู่ในสังกัดมานานแล้วครับคุยก็พูดคุยกันบ้างคุณเจมนี่เขาคุยสไตล์ไหนพี่บ่วงพอจะอธิบายให้ผมเข้าใจเกินๆได้ไหมเขาพูดคุยเป็นยังไงผมไม่รู้ฮะว่าจะอธิบายว่ามันเป็นสไตล์ไหนอ่ะก็เขาก็คุยแบบว่าเขาเป็นคนแบบว่าพูดเก่งอะแหละเหมือนนายอ่ะเป็นคนพูดเก่งก็คุยกันไปเรื่อยแหละมีเรื่องอะไรก็คุยกันไปเรื่อยแต่ว่าเจมเขาจะคล้ายๆจันเลยตรงที่เขาเป็นคนไม่เปิดหน้าใช่ไหมเขาแบบว่า high identity อย่างนี้เหรอใช่หวังว่าในเร็วๆนี้เราจะได้เชิญคุณเจมานั่งพูดคุยกันนะฮะพี่บวงก็มีชวนกันไปแล้วครับโอเคขอบคุณคุณวันรัชมากฮะสำหรับผู้สนับสนุนใหม่นะฮะขอบคุณครับโอเคอีกหนึ่งประเด็นที่อยากจะให้พี่บวงตอบก่อนเพราะว่าพี่บวงโดนเยอะเลยสำหรับคลิปที่ผมตัดไปคราวที่แล้วเรื่องของ AI นะเรามีคุยเรื่อง AI ในดราม่าอาร์มหัวหน้าไปแล้วหลายคนมาคอมเมนต์อธิบายกันเยอะแยะมากมายผู้คนเขาบอกว่าโดยรวมคลิปมันก็ดีนะแต่ว่าฟังไปครึ่งนึงเริ่มหงุดหงิดแล้วเริ่มสายหัวแล้วเพราะว่าเท่าที่ผมไปนั่งอ่านมาผมไม่ได้อ่านทุกอันหรอกนะเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะแต่เขาบอกว่าปัญหาเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันนะฮะคุณคริสพอริสบอกว่าอยากให้เชิญคุณจอห์นวินยูมาคุยสักรอบใกล้เลือกตั้งแล้ว8 กุมภากาเห็นชอบโอเคอีกท่านหนึ่งพี่บวงขอบคุณคุณมินิท59.59เลยครับครับแนะนำเพื่อนๆใช้ไข่คลีนเซอร์ใช้แล้วแฟนบอกหอมหวานอร่อยมากครับเฮ้ยมันมีรสชาติเลยเหรอผมรู้แค่ว่ามันมีกลิ่นนะไม่เคยลองรสชาติรสชาติมันอาจจะขึ้นอยู่กับของแต่ละคนนะเหมือนร้านอาหารนะพี่บวงเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเรื่องนั้นนะขอบคุณคุณอู๋ออซ้ำด้วยนะครับขอบคุณครับดาวเหลืองส่งมาคำว่าบิด1 คำนะขอบคุณครับพี่บวงในประเด็นของ AI เนี่ยให้พูดคุยกับทางบ้านสั้นๆเผื่อพี่บวงชี้แจงหลายคนบอกว่าไม่พอใจเลยนะการที่พี่บวงจะไปเปรียบเทียบว่า AI เนี่ยมันเหมือนกับผู้กันที่อยู่บนมือของเด็กป .2 เนี่ยจะไปเปรียบเทียบว่ามันเป็นเครื่องมือเหมือนกันอย่างนั้นมันไม่ได้ถ้าเกิดว่าจะพูดว่าเป็น Photoshop เนี่ยอาจจะพอพูดได้เพราะว่ามันต้องร่างโครงคือมันเป็นแค่เครื่องมือจริงๆแต่ว่า AI เนี่ยมันมีคุณสมบัติในการลอกเลียนแล้วก็ร่างแบบด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยหลายคนเขามองว่าตรรกะพี่บวงอาจจะไม่ค่อยดีพี่บวงมีอะไรจะชี้แจงคนทางบ้านไหมผมเห็นหลายรอบแล้วเวลาผมพูดเอาอะไรมาเปรียบเทียบกันเนี่ยมันจะมีคนพิมพ์แนวนี้มาเยอะว่ามันเปรียบเทียบกันไม่ได้ซึ่งผมไม่เข้าใจว่าไอการที่เขาคิดแบบนั้นแล้วเขามาบอกว่าผมตรรกะไม่ดีนี่คือยังไงทุกอย่างบนโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรมันก็เปรียบเทียบกันได้หมดปะก็ต้องคำว่าเปรียบเทียบมันคือการเอา2 อย่างมาดูว่ามันมีอะไรที่มันคล้ายกันและมันต่างกันบ้างถูกปะเหมือนแบบคือในตัวอย่างคือผมเอา AI กับผู้กันมาเปรียบเทียบมันก็มีสิ่งที่มันคล้ายกันก็คือมันใช้เป็นเครื่องมือมนุษย์ใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างสรรค์สิ่งนู้นสิ่งนี้ได้แต่ที่มันต่างกันคือชัดเจนผู้กันเนี่ยมันจับต้องได้ AI เนี่ยมันเป็นซอฟต์แวร์เนี่ยเห็นไหมผมเปรียบเทียบเนี่ยผมสามารถบอกได้ว่าไอ้2 สิ่งนี้มันเหมือนกันหรือมันต่างกันอย่างไรในหลายๆตัวอย่างอย่างเช่นผมเอาม้ากับรถยนต์มาเปรียบเทียบเนี่ยถามว่าเปรียบเทียบเนี่ยทำยังไงก็คือเอามาวัดกันไงว่ามันคล้ายกันตรงไหนมันเป็นพาหนะในการที่จะใช้ทุ่นแรงในการที่เราจะเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งแต่ว่าม้าเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิต
รถยนต์เนี่ยมันไม่ใช่เนี่ยเห็นไหมผมเปรียบเทียบเนี่ยผมก็ชี้ให้เห็นถึงสิ่งที่มันเหมือนกัน หรือสิ่งที่มันต่างกันในสองสิ่งทีนี้เนี่ยการเปรียบเทียบที่มันมีหลักเหตุและผลเนี่ยคือยังไงก็คือเราเอาสองสิ่งที่มันก็มีสิ่งที่คล้ายกันที่มันใช้เป็นอย่างเดียวกัน เป็นใจความหลักเดียวกันอะมาเปรียบเทียบเท่านั้นเองแน่นอนผู้กันกับ AI มันต้องมีสิ่งที่ต่างกันอยู่แล้วแต่มันมีสิ่งที่เหมือนกันไงมันไม่เหมือนกับผมเอาผู้กันกับกระดาษทิชชู่มาเปรียบเทียบคือมันเป็นของที่มันต่างกันชัดเจนเอเซนส์หรือว่าสิ่งที่เอาไว้ใช้มันต่างกันชัดเจนนึกออกใช่ไหมเข้าใจแต่ผู้กันกับ AI เนี่ยมันมีความคล้ายกันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณบอกว่าเฮ้ยเอาผู้กันกับ AI มาเปรียบเทียบกันไม่ได้เนี่ยอันนี้คุณตรรกะหรืออคติโอ้โหโดนไม่ได้1 ดอกคุณจะบอกว่าAI เนี่ยมันเกิดจากการให้แบบว่าละเมิดลิขสิทธิ์คนอื่นมันใช้มุมมองความคิดเห็นของคนอื่นมาทำงานทำให้ตัวมันเองมีผลประโยชน์นี่ผมถามหน่อยไอคนที่ผลิตรถยนต์เป็นคนแรกมาเป็นคนที่คิดค้นล้อเปล่ายังไงนะพี่คิดว่าล้อแค่วงกลมที่แม่งเอาไว้หมุนได้ล้อเกวียนในสมัยก่อนกับล้อรถกับรถยนต์ช่วงไทม์ไลน์ในการผลิตมันต่างกันปะต่างกันนี่ล้อมันต้องมาก่อนถูกป่ะคอนเซปต์ของล้อเอาแค่คำว่าล้อนะกับการจะมาเป็นรถยนต์อย่างนี้พี่ไม่นั่งบอกเฮ้ยมึงเอาคอนเซปต์ของล้อมาได้ไงวะแล้วไอ้คนคิดคนแรกมึงไปละเมิดลิขสิทธิ์มันเปล่าวะก็ไม่ต้องขับรถยนต์กันแล้วแบบนี้เหรอถูกป่ะแล้วเทคโนโลยีเรามาพัฒนาไปเรื่อยๆเมื่อก่อนเนี่ยกว่าจะเป็นม้ามาเป็นรถยนต์เนี่ยมึงใช้เวลาเท่าไหร่ไอคนคิดล้อแม่งตายห่าไปแล้วเผลอๆถูกป่ะแต่ว่าปัจจุบันน่ะเทคโนโลยีมันพัฒนาไปไวมากคือถ้าคุณมานั่งคิดเล็กคิดน้อยว่าแบบเฮ้ยคอนเซปต์นี้คนคิดคนแรกแม่งยังอยู่เลยมึงไปเอาคอนเซปต์นี้มาได้ยังไงมึงไปขโมยความคิดนี้มาได้ยังไงโลกแม่งไม่ต้องพัฒนาแล้วเทคโนโลยีถูกป่ะใช่คือผมก็งงว่าไอคำพูดแนวเนี้ยมันฟังดูมีหลักตรรกะเหตุและผลตรงไหนวะกับการได้แบบเฮ้ยเอาสองสิ่งมาเปรียบเทียบกันไม่ได้ตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วตั้งแต่มีดราม่าเนี่ยที่ผมเอาอสุจิกับเมนมาเปรียบเทียบกันมาแล้วเฮ้ยเอาอสุจิกับเมนมาเปรียบเทียบกันได้ยังไงทำไมจะเปรียบเทียบกันไม่ได้มันก็มีสองสิ่งที่มันต่างกันแต่มันก็มีสิ่งที่เหมือนกันอสุจิกับเมนมันเป็นสิ่งที่ร่างกายมนุษย์ผลิตมาเหมือนกันแต่ว่าอสุจิเนี่ยถูกผลิตโดยร่างกายของมนุษย์เพศชายเมนถูกผลิตโดยร่างกายของมนุษย์เพศหญิงและมีความเกี่ยวข้องในระบบสืบพันธุ์เหมือนกันผมก็งงว่าเอ้ยทำไมมึงเปรียบเทียบกันไม่ได้วะพี่บุ๋มอันเนี้ยคุณใช้หลักตรรกะหรือคุณใช้อคติแค่คุณได้ยินคำว่าเมนคุณก็แบบเฮ้ยเปรียบเทียบไม่ได้แล้วไม่ make sense แบบนี้เหรออันนี้คือใครมีตรรกะใครมีเหตุผลกันแน่ใครใช้อารมณ์ความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องกันแน่โอ้ชัดเจนนะอันนี้อธิบายเรียกว่าใครไม่พอใจชกต่อเลยนะฮะต่อเนื่องเลยนะฮะไม่ต้องไปรอเพื่อความเสียเวลาผมยินดีที่จะพูดคุยนะผมไม่ถือว่าอันนี้เป็นการชกแต่ว่าสุดท้ายเราอยากจะให้อ้างอิงพื้นฐานการพูดคุยอยู่บนหลักเหตุและผลหลักตรรกะไม่ใช่เอาอารมณ์หรืออคติเข้ามาเกี่ยวข้องจริงๆผมเห็นด้วยคุยกันด้วยมารยาทแลกเปลี่ยนกันด้วยความช่างเนื้อช่างใจสักเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าพี่บวงสมัยเนี้ยผู้หญิงก็ผลิตอสุจิได้นะพี่บวงไม่เคยเห็นเหรอใช่เหรอบางประเทศเขาขึ้นนางสาวเลยแต่ว่ากระดอใหญ่ของพี่บวงเองก็มีนั่นแหละดิอันนี้นับไหมผู้หญิงกับเพศหญิงมันคนละอย่างกันหรือเปล่าเซ็กกับเจนเดอร์ไงไม่เหมือนกันถูกต้องเพศกำเนิดกับเพศสภาพผมขออนุญาตขอบคุณคนทางบ้านนะฮะคุณ CP9 40 บาทบอกว่าแต่เขาไม่คุยเรื่องกระเจี๊ยวเลยผมเซ็งจัดหมายถึงอะไรหมายถึงคุณจอยเมนยูเหรอไม่แน่นะมีคนบอกว่าอยากให้ชวนคุณจอยเมนยูมาออกเขาจะมาออกหรือเปล่าขอบคุณคุณคีโนจิทีเอชด้วยนะฮะสำหรับผู้สนับสนุนใหม่แล้วก็คุณโจนาธานเนวีดาวแดงนะฮะพี่บ่วงของผมโดนอีกแล้วเหรอ5555ผมก็ไม่รู้นะก็โดนเรื่อยๆขอบคุณคุณเบบี้คิวด้วยครับผมโอ้ยเดี๋ยวแม่งหลุดไปแล้วคุณเบบี้คิวอยู่ไหนผมฟังพวกพี่คุยกันแล้วเกิดอาการแข็งแบบนี้ผิดปกติไหมครับอะไรแข็งนิ้วแข็งเหรอแบบนิ้วล็อกแบบนี้กระดอโอ้ไม่รู้เหมือนกันอาจจะแบบฟังไปด้วยเลื่อนถ่าย Facebook ไปด้วยแล้วเห็นแบบว่าคนโชว์ว่าแบบหรือเปล่าผมว่าอาจจะมีความเป็นไปได้แต่ว่าถ้าเป็นแบบนั้นคุณอาจจะเป็นผู้ชายโลคลาสนะเฮ้ยถ้ากด follow อะไรไว้แบบนี้
ใช่เหรอเป็นผู้ชายโลคาสเลยเหรอแค่ดูบิ๊กบวงแล้วกระเจียวแข็งนี่โลคาสเลยพี่บวง ไม่ใช่คำพูดผมเอาไม่ใช่เอามื อ้าง อ อิงจากน้อง Wonder JN เฮ้ยเดี๋ยวเรื่องนี้มาขอบคุณคุณ CP9 อีกหนึ่งครั้งนะฮะช่องในอาร์มดีนะครับแต่เสียดายไม่มีกระเจียวเยอะ โอ้มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายแหละไม่มีกระเจียวเยอะผมว่าอาจจะเป็นเรื่องดีนะ คือมันเป็นเรื่องแบบนี้เราคุยกันไปแล้วพี่โบมันขึ้นอยู่กับรสนิยมของใครแต่ละคนนะ อ๋อ มันไม่ใช่ว่าปกติไม่ปกติหรอก ถ้าเกิดว่าคุณเห็นหน้าพี่บวง หรือว่าเห็นพี่บวงในชุดเซเลอร์มูนเนี่ยแล้วคุณเกิดอาการเซลล์เนี่ยก็เป็นเรื่องของคุณนะฮะปกติไม่ปกติผมไม่ได้เป็นคนขีดเส้นนี้ เข้าเรื่องดีกว่าเฮ้ยโอ้โหพี่บวงโอ้โหเชี่ยโอ้โห เกิดอะไรขึ้นเอ้ยไข่กูมิ่งมาไงเนี่ย เฮ้ย ตั้งแต่ต้นปีเลยเหรอ เฮ้ยโอ้โหไอเชี่ยพี่บวงมีวะเนี่ยของอ่ะไม่มีของนี่ตกเทรนด์นะ ไม่มีของเพิ่งเอาไปล้างเนี่ยกำลังตากอยู่ยังไม่แห้ง เฮ้ยเอามาทั้งแห้งทั้งเปียกๆนั่นแหละพี่บวง เพิ่งใช้โกนเลยหมอยมันติดอยู่เลย ไม่เป็นไรคนข้างบ้านไม่ถือ เกรงใจคนดู จริงเหรอ เกรงใจคนดูเอาแค่ของพี่บิ๊กก็พอละ ไข่กูมิ่งมาครับ อาทิตย์นี้สปอนเซอร์ใจดีของเรานะฮะ นี่เลย เครื่องโกนขนหมอย หรือโกนขนอะไรก็ได้จริงๆ แล้วมันโกนได้หมด เพราะว่าพี่บวงก็โกนหนวดโกนเคราโกนผม ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพี่บวงก็ใช้ไข่กูมิ่งได้นะฮะ เป็นไงพี่บวง เรียกว่าลดกันตั้งแต่ต้นปีนะครับลดราคาเหลือ 1,491 บาทนะครับใครสนใจเนี่ยกดเข้าไปดูในลิงก์ในพินคอมเมนต์หรือว่าในรายละเอียดด้านล่างได้นะ กดเข้าไปในลิงก์เนี่ยจะได้เข้าตรงไปที่ร้านค้าเลยนะนี่ไข่กูมิ่งพกไว้ติดมือ เพื่อให้กระเจียวของคุณเนี่ยได้คะแนนเพิ่มขึ้นอีก 0.5 นะผมบอกเลย เพราะว่าผมเนี่ยจากที่เคยเลทตัวเองไว้ถ้าใครจำได้ คะแนนผม 7.5 พอไข่กูมิ่งมาเนี่ยคะแนนผมขยับไปเป็น 8 พี่บวง โอ้ มันเริ่มดูแบบว่าดูอ่อนโยนดูแบบว่าเรียบร้อยมีระดับนะเรียกว่าเป็นจูไฮคลาสนะแต่ถ้าพี่บุ๋งอยากจะขึ้นไปเป็น 8.5 เนี่ย ทำไง นี่เลยครับ โอ้โหมาพร้อมกับไข่คลีนเซอร์เหรอ เป็นไง อันนี้ไม่ใช่สบู่นะ อันนี้เรียกว่าเป็นที่ล้างจุดซ่อนเลนสำหรับท่านชายนะครับผมแล้วก็มีค่า pH ที่ดีกว่าสบู่ด้วยนะครับสำหรับใครที่ผิวแพ้ง่ายผิวระคายเคืองนะบริเวณนั้นใช้แล้วแบบโอ้โหมันแห้งมันเกิดกังอะไรอย่างเงี้ยสำหรับของสบู่นะใช้เป็นไข่คลีนเซอร์นะครับกลิ่นดีด้วยนะแถมมีเรียกว่า2อุณหภูมิเหรอมีสูตรอุ่นกับสูตรเย็นคือสูตรอุ่นมันก็จะแบบใช้แล้วสบายตรงบริเวณกระโปรงและหำสูตรเย็นมันจะแบบว่าเหมือนแบบทาแป้งตางูแปะๆเข้าไปมันจะได้ความกระชุ่มกระชวยนิดนึงพี่บวงมีรสชาติที่ชื่นชอบไหม2 อันนี้ผมไม่ได้ชิมเนี่ยมันเรื่องของกลิ่นมันไม่ใช่เรื่องของรสชาติมันไม่ใช่แบบเครื่องปรุงอาหารพี่บิ๊กจริงๆแบบนี้เดี๋ยวน้องๆเขาซื้อไปกินทำไงเนี่ยกินไม่ได้นะอันนี้เอาราคาอยู่ด้วยนะกินไม่ได้นะเอาไว้อาบน้ำนะครับอันนี้เอาไว้อาบน้ำใครที่ดูแบนเนอร์ทางซ้ายนะจะเห็นว่าไอตัวไข่คลีนเซอร์เนี่ยลดราคาจาก299เหลือ199นะวันที่ลดเยอะมากนะ13 14 15วันนี้ก็14แล้วนั่นหมายความว่าดูไลฟ์นี้หรือว่าพรุ่งนี้เนี่ยต้องไปกดซื้อเลยนะไม่งั้นต้องรอรอบเดือนต่อไปเลยนะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับกดได้ในพินคอมเมนต์หรือว่าในรายละเอียดด้านล่างนะครับเข้าสู่ร้านค้าโดยตรงนะสำหรับลิงก์มีหมดเลยลิงก์เนี่ยรอบทิศเลยใครที่เข้ามาแล้วก็กดเข้าไปได้เพื่อได้รับของแท้แน่นอนจากผู้ผลิตที่ได้รับมาตรฐานนะฮะครับผมซึ่งอาทิตย์นี้เนี่ยถ้าใครสังเกตขวดผมเนี่ยพี่บวงความแปลกใหม่ก็คืออาทิตย์ที่แล้วไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วดิคราวที่แล้วที่เรามานำเสนอเนี่ยของผมมันยังมีไอตัวกระดาษแปะอยู่คือของใหม่เขาส่งมาให้ยังไม่ได้แกะใช้แต่ว่าอาทิตย์นี้เนี่ยแกะใช้แล้วเป็นไงบ้างพี่บิ๊กรสชาติไม่ใช่รสชาติผมมันเป็นเรื่องของความสะอาดและกลิ่นผมจะมารีวิวด้วยใจแท้ใจจริงเลยความรู้สึกแบบว่าต่อให้เป็นสปอนไม่เป็นสปอนก็พูดแบบนี้แหละผมใช้แล้วเนี่ยสิ่งที่ผมค้นพบอย่างแรกคือมันใช้นิดเดียวคือขวดเขาให้น้ำมาเต็มเลยใช่ไหมมันใช้นิดเดียวเนี่ยมันก็เพียงพอที่จะล้างแล้วแม้พวงสว่านของผมมันจะมีขนาดค่อนข้างไม่ปกติแต่ว่ามันใช้นิดเดียวแล้วมันก็เพียงพอแล้วพี่บวงอันนี้คืออย่างแรกเพราะว่าไอ้ขนาดไม่ปกติคือเล็กหรือเปล่าไม่พี่บวงผมต้อง3 ปั๊มนะปืดมาโอ้พูดพี่บวงใช้สบู่เปลืองเฮียมันก็หมดเร็วดิใช้3 ปั๊มนิดเดียวก็พอแล้ว
แล้วก็ล้างไป แล้วความรู้สึกของผมเนี่ยอย่างที่เราเคยอ่านข้างหลังกันไปแล้วรอบนึงนะอันนี้ผมอ่านให้อีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่อาจจะไม่เคยชมไลฟ์ก่อนๆนะด้านหลังเขาขายว่า 1. no bad smell ช่วยลดกลิ่นอับกลิ่นหมักหมมกลิ่นกระเจียวบูดเนี่ยช่วยได้เยอะมากและนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าเรื่องของการมีเซ็กไม่ว่าจะกับผู้หญิงหรือกับผู้ชายเนี่ยบางคนเขาเป็นคู่รัก LGBT ก็ซื้อไปใช้ได้นะเพื่อให้กระเจียวหอมนะมันเป็นเรื่องสำคัญนะไม่ว่าคุณจะเป็นคนประเภทไหนเนี่ยเรื่องกลิ่นนี่เป็นเรื่องที่มันมีผลเยอะเหมือนพี่บวงก็บอกว่าถ้าอยากจะยกโซดเนี่ยมันต้องมีกลิ่นที่โอเคหน่อยไม่ใช่แบบเน่ามาใช่ไหมพี่บวงมันค่อนข้างมีผลนะมีผลอันที่2 pH balance นะดีต่อผิวอันที่3 pertavitin นะฮะ provide 72 ชั่วโมง moisture เพื่อให้ผิวบริเวณนั้นมีความชุ่มชื้นและข้อที่4ข้อที่4คือ woody scent อันเนี้ยสำคัญผมลอง2ตัวนี้เนี่ยกลิ่นต่างกันชัดเจนแยกออกชัดเจนไม่ได้แบบว่าโอ้ใกล้ๆกันหรือเปล่าไม่ใช่เลยตัวอุ่นเนี่ยกลิ่นมันจะออกไปในทางน้ำหอมฝรั่งเศสแบบวงชัวถ้าเป็นวงหวีหมอยเป็นทรงหนวดเนี่ยมันจะออกแบบเป็นแนวแบบวงชัวเลยคือผมชอบกลิ่นนี้มากอันนี้ส่วนตัวคือมันเป็นน้ำหอมผู้ชายเราสามารถพูดได้เลยว่าอันนี้เขาทำมาให้กับท่านชายโดยเฉพาะเพราะว่าความรู้สึกของกลิ่นที่ได้เนี่ยมันเป็นกลิ่นผู้ชายเลยพี่บุ๋มมันไม่ได้เป็นกลิ่นแบบที่ผู้หญิงเขาใช้กันอันนี้ทั้ง2อันเลยอันนี้จะเป็นแนวน้ำหอมบ่งชัวส่วนอันนี้จะเป็นแนวคูลิ่งกลิ่นมันจะประมาณคล้ายๆพวกโลออนคูลิ่งใครที่เคยใช้โลออนของผู้ชายเวลาไปออกกำลังกายโลออนเย็นๆกลิ่นแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยอาจจะตอบยากแล้วว่าอันไหนดีกว่าอันไหนเพราะว่าจริตของความชอบกลิ่นของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าของผมขวดนี้น่าจะหมดก่อนเพราะว่าผมชอบกลิ่นแบบบงชัวมากแต่ถามว่ามีคนถามมาว่าพี่บิ๊กมันเย็นถึงขนาดแสบกระเจียวหรือไม่บางคนเขากลัวไม่กลัวว่ามันจะแบบว่าพี่มันเหมือนเอายาหม่องมาทาไหมพี่อะไรเงี้ยพี่บวงตอบคำถามคือมันเป็นแบบว่าอารมณ์เย็นสบายนะจริงๆผมชอบแบบเย็นมากกว่านะคือผมไม่ได้สนใจเรื่องกลิ่นมากไงพี่บวงชอบผมไม่ได้เป็นคนดมแล้วมันก็ไม่ได้มีใครดมในปัจจุบันผมดมผมชอบความรู้สึกแบบว่าแบบใช้แล้วมันแบบมันเย็นสบายดีผมไม่ถึงขนาดแบบว่ายาหม่องแปะพอผมล้างเนี่ยผมก็เอามือมาดมนะกลิ่นมันหอมติดนานคือมันแตกต่างกับสบู่ทั่วไปมากสบู่ทั่วไปที่เราใช้อาบน้ำเนี่ยบางคนใช้สบู่ธรรมดาแบบผมมาสบู่ก้อนมันก็ไม่ได้มีกลิ่นไงแต่ผมบอกเลยว่าไอ้นี่กลิ่นมันอยู่ติดนานในระดับหนึ่งแล้วก็ความรู้สึกของไอ้ตัวคูลิ่งเนี่ยมันไม่ได้เย็นแสบเหมือนยาหม่องหรือแป้งตางูขนาดนั้นแต่ว่ามันจะให้ความรู้สึกเหมือนกับจูเรามันมีออร่าออกมานิดนึงแบบมันเย็นสบายนิดแบบว่ากำลังดีไม่มีความแสบอันนี้คือรีวิวจากตัวผมเองแล้วไม่ใช่แค่รีวิวจากตัวผมเท่านั้นพี่บวงหลังจากที่ผมได้เอาสบู่นี้ล้างกระเจียวเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมเดินไปหาแฟนผมเลยมันต้องได้รับฟีดแบ็กจากทั้งสองเพศมันจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงผมเดินไปเนี่ยผ้าขนหนูตัวเดียวจากห้องน้ำเช็ดกระเจียวจนแห้งแฟนผมกำลังนั่งดูซีรีส์อยู่ผมเดินไปผมเอากระเจียวพาดไหล่เลยผมบอกว่าไหนเธอลองดมซิแล้วก็ขอรีวิวหน่อยแฟนผมก็รับกระเจียวมาดมเขาลองดมรีวิวอันนี้ผมพูดจริงๆนะความจริงเลยผมไม่ได้แบบว่าโมเมนต์เลยนะรีแอคชั่นของแฟนผมนี่อย่างนี้เลยพอรับมาปุ๊บเนี่ยเขาดมเขาบอกว้าวกินดีมากคือกลิ่นมันค่อนข้างเรียกว่ามีแอเรียเลยว่าโอ้โหกลิ่นตัวผมเนี่ยผมใช้สบู่ธรรมดาเนี่ยมันไม่ได้มีกลิ่นหอมมากแต่กลิ่นกระเจียวนี่คือว้าวบงชัวแต่เล่าแบบนี้มันขายเกินจริงหรือเปล่าแบบนี้แบบใครจะซื้อเนี่ยคือเขาไม่เชื่อตั้งแต่เอากระเจียวพาดไหล่แล้วป่ะพี่บิ๊กพี่บัวนี่ทั้งหมดนี่ของจริงเดี๋ยวเอามาสัมภาษณ์ตัวจริงก็ได้จริงเหรอมีถ่ายคลิปไว้เนี่ยถ่ายคลิปไว้จะถ่ายไว้ทำเหี้ยอะไรไม่มีถ่ายคลิปอันนี้รีวิวแบบว่าเรียวเลยพี่บวงก็แฟนผมก็บอกว่าก็ชอบแฟนผมชอบเหมือนผมคือชอบตัวบ่องชูมากกว่าอันนี้นะฮะสบู่ล้างกระเจียวนะเพิ่มคะแนนกระเจียว 0.5 เพราะว่าเพิ่มความหอมและความสะอาดซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการมีเพศสัมพันธ์อย่าลืมนะฮะขอบคุณ
ไข่กูมิ่งด้วยครับผมกับไข่คลีนเซอร์นะจากแบรนด์ไข่นะครับ จากแบรนด์ไข่นะฮะลิงก์ในพินคอมเมนต์เราใต้ description และในคอมเมนต์ขอบคุณมากครับไข่กูมิ่งโอ้โหขอบคุณโอ้โหหลายท่านนะสมัครเมมมาคุณ Ice Break บอกว่าผมใช้สีฟ้ารู้สึกสะอาดมั่นใจพร้อมให้บริโภคเชี่ย โอ้ขอบคุณครับ แล้วมีอีกหลายท่านนะพี่บวงเมื่อกี้ผมไม่ได้อ่านนะ คุณจอมเทพนิวเหรอฮะ อ่า พี่บวงบอกรับผมหน่อยได้ไหมครับ อ่า โอ้โหไม่ได้ครับ ไม่ได้เหรอ อ๋อ พอเราคุยเรื่องของสปอนเซอร์ใจดีแล้วผมต้องขออนุญาตมาอัปเดตข้อมูลที่ผิดพลาดจากไลฟ์ที่แล้วนิดนึงพี่บวงผมผิดพลาดเองอันนี้ผมขออนุญาตขออภัยนะกับ1กับ2กับ3บางทีเราก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเยอะมากเรานำเสนออะไรมันก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริงเล็กน้อยซึ่งผมดีใจมากที่เรามีผู้ชมที่ท้วงติงนะท้วงติงมาได้เลยผมไม่มีปัญหาก็เอาเรื่องแรกก่อนเลยพี่บวงเรื่องเชื่อไม่ใช่อันนี้อันนี้คือเรื่องที่ผมนำเสนอไปเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าที่มีผลกับ DNA จำได้ไหมผมเอามาจากเพจหนึ่งซึ่งด้านใต้เนี่ยรู้สึกว่าเป็นเพจของคุณอีวามั้งนั่นแหละเขาแล้วเอาตัวอย่างงานวิจัยมาพูดเกี่ยวกับว่าความซึมเศร้าและประสบการณ์ในวัยเด็กเนี่ยมันอาจจะฝังลงไปใน DNA แต่ว่ามีคนที่เขาเป็นนักศึกษาที่เขามีความรู้ความสามารถในการอ่านงานวิจัยเนี่ยเขาโต้แย้งมาเขาบอกว่าที่อันนั้นน่ะมันไม่ได้รับการยอมรับมากนะมันอยู่ในหมวดของวารสารสกอร์ปัสแบบ Q2 ซึ่งถ้ามันจะได้รับการยอมรับเนี่ยมันควรจะเป็นกลุ่ม Q1 ซึ่งผมก็ไม่มีความรู้มาหรอกแต่ว่าผมจะขออนุญาตมาลองอ่านดูเพื่อเป็นการแย้งกับสิ่งที่ผมนำเสนอไปคราวที่แล้วนะฮะจากคุณ Anonymous นะฮะบอกว่าจากไลฟ์ล่าสุดมีการหยิบยกโพสต์ Facebook เรื่องประสบการณ์เลวร้ายในวัยเด็กไม่ได้ฝากแค่ความทรงจำแต่ฝากรอยแผล DNA อาบสมองให้เสี่ยงซึมเศร้ามากขึ้นเห็นเขาแนบเปเปอร์มาให้เลยจะมาเล่าให้ฟังเผื่อมีคนสนใจแต่ขี้เกียจไปอ่านแบบสรุปย่อ 1. งานวิจัยนี้ตีพิมพ์ในวารสาร Nordic Journal of Psychiatry โดย SJR กับ Scopus จัดให้เป็น Q2 วารสารเนี่ยมี Q1 ถึง Q4 เรียงความน่าเชื่อถือจากสูงไปต่ำก็คือ Q1 สูงสุด Q4 ต่ำสุดถ้าถามว่าน่าเชื่อถือไหมจะว่าน่าเชื่อถือก็น่าเชื่อถือครับเพราะเป็นวารสารมาตรฐานสากลแต่จากประสบการณ์ส่วนตัวที่เรียนปริญญาโทในไทยมาผมเห็นว่าบางหลักสูตรหรือบางมหาวิทยาลัยตั้งเกณฑ์จบไว้เข้มข้นมากคือต้องตีพิมพ์ในระดับ Q1 เท่านั้นถึงจะผ่านเกณฑ์ได้ผมเลยอยากแชร์ข้อมูลนี้ไว้ให้เพื่อนๆลองตัดสินใจและชั่งน้ำหนักกันดูเองว่าสำหรับมาตรฐานที่เราใช้กันอยู่วารสารระดับ Q2 นี้ถือว่าเพียงพอและน่าเชื่อถือหรือยังข้อ 2 งานวิจัยนี้เป็นการทบทวนวรรณกรรมง่ายๆคือรวบรวมข้อมูลการวิจัยของคนอื่นๆมาวิเคราะห์และประมวลผลตามประเด็นนั้นๆโดยเขาจะมีเกณฑ์ในการคัดว่างานวิจัยไหนที่เหมาะสำหรับการศึกษาในหัวข้อนี้บ้างใครสงสัยว่ามีเกณฑ์อะไรบ้างก็ลองไปอ่านกันดูได้แต่โดยสรุปแล้วได้งานวิจัยที่เกี่ยวข้องทั้งสิ้น7งานส่วนใหญ่อยู่ในวารสาร Q1 ก็ถือว่าไม่แย่นะข้อที่ 3 งานวิจัยนี้เป็นการศึกษาบทบาทกระบวนการ DNA methylation บนยีน NR3C1 ที่มีต่อความยืดหยุ่นทางจิตใจและการเกิดโรคทางจิตเวชหลังการเผชิญประสบเลวร้ายในวัยเด็กเพื่อใครสงสัยเรื่องการ methylation DNA เปรียบง่ายๆคือระบบเตือนภัยในร่างกายของเราจะทำงานเมื่อเราเจอเรื่องเครียดหรืออันตรายชั่วคราวและมีกลไกตามธรรมชาติที่จะช่วยปิดสัญญาณเตือนภัยนั้นให้กลับสู่สภาวะปกติได้เองซึ่งยีน NR3C1 ทำหน้าที่เหมือนคู่มือสำหรับการสร้างสวิตช์ปิดสัญญาณเตือนภัยโดยการ methylation DNA หรือ DNAM เนี่ยเปรียบเหมือนเทปดำที่มาแปะทับคู่มือนี้ทำให้ร่างกายสร้างสวิตช์ปิดได้น้อยลงส่งผลให้สัญญาณเตือนภัยค้างอยู่ทำให้เรารู้สึกกังวลเครียดหรือตกใจง่ายกว่าคนอื่นที่สร้างสวิตช์ปิดได้ตามปกติซึ่งสมมติฐานของผู้วิจัยคือระดับความยืดหยุ่นทางจิตใจต่อประสบการณ์เลวร้ายในวัยเด็กที่สูงซึ่งแสดงออกผ่านการมี
อุบัติการของโรคทางจิตเวชน้อยลงนั้นมีความสัมพันธ์กันในระดับ DNA methylation ของยีน NR3C1 ที่ลดลงเด็กที่เจอเรื่องยากลำบากหรือเรื่องไม่ดีตอนเด็กแล้วเติบโตมาเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งในใจมากไม่ค่อยมีปัญหาสุขภาพจิตจะมี DNA methylation น้อยกว่าคนอื่นๆยิ่งมี DNA methylation น้อยเท่าไหร่คนนั้นก็จะยิ่งมีจิตใจแข็งแกร่งและปลอดภัยจากโรคทางจิตเวชได้มากขึ้นเท่านั้นแม้ว่าจะเคยเจอเรื่องร้ายๆในตอนเด็กเหมือนกันข้อที่ 4 คราวนี้มาถึงจุดที่น่าสนใจที่สุดคือผลงานวิจัยการนำ7เปเปอร์ที่เกี่ยวข้องมาวิเคราะห์แกะเกาแล้วสรุปได้ว่ามี2จาก7ที่สนับสนุนสมมติฐานนี้อีก2คือให้ผลตรงกันข้ามและอีก3คือไม่มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนระหว่าง NR3C1 กับ DNAM กับความยืดหยุ่นทางจิตใจต่อประสบการณ์เลวร้ายในวัยเด็กส่วนสุดท้ายจากผลการวิจัยที่มีความขัดแย้งและไม่สอดคล้องกันนี้จึงไม่สามารถสรุปได้ว่า DNA methylation ของยีน NR3C1 เป็นกลไกที่สื่อถึงความยืดหยุ่นทางจิตใจต่อประสบการณ์เลวร้ายในวัยเด็กได้ด้วยประการฉะนี้แล้วก็มีส่วนท้ายอีกสักเล็กน้อยนะฮะว่ามันเป็นอะไรยังไงก็อันนี้เป็นข้อมูลจากทางบ้านนะพี่บวงมีคอมเมนต์ไหมก็ฟังแล้วมันดูขัดแย้งกันยังไงก็ไม่รู้นะยังไงพี่บวงคือผมเข้าใจว่าสิ่งที่เขาอธิบายมัน make sense แต่ว่าพอถึงย่อหน้ากลางที่บอกว่าเด็กที่เจอกับเรื่องแย่ๆในวัยเด็กมักจะมีจิตใจที่เข้มแข็งแต่ว่าไอ้ที่เราคุยกันครั้งที่แล้วก็คือเวลาเจอเรื่องแย่ในวัยเด็กมันจะทำให้มีโอกาสที่จะมีปัญหาทางจิตได้ง่ายมีโอกาสที่จะทำให้แบบว่าการที่สมองมันผลิตสวิตช์ปิดไอสถานการณ์ฉุกเฉินน่ะมันเกิดขึ้นยากใช่แล้วก็อาจจะทำให้เกิดการที่แบบว่าเรามี stress level ที่มันเยอะเกินแล้วมันอาจจะส่งผลต่อไปในระยะยาวเป็นแบบเป็น depression เป็นอะไรพวกนี้มันเลยดูเหมือนมันขัดแย้งไงก็เลยเรียกว่าวางใจเป็นกลางและศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันเพราะผมก็ไม่ใช่แพทย์ผมไม่สามารถสรุปได้นะฮะว่าอะไรยังไงแต่ก็เรียกว่านำเสนอข้อมูลรอบด้านนะก็ลองไปถกเถียงกันเพิ่มเติมดูว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรอันนี้คือเรื่องแรกที่ผมจะมาชี้แจงเรื่องที่2ที่ผมนำเสนออาจจะไม่ครบถ้วนพี่บวงคืออันนี้มีคนพิมพ์มาบอกผมว่าพี่บิ๊กพูดเรื่องการมีเซ็กแล้วผู้หญิงปวดฉี่ในคราวที่แล้วเขาบอกว่าพี่บิ๊กต้องย้ำข้อมูลให้มันชัดเจนนะว่าไอตอนที่ผู้หญิงเขาปวดฉี่เนี่ยมันไม่ใช่ฉี่นะพี่บวงมันคือน้ำสควอตพี่บวงแล้วน้ำสควอตมันคืออะไรพี่บวงรู้ไหมน้ำสควอตคืออะไรหลายคนนึกว่าเป็นฉี่พอผู้หญิงเสียวมากๆแล้วเนี่ยโดนตึงเข้าไปแล้วมันแบบว่ามาถึงจุดสุดยอดเนี่ยกระเพาะปัสสาวะมันมีการรวบรวมของเหลวใช่ไหมแล้วเราก็บอกว่าให้ผู้หญิงเนี่ยไปฉี่แต่หลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่บิ๊กพูดว่าผู้หญิงไปฉี่เนี่ยมันอาจจะไม่ครบถ้วนนะผมก็เลยไปลองถาม AI มาดู AI ก็ได้คำตอบที่ชัดเจนมาพี่บวงพี่บวงรู้ไหมว่าน้ำสควอตคืออะไรหรือพี่บวงคิดว่ามันเป็นฉี่มันคือฉี่ที่ผสมกับอย่างอื่นด้วยนี่แต่ว่าส่วนใหญ่มันเป็นฉี่เดี๋ยวลองอ่านสิ่งที่ AI นำเสนอมาแล้วกันจะได้ชัดเจนไปเลยพี่บวงผมถาม AI ไปเลยว่า AI หมายสัตว์น้ำสควอตเนี่ยที่มันพุ่งปริ๊ดออกมาเนี่ยตอนที่ผู้หญิงเสียวๆเนี่ยมันใช่ฉี่ไหม AI บอกว่าน้ำสควอตไม่ใช่ฉี่ธรรมดาแต่ก็ไม่ใช่น้ำหล่อลื่นจากช่องคลอดมันเป็นของเหลวที่มีที่มาซับซ้อนและมีความเกี่ยวข้องกับระบบปัสสาวะจริงอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์ของเหลวที่ออกมาเวลาเสียวเนี่ยมันออกมาจากท่อปัสสาวะไม่ใช่ช่องคลอดนะอันนี้คือข้อแรกหลายคนอาจจะไม่ทราบมันคนละรูนะรูที่เราเอากระเจี๊ยวแย่เข้าไปเนี่ยผมไม่รู้จะใช้คำพูดไงให้มันดูอาจจะดูสุภาพเอากระเจี๊ยวแย่เข้าไปเนี่ยอันนั้นคือช่องคลอดแต่ว่ารูเยี่ยวน่ะมันจะเป็นรูที่อยู่ใกล้ๆเม็ดตรงที่เราดูดอันนั้นคือรูฉี่ใช่ไหมพี่บวงก็คือตามหลักสรีระร่างกายคนเนี่ยเม็ดคริสตัลลิสเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนแล้วลงมาเนี่ยมันจะเป็นท่อปัสสาวะแล้วลงมาอีกมันถึงจะเป็นช่องคลอดแล้วลงมามันก็เป็นรูทวารถูกต้องใช่ไหมใช่มันจะเรียงตามนี้สำหรับใครที่ไม่เคยเห็นหรือไม่เคยแตะเขาบอกว่าไอ้น้ำตอนนั้นที่มันสะสมออกมาเนี่ย
เนี่ยองค์ประกอบหลักเนี่ยมันเป็นน้ำใสปริมาณมาก ซึ่งมันมียูเรียและครีอาตินินผสมอยู่ ซึ่งก็คล้ายๆปัสสาวะนั่นแหละ หลายคนเลยคิดว่าเป็นฉี่แต่ว่ามันไม่ได้ผลิตมาจากเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจากไตจากอะไรเงี้ยเหมือนฉี่แต่ว่าข้างในเนี่ยมันจะมีต่อมรอบๆให้บ่วงไล่ต่อมรอบๆเนี่ยมันจะผลิตน้ำเมือกออกมาให้บ่วงไม่ใช่น้ำเมือกก็คือเป็นน้ำใสๆอ่ะซึ่งไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะมีความเข้มข้นแบบฉี่ปกติแต่ว่าไม่เหมือนกันซะทีเดียวใช่เหรอไม่มีสีไม่มีกลิ่นก็ไอเรื่องกลิ่นนี่อาจจะแล้วแต่คนแล้วพี่วงมันก็กลิ่นเยี่ยวตอนผมได้กลิ่นพี่วงเคยได้กลิ่นนะรสชาติมันก็เหมือนเยี่ยวพี่วงเคยกินเหรอมันก็แบบจังหวะแบบว่าแบบปึ๊บปั๊บกันอยู่ลงไปออรัลอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีโดนป่ะบัวคือตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยเรียกว่าไอ้น้ำสควอตเนี่ยมันมีแน่นอนเพราะว่ามันออกมาจากท่อเดียวกันพี่โบมันก็ต้องมีสารที่มันเหมือนกับฉี่อยู่แล้วล่ะแต่ว่าที่เขาอธิบายในนี้เนี่ยมันมาจากอีกต่อมหนึ่งที่ผลิตเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันแยกกันแต่ใช่มันมีผสมมาบ้างแล้วแต่ปริมาณคนผมว่าล็อตที่พี่บ่วงโดนเนี่ยอาจจะเป็นล็อตเยี่ยวจริงคือปวดเยี่ยวจริงแต่ว่าไอ้น้ำที่ผลิตมาจากการกระตุ้นทางเพศเนี่ยมันเป็นอีกน้ำหนึ่งพี่บ่วงอันนี้คือคำอธิบายชัดเจนไหมผมว่าส่วนใหญ่มันก็ยังเป็นฉี่อยู่ดีไอ้ต่อมนี้มันจะผลิตน้ำไอ้ประเภทนี้ออกมาได้เยอะแค่ไหนวะก็คือจะบอกว่าสเคิร์ตไม่ใช่ฉี่มันก็ถือว่าถูกในแฟกชวลไงแต่ว่ามันคือฉี่ผสมเข้าไปในปริมาณที่เยอะนึกออกปะก็แล้วแต่คือพูดตรงๆว่ามัน400%นะมันแล้วแต่ล็อตพี่บ่วงก็คือบางคนอาจจะเยี่ยวมาเยอะบางคนอาจจะแบบว่าไม่มีเยี่ยวเลยแล้วก็เป็นไอ้น้ำคัดหลั่งตรงนี้เยอะหน่อยตามร่างกายเข้าใจไหมผมว่าพี่บ่วงไปโดนล็อตเยี่ยวอร่อยไหมพี่บ่วงรีวิวหน่อยก็รสเยี่ยวมันก็เค็มๆปะวะจริงเหรอผมไม่เคยทานไงผมก็ไม่ได้ทานมันเลียไปโดนอร่อยไหมก็มันไม่อร่อยอยู่แล้วรสเยี่ยวมันจะไปอร่อยได้ไงบางคนเขาบอกว่ากินแล้วสุขภาพกำลังวังชานะพี่บ่วงโอ้โหมันไม่ได้มีส่วนช่วยอะไรมากหรอกผมกินไม่กินมันก็เหมือนเดิมร่างกายผมถามต่อไปของ AI ถามว่าไอ้สควอตนี่กินได้ไหม AI บอกว่าผมไม่แนะนำแต่ว่ากินได้เพราะว่ามันจะมีเรื่องของแบคทีเรียอะไรอย่างนี้ของแต่ละคนอีกบางคนอาจจะมีมียีสต์จิ๋มเน่าอะไรเงี้ยก็อาจจะอันตรายแต่ว่าโดยตัวน้ำมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้อันตรายมากขนาดนั้นแต่เขาไม่แนะนำแต่ว่าถ้าอยากจะกินก็กินได้นะฮะอันนี้เพื่อความชัดเจนนะเนี่ยเขาบอกว่าด้านล่างสุดสรุปไม่ใช่ฉี่เล็ดเพราะกั้นไม่อยู่มีของเหลวจากกระเพาะปัสสาวะผสมอยู่จริงมักอธิบายว่าเป็นปัสสาวะเจือจางมากบวกสารคัดหลั่งจากสกินแกลนก็คือไอต่อมรอบๆเล็กๆที่อยู่ในกระเพาะปัสสาวะเป็นตัวผลิตแต่ว่าไม่ได้มาจากผมสงสัยไอข้อมูลของ AI เนี่ยมันเชื่อถือได้เหรออันนี้ผมไปคอสเช็คกับผู้หญิงที่เขามีความน่าเชื่อถือแล้วเขาบอกว่าใช่อันนี้ข้อมูลถูกเขาบอกแบบนี้ผู้หญิงที่มีความน่าเชื่อถือคือเขามีความรู้เหรอหรือว่าเขาก็แค่แบบว่าเขามีความรู้ติ้วแล้วก็น้ำแตกแล้วก็เลยเอามาแตะดูมันรสชาติมันไม่ใช่ฉี่มีความรู้แบบว่ามีความรู้ทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้แบบว่าเป็นแบบสายสควอตพุ่งแต่พี่บ่งชอบไหมพี่บ่งชอบเวลามีเซ็กแล้วแบบคือผมพูดตรงๆแล้วว่าชีวิตผมไม่เคยเจอแบบในหนังโป๊เลยที่แบบว่าคุณทำให้อีกคุณทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสร็จสมแล้วแบบน้ำแม่งพุ่งมาอย่างเงี้ยเชื่อกูไม่เคยเจอพี่บ่งเคยเจอเคยเหรอแล้วมันดีไหมมันทำให้พี่บ่วงรู้สึกเร้าไหมหรือว่ามันก็คือมันไม่ใช่สิ่งจำเป็นสำหรับผมนึกออกใช่ไหมคือมันก็ถือเป็นแบบว่าเอ็กซ์ตร้าโบนัสไงเอ็กซ์ตร้าโบนัสก็ดีดิพี่บ่วงมันเป็นเอ็กซ์ตร้าโบนัสแต่มันไม่ใช่ requirement ที่แบบผมว่าต้องเจอแล้วมันจะแบบแฮปปี้อย่างเงี้ยมันไม่มีมันก็แฮปปี้นะโอเคนะก็เพื่อเป็นการทำความเข้าใจนะหวังว่าผู้ชมที่ติดค้างผมเรื่องนี้จะชัดเจนนะอันนี้ผมอธิบายชัดเจนก็แล้วก็ข้อมูลต่อไปเราคุยเรื่องอยู่ข้างล่างใช่ไหมเราอยู่ข้างล่างต่อข้อมูลที่ผมไปหามาเพิ่มเติมเพราะว่าคราวที่แล้วเราคุยเรื่องของกล้ามเนื้อกระเจียวไปนะว่ามันมาจากเนื้อเยื่อแบบไหนส่วนไหนเป็นกล้ามเนื้อบ้างมีน้องทักมาถามผมซึ่งจริงๆน้องมึงไป
มึงไปหาคำตอบเองก็ได้แต่ว่ามันอยากให้เราตอบพี่บวงบอกว่าผมอะไม่สนใจเลยผมอยากให้พี่บิ๊กกับพี่บวงตอบ เออ ทำไมผู้ชายเราต้องกระเจียวแข็งตอนเช้าด้วยพี่บวงมันมีสาเหตุอะไรไหมหรือพี่บวงพอเข้าใจไหม ผมก็ไม่ทราบนะว่าทำไมมันต้องเป็นตอนเช้าแต่ว่า ผมก็ไม่ได้กระเจียวแข่งแค่ตอนเช้านะ อ่ะพี่บวงกระเจียวแข็งตอนไหน บางทีแบบตอนเด็กๆอ่ะโดยเฉพาะแบบช่วงตอนวัยรุ่นอ่ะบางทีแบบไปยืนโหนรถเมย์อยู่มันก็กระเจียวแข็งขึ้นมาแบบมันไม่เกี่ยวกับความตื่นเต้นทางเพศเลยพี่บิ๊กเคยเป็นมั้ยล่ะผมว่าเด็กผู้ชายมันก็น่าจะเคยเป็นกันบ้างนะ แบบอยู่ๆมันก็แข็งขึ้นมา ใช่เหรอพี่บวงส่วนใหญ่ผมแข็งมันก็ต้องเซลล์นะ ใช่เหรอพี่บิ๊กไม่เคยแบบอยู่ๆมันแข็งโดยที่มันไม่มีความเซลล์มาเกี่ยวข้องเลยเหรอ ถ้าไม่นับตอนตื่นนอนอะไม่มีนะพี่บวง ใช่เหรอวะผมนึกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นเฮ้ยหำพี่บิ๊กมันหำเซินเจิ้นบอกว่าเนี่ยมึงใช้งานได้ปะเนี่ย เอ้ยพี่บวงจะลองเมื่อไหร่เชี่ย เฮ้ยผมว่ามันไม่รู้อ่ะผมเป็นบ่อยนะโดยเฉพาะแบบตอนที่ยังวัยรุ่นอ่ะ แล้วตอนเนี้ย ตอนนี้มันก็มีบ้างแบบนั่งอยู่มันก็แข็งขึ้นมาแข็งแบบแม่งแข็งเป๊กอ่ะแข็งแบบแม่งกดไม่ลงอ่ะแล้ว ใช่ มัน เหร แบ อบ ผมก็ไม่เข้าใจจนมันแบบถึงจุดที่มันเจ็บเลยนะเว้ยมันแข็งจนมันเจ็บอ่ะแล้วแบบมันไม่ได้มีความเสียวมันไม่ได้แบบมันไม่มีสิ่งกระตุ้นสิ่งเร้าอ่ะแต่ปัจจุบันมันไม่ได้เป็นบ่อยแล้วมันก็แบบ อาจจะแบบว่าวันละครั้งหรือ2 วันครั้งอะไรอย่างเงี้ย เลอ แบบนั่งเล่นเกมอยู่ดีกระเจียวแข็งปังเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยเหรอพี่บวง ใช่มี เฮ้ย แบบนานๆที ผมไม่เคยเป็นว่ะพี่บวงผมปกติหรือพี่บวงไม่ปกติอันไหน พี่บิ๊กไม่เคยเห็นในพวกในหนังอะไรอย่างงี้เลยที่แบบว่าอยู่ๆแบบว่าแบบหามันแข็งอะไรเงี้ย มันก็ต้องมีฉากเซลล์หรือว่าผมต้องนั่งคิดอะไรไปมันถึงจะ ผมถ้าเกิดว่าปกตินะพี่บวงมันไม่เคยดื้อดึงเลยมันทำงานแบบว่าตามหน้าที่อย่างเดียวเลยไอ้นี่ของพี่บวงมันทำเกินหน้าที่หรือเปล่า เอาแล้วงี้ไอตอน Morning Wood อย่างงี้คือมันต้องแบบมีอารมณ์ทางเพศเหรอ นี่ผมเลยไปเอาข้อมูลมาอธิบายคำตอบของน้องศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยคือจูตั้งตอนเช้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า morning wood นะพี่บวง เออ สาเหตุของการเกิดมันเนี่ยมีอยู่4อย่าง4อันแรกเนี่ยเขาบอกว่าเพราะว่าการพักผ่อนนอนหลับที่มีคุณภาพเนี่ยมันจะทำให้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนหรือฮอร์โมนทางเพศด้วยเนี่ยมันสูงในตอนเช้ามันก็เลยไปกระตุ้นให้เหมือนกับว่าน้องมึงแบบเตรียมทำงานบอกเอาเว้ยลุยเว้ยพร้อมไหมพักผ่อน ก็คือมันไม่เกี่ยวกับอารมณ์ทางเพศใช่ไหมล่ะสรุปแล้วมันก็เป็นระบบในร่างกาย อันนี้คือข้อหนึ่งข้อที่สองเนี่ยในตอนที่เราฝันแต่ที่ผมเคยอธิบายไปนอนมันมี2โหมดนะโหมดเลมกับนอนเลมคือ rapid eye movement ถ้าเกิดว่าเรานอนแล้วตาขยับแล้วก็จะฝันเยอะๆเนี่ยเขาบอกว่าในช่วง REM เนี่ยสมองจะทำงานหนักมาก แต่กล้ามเนื้อส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกิดการผ่อนคลาย ทีนี้พอมันเกิดการผ่อนคลายเนี่ยไอ้ระบบประสาทที่มันยับยั้งการแข็งตัวเนี่ยมันจะทำงานลดลง เลือดมันก็เลยไหลเข้าไปอยู่ที่กระเจียว เพราะฉะนั้นถ้ามึงนอนหลับพักผ่อนอย่างมีคุณภาพเนี่ยมันก็อาจจะมีส่งผลให้กระเจียวมึงแข็งมากแข็งน้อยเนี่ยมันดูเรื่องสุขภาพไปด้วย อันนี้คือเรื่องที่2ข้อที่3อาจจะเป็นกรณีนี้คือกรณีของปวดฉี่คือมึงดื่มน้ำเยอะก่อนไปนอนแล้วกระเพาะปัสสาวะมึงเต็มมันอาจจะไปกระตุ้นให้กล้ามเนื้อบริเวณกระเพาะปัสสาวะเนี่ยมันทำงานเพื่อบีบรัดกันไม่ให้เยี่ยวมันออกมาก็อาจจะกระเจียวแข็งกันเยี่ยวเล็ดได้อันนี้ก็มีส่วนสำคัญบางส่วนสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของระบบประสาทและหลอดเลือดการทำงานของมันก็จะทำงานแบบนี้แหละโดยปกติก็คือสรุปแล้วถ้าการที่แบบว่าอยู่ๆเราหำแข็งนี้มันเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าร่างกายเรามันก็ทำงานปกติมันเป็นแบบกลไกการทำงานของร่างกายอยู่แล้วใช่ไหมก็ใช่จาก4ข้อนี้ผมไม่เคยเป็นแต่ว่าถ้าพี่บวกเป็นผมว่ามันก็อธิบายแบบนั้นได้ก็ไม่แปลกแต่มันแค่แปลกแล้วงี้ไอพวกช่องแชทที่บอกว่าผมเป็นนี่เพราะว่าผมขี้เงียจผมแบบว่าคิดแต่เรื่องนี้จริงๆแล้วไม่ใช่จริงๆก็คือคุณหำเหี่ยวร่างกายคุณมันไม่ปกติเองโอ้โหผมแค่เป็นคนร่างกายแข็งแรงคุณเป็นคนร่างกายไม่แข็งแรงคุณจะแบบว่าโอ้โหพยายามกบจุดด้อยของตัวเองโดยการมาชี้ให้คนอื่นผิดอะไรแบบนี้เหรอผมว่าพี่บวกเคยแค่หำไม่แข็งก็น่าสงสารพอแล้วพี่บวกเคยแบบยืนคุยกับหยีโกแล้วกระเจียวตั้งขึ้นมาไหมไม่มีนะทำไมไม่มีก็โอกาสที่ผมจะคุยกับหยีโกมันน้อยมากแล้วอย่างที่ผมบอกคือมันไม่ได้แบบว่าตั้งทั้งวันทั้งคืนมันแบบว่าวันหนึ่งครั้งหนึ่งหรือแบบ2 วันครั้งอะไรเงี้ย
อืแต่มผมคุยกับอีโกมันก็นานๆทีมันเลยไม่ซิงก์กันไงอ๋ออันนี้ผมว่าแล้วแต่คนแล้วแต่ว่าก็ตอบไม่ได้หรอกอันไหนปกติไม่ปกติ แต่สิ่งที่มันน่าสนใจต่อไปพี่บวงเออผู้ชายมี morning wood ใช่ไหมคำถามคือเออแล้วผู้หญิงอ่ะมีลักษณะอาการใกล้เคียงไหมพี่บวงอันนี้ข้อมูลใหม่ละเอออันนี้ผมก็ไม่ทราบฮะผมอ่าไม่รู้เลยข้อมูลก็คือว่ามันมีปฏิกิริยาทางชีวะเนี่ยคล้ายๆกันนะแต่ส่วนใหญ่ไม่รู้ อืมของผู้หญิงเนี่ยศัพท์ทางการเขาใช้คำว่า nocturnal sexual arousal อืมเกิดขึ้นเหมือนกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันอาจจะสังเกตไม่ได้พี่บงก็คืออย่างที่พี่บงเข้าใจไงการสร้างอวัยวะเพศของมนุษย์เนี่ยเวลาเราเป็นทารกที่อยู่ในครรภ์เนี่ยมันก็เริ่มต้นมาจากอันเดียวกันอะใช่ไหมพี่บงมันเริ่มจากใช่ก็คือผู้หญิงก่อนทุกคนเริ่มจากว่าร่างกายเป็นเพศหญิงก่อนก็คืแล้วอทุกคนมีจิ๋มแล้วไอ้ตรงคลิตอริสนั่นอะถ้าเกิดว่ามึงเป็นเพศชายมันก็งอกไปเป็นกระเจียวไง ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงหลายคนอ่ะไม่ทราบด้วยนะว่าตอนเช้าเนี่ยไออาการ nocturnal sexual arousal เนี่ยก็เป็นลักษณะคล้ายๆ morning wood คือเม็ดคริสตัลของคุณเนี่ยมันจะมีความแต่งพี่บวงมันจะเป่งแบบว่าแบบเหมือนโดนมดกัดอ่ะบวมตึงอย่างเงี้ยนี่แล้วก็มีอาจจะมีลักษณะของการช่องคลอดชุ่มชื้นเกิดสารคัดหลั่งมันก็ออกมาในช่องคลอดก็เป็นการทำงานปกติของร่างกายบางคนมีแต่ส่วนมากก็มีบางคนมีบางคนไม่มีพูดอย่างนี้ดีกว่าผมก็ไม่สามารถยืนยันได้ทุกเคสแต่ว่านี่อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่หลายคนชอบมีเซ็กส์ตอนเช้าคือตื่นมาแล้วปี้เลยมันเหมือนมันพร้อมเหรอของผู้ชายผู้ชายก็พร้อมผู้หญิงก็เม็ดเป่งเลยพร้อมดูดจุ๊บเข้าไปอันนี้ผมแนะนำเทคนิคส่วนตัวนะใครที่แบบว่าทำออรัลไม่เป็นนะบางคนมันเลียมั่วไปหมดอ่ะเชี่ยเทคนิคคือว่าคุณเอาปากดูดเม็ดเข้าไว้ดูดเหมือนกับว่าคุณเคยพี่บวกเคยดูดแขนไหมดูดแขนเพื่อนแล้วเป็นรอยแดงๆอ่ะน้องเมลบอกว่าตอนเช้าไม่มีนะไอ้เม็ดเป่งเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นกับทุกคนไงมันแล้วแต่คนแต่ว่ามันมีคำอธิบายในกรณีของผู้หญิงบ้างพี่บวงเลือกอ่านคอมเมนต์อีกแล้วก็มันก็ต้องถามผู้หญิงดิในช่องแชทมันผู้หญิงมันไม่เยอะไงบางคนเม็ดเป่งบางคนไม่เป่งอาจจะสุขภาพทางเพศอาจจะไม่ดีหรือเปล่าครับน้องเมลอันนี้ผมไม่รู้นะต้องไปลองเช็คถามหมอดูพี่บวงเขาเมื่อกี้บอกอยู่ว่าถ้าเกิดว่าสุขภาพแข็งแรงต้องแบบพี่บวงนะต้องเป่งตลอดเวลาใช่ไหมพี่บวงมันไม่ใช่ต้องตลอดเวลาแต่มันก็มีบ้างไงมีบ้างนะผมกลับมาที่เทคนิคการออรัลนี่อันนี้ถือว่ามาแชร์เราใช้เทคนิคดูดเนื้อตอนที่เราเล่นตอนเด็กๆอ่ะเราดูดเม็ดไว้แล้วในช่วงที่เราดูดเข้าไปเนี่ยเราใช้ลิ้นข้างในเนี่ยเราสะบัดผมบอกเลยใช้เวลาแป๊บเดียวใช้เวลาไม่นานไม่อย่าไปอย่างอื่นมันเป็นช่วงเริ่มต้นเล้าโลมอันนี้เทคนิคเอาไปใช้ได้ผมมีอีกเทคนิคหนึ่งพี่บิ๊กเทคนิคพี่บวงเป็นไงคือถ้าสมมติพี่บิ๊กดูดเข้ามาแล้วพี่บิ๊กเอาลิ้นเลียมันจะเหมือนว่ามันเป็นบางทีเขาเรียกว่าอะไรมัน sensory overload คือมันเสียวเกินไปมันเสียวเกินไปต้องมีการพักผ่อนแบบว่าผ่อนหนักผ่อนเบาเหรอดูดแล้วปล่อยรัวๆแบบรัวอันนี้คือเทคนิคพี่บวงใช่คอมโบกับดูดแล้วเลียคือดูดแล้วเลียเนี่ยมันเหมือนพี่บิ๊กนึกออกปะคือเม็ดมันเข้าไปข้างในมันไอการดูดเนี่ยมันต้องใช้แบบเขาเรียกว่าสูญญากาศใช่สูญญากาศใช่พอโดนดูดเข้าไปข้างในมันเหมือนว่ามันความตึงมันเยอะไงแล้วเอาลิ้นไปเลียอีกคือมันเสียวเกินมันเสียวเกินกว่าที่จะเป็นความรู้สึกสุขสมนึกออกใช่ปะแต่ถ้าดูดแล้วปล่อยรัวๆมันจะเหมือนแบบมันคือตึงหย่อนรัวๆนึกออกใช่ไหมเหมือนกับว่าเหมือนจะให้แต่ว่าไม่ให้สุดแต่แบบว่าให้มีผ่อนบ้างผ่อนหนักผ่อนเบาให้ผมเป็นแบบเขาเรียกเปลี่ยนเกียร์คือถ้าสมมติว่าแบบว่าผู้หญิงยังไม่พร้อมมันต้องเกียร์หนึ่งก่อนมันต้องแบบตอนแรกๆคือเลียก่อนแล้วพอเริ่มแบบอาการมาแล้วเริ่มแบบว่าขาอุ่นๆเริ่มแบบว่าหน้าแดงๆเริ่มมีเสียงนิดหน่อยเนี่ยก็คือเริ่มเกียร์2เนี่ยก็คือแบบดูดเข้าดูดออกได้แล้วคือแบบไอ้จังหวะที่แบบว่าดูดเข้าไปแล้วเลียเนี่ยก็คือมันเป็นแบบว่าจังหวะที่แบบเขากำลังจะเสร็จแล้วอันนั้นมันถึงจะใช้ได้คือเรียกว่าวิธีการมันต้องดูเกียร์ด้วยเชี่ยพี่บอกเป็นลูฟี่เหรอเหมือนขับรถแหละถ้าแบบขับรถแบบออโต้เนี่ยมันไม่ต้องสนใจเกียร์มากหรอกแต่ถ้าแบบขับรถแบบแมนนวลมันก็ต้อง
เปลี่ยนเกียร์นี่สำคัญนะ อ๋อ เปลี่ยนไม่เป็นเปลี่ยนมั่วๆเนี่ยรถพังหมดใช่ไหม เชื่อโหนี่ปรมาจารย์นะคุยกับอาจารย์บวงนะ เออ มีคำถามจากทางบ้านบอกว่า ตอนนี้คุณแข็งอยู่หรือไม่ ผมไม่แข็งนะ ของผมนุ่ม เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาปากคุณทำงานอยู่เนี่ย มือคุณไปบริเวณใกล้เคียงได้ก็คือต้อง ๆโอ้โหพี่บวงท่ามาอะไร บีบบริเวณนี้ บีบต้นขาเหรอ ไม่ใช่แค่บีบ คุณลองบีบขาตัวเองดู บีบขาตัวเอง จะมีความเซลล์นิดนึงต่อให้แบบว่ามันยังไม่ได้แบบว่าอยู่ในช่วงที่มันต้องปึ๊บปั๊บกันแล้วอะแต่ว่าอันแน่นอนร่างกายคนเรามันก็จะต่างกันแต่ว่ามันช่วย หมายความว่าไงหมายความว่าตอนที่เรากำลังทำออรัลเนี่ยควรจะบีบขาเข้าไปด้วยอย่างนี้ ใช่แต่มันไม่ใช่ว่าแบบคุณอยู่อย่างนี้ตลอด คุณแบบนั่งบีบ คือมันก็ต้องแบบผสมผสานทุกอย่างแบบ เป็นศิลปะ ขาบ้างนวดเอามือขึ้นไปเขี่ยหัวนมบ้างอะไรเงี้ยมันเทคนิคอะมันคือมันต้องมีหลายๆอย่างแล้วก็แบบรู้จักใช้ให้ถูกวิธีไงมันเหมือนเวลาเล่นดอทอะเล่นดอทมันก็ต้องทำทุกอย่างใช่ปะปักวอร์ดดูมินิแมปแล้วก็ลัดคีปนับสกิลฝั่งตรงข้ามว่าใช้ไปตอนไหนบ้างนึกออกใช่ปะมันคือยิ่งคุณจะบอกว่าทำอะไรให้มันดีสักอย่างอ่ะคุณก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นแล้วก็ทำทุกอย่างให้ถูกจังหวะแต่เราว่าเรานำเสนอเนี่ยมันต้องข้อมูลครบถ้วนนะเพราะว่าอันนี้เรานำเสนอในมุมของผู้ชายแล้วถ้าเกิดว่าเป็นสายผู้หญิงบ้างผู้หญิงก็บอกแล้วดูกระเจียวนี่เทคนิคมันอยู่ตรงไหนพี่บงมันถึงจะแบบว่าได้ใจพี่บงเนี่ยเทคนิคสำคัญของแครี่ที่ดีเนี่ยถ้าเป็นอันนี้เนี่ยมันก็กระเจียวแต่ละอันมันก็จะไม่เหมือนกันอีกกระเจียวเอาปูป้าพี่บงมันไม่ใช่แค่รูปร่างภายนอกแบบว่าความรู้สึกภายในแต่ว่าถ้าเอาของผมเหรอคืออย่างแรกเลยเนี่ยเอามือจับไว้ตรงโคนใช่ไหมเราก็แบบบีบนิดนึงคือไม่ใช่แค่จับแบบแตะบีบนิดนึงให้มันมีแบบว่าแรงยืดหยุ่นแต่ไม่ใช่แบบกำแบบจะดึงขึ้นมาอย่างนี้นะแล้วก็ต้องอธิบายไงดีอ่ะคือแบบว่าอมแค่บริเวณตรงหัวกับแบบว่าแค่กลางลำก็พอเงี้ยแล้วที่ในหนังโป๊เขาแบบว่าโอ้อย่างนี้ไม่ดีอ่ะไม่ถูกใจคือมันก็จะมีจังหวะที่แบบว่าต้องใช้ท่านั้นบ้างแต่มันก็อย่างที่ผมบอกกันมันขึ้นอยู่กับว่าคุณรู้จักเปลี่ยนเกียร์ตอนไหนไงมีการเปลี่ยนเกียร์นะก็คือแต่ว่าโดยส่วนรวมเนี่ยครึ่งบนก็พอส่วนโคนไม่ต้องประมาณนี้แล้วก็ผมคิดว่าอันนี้อาจจะพูดในเป็นตัวแทนในฐานะผู้ชายทุกคนได้ก็คือพยายามอย่าให้ฟันมันมามีส่วนเกี่ยวข้องกับ oral sex บางคนเขาชอบแบบขูดๆนะพี่บวงอันนั้นก็ผมว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบว่าไม่ค่อยชอบไงส่วนใหญ่ไม่ชอบมีฟันเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วมันอาจจะทำให้เกิดความเจ็บแทนความเสียวแล้วมันก็อาจจะแบบว่าทำให้แบบหมดอารมณ์ได้หรืออาจจะแบบว่าเสียมูดนิดนึงต้องระวังฟันเรียกว่ามันขึ้นอยู่กับความเชี่ยวชาญนะว่าทุกคนมันมีฟันกันอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันก็มีคนที่แบบแล้วฟันโดนกับฟันไม่โดนมันก็ขึ้นอยู่กับความเชี่ยวชาญแล้วส่วนของบอลแซกเนี่ยต้องเล่นไปด้วยไหมหรือว่าไม่จำเป็นส่วนนี้ require ไหมสำหรับผมเนี่ยผมไม่ได้รีควายนะแต่ว่าเท่าที่สังเกตตัวเองนะผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดที่เอาไว้ปลุกอารมณ์จากศูนย์ได้ดีคือแบบว่าสมมุติว่ามาถึงก็คือแบบว่ามีการเลียกระโปรงนิดนึงอ่ะเฮ้ยพี่ผมชอบทำให้รู้สึกเสียวแต่ถ้าสมมุติว่ามันผ่านไปแล้วสักระยะหนึ่งมานั่งเลียมันไม่ได้รู้สึกเสียวแล้วสำหรับผมมันเป็นจุดสตาร์ทอะจุดสตาร์ทนะสตาร์ทที่ไข่ก่อนใช่แต่แน่นอนว่าแต่ละคนมันก็สิริร่างกายต่างกันคุณอาจจะแบบลองไปถามคู่ของคุณดูว่าคุณสมมุติคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณอยากจะรู้ว่าแบบแฟนคุณชอบอะไรคุณก็ลองถามดูอะไรแบบเนี้ยอันนี้เรียกว่าหลายคนก็ไม่เหมือนกันว่าทำความเข้าใจในร่างกายของกันและกันแล้วถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามีคนทำออรัลให้พี่บวงเนี่ยแล้วมีนิ้วเข้ามาในรูตูดด้วยอันนี้ถือว่าเป็นเปลี่ยนเกียร์ไหมเกียร์นี้ชอบไหมโหต้องบอกเลยว่าไม่เคยลองนะแสดงว่าพี่บวงเขาไม่ได้อยากจะลองเท่าไหร่ปิดโอกาสแล้วพี่บวงสำหรับผมมันคือเรื่องความรู้สึกทางเพศผมมันก็รู้สึกฟูลฟิลหรือรู้สึกเติมเต็มอยู่แล้วอ่ะผมก็ไม่ได้ต้องการที่จะไปหาอะไรแปลกใหม่มากกว่านี้จนถึงขั้นที่แบบมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยอยากลองนึกออกใช่ไหมแต่สมมติว่าครับพี่บวงไปบังเอิญมีเซ็กกับคนใหม่ครั้งหน้าเนี่ยแล้วเขาเซอร์ไพรส์พี่บวงเขาแบบนิ้วเขาทาเจลมาพี่บวงกำลังเคิมตากำลังลอยเลย
สมมติหนึ่งมีนิ้วพุทเข้ามาเนี่ยพี่บงปล่อยเลยปล่อยเลยตามเลย หรือผมคิดว่ารีแอคชั่นแรกถ้าให้ผมเดารีแอคชั่นแรกมันน่าจะเป็นความตกใจอ่ะอาจจะแบบสะดุ้งนิดนึงอ่ะแล้วปล่อยเลยตามเลยไหมหรือว่าห้ามอะไรเนี่ยห้ามไหมพี่บงแบบเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยอย่างเงี้ยพี่บงมันไม่รู้ไงนะถึงตอนนั้นหน้างานมันไม่รู้ไงว่าพอเสียบเข้าไปแล้วมันเจ็บความรู้สึกแรกมันคือเจ็บหรือมันแบบมันก็เพลินๆเว้ยสมมติเพลินบอกไม่ได้เลยสมมติเพลินน่ะเป็นไงก็เพลินดีนะก็ยาวไปใช่ป่ะก็ถือว่าเป็นอีกเกียร์ใหม่มันก็เป็นอะไรใหม่ๆแต่ถ้าสมมติแบบเสียเข้าไปแล้วมันเจ็บเงี้ยบอกโอ้โหไม่ไหวมันจุกอะไรเงี้ยมันก็ต้องสื่อสารไงอันนี้น่าจะตอบคำถามชัดเจนนะเกี่ยวกับเรื่องของ morning wood ในทางวิทยาศาสตร์นะฮะชัดเจนไหมพี่บงจะเติมประเด็นอะไรไหมพี่บงมีคำถามไหมเนี่ยผมว่าไม่มีคำถามหรอกเรื่องพวกนี้ผมรู้สึกว่าในเรื่องของวิทยาศาสตร์มันก็ส่วนหนึ่งแต่ถ้ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการใช้ชีวิตทั่วไปมากเราก็ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้คือเรียกว่ารู้ไว้ประดับสมองบางคนเขาไม่มีเพื่อนให้แชร์เรื่องพวกนี้นะสังคมเราบางคนเขายังอายที่จะพูดคุยเรื่องพวกนี้ก็ถือว่าเอามาแชร์ว่าเทคนิคอะไรแบบว่าทำได้ทำไม่ได้ มันก็อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับคนบางคนพี่บวงใช่ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการพูดคุยกับคู่ของคุณนั่นแหละว่าแบบเฮ้ยชอบอะไรไม่ชอบอะไรให้ทำแบบไหนเนี่ยคุยกันเนี่ยมันจะดีที่สุดเร็วที่สุดในการที่จะเรียนรู้แต่ว่าอย่างที่ผมบอกมันไม่ใช่ทุกคนจะชอบแบบเดียวกันหมดครับมันไม่ใช่ทุกคนจะร่างกายมันจะทำงานแบบเดียวกันหมดผู้หญิงบางคนนะพี่บวงเขาไม่ชอบไปถามเยอะนะถามเยอะนี่รำคาญปัดทิ้งนะเขาเป็นสายที่แบบว่ามึงต้องรู้ใจกูว่ากูชอบไหนคือมึงต้องลองไปก่อนแล้วถ้าเกิดว่าหน้าเขาแอะมาเนี่ยมึงก็ต้องแบบว่ารีบสับท่ามันก็มีสายประมาณนี้อยู่ไม่ชอบไปถามเยอะแหละมันก็จะเป็นความไม่เข้ากันของเรื่องเพศสภาพไม่ใช่หมายถึงแบบว่าเพศแบบว่าทางเรื่องนู่นนี่นั่นไอ้คำว่าเพศสภาพตะกี้ที่ผมพูดถึงคือมันแค่มันไม่ compatibility มันไม่ compatibility กันในเรื่องของเพศบางผู้ชายบางคนเขาก็ชอบผู้หญิงแบบนี้ให้แบบว่ากูไม่ต้องถามแต่กูจะคำหาทางเองลองทำอย่างงู้นชอบไหมลองทำอย่างนี้ชอบไหมไม่ชอบเปลี่ยนท่าอย่างนี้มันก็มีทั้งผู้ชายที่ชอบแบบนี้กับผู้หญิงที่ชอบแบบนี้แต่สำหรับผมเป็นคนที่แบบว่าอยากพูดคุยมากกว่าผมเป็นคนที่อยากให้คู่นอนของผมรู้สึกแบบเสร็จสมอารมณ์หมายด้วยไงชื่อเป็นคนใจดีแล้วถ้าแบบต้องมานั่งเดาอะไรอย่างเงี้ยมันผมว่ามันไม่ใช่สำหรับผมก็อย่างที่บอกแต่ละคนมันมีความชอบไม่ชอบแตกต่างกันออกไปมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องแบบสามารถเข้ากันได้กับทุกคนบนโลกนี้เป็นเรื่องปกตินี่ชัดเจนอย่าลืมนะฮะเทคนิคของผมนะฮะปุ๊บแล้วผมบอกเลยตัวโกง มีคนส่งข่าวนี้มาสอบถามผมว่าจริงไหมพี่บิ๊กเป็นข่าวจากไต้หวันพี่บวงเห็นไหมอุ๊ยเสียวหน้าศาลเจ้าเหรอเสียวหน้าศาลเจ้างานวัดเฉาบริการสุดสยิวแล้วตอนแรกคนก็นึกว่าเป็นภาพจากประเทศจีนแต่ว่ามีคนมาคอนเฟิร์มว่าอันนี้เป็นภาพจากประเทศไต้หวันแล้วเขาก็ถามว่าพี่บิ๊กไอเชี่ยหน้าศาลเจ้าวัดอะไรพวกเนี้ยไออย่างนี้จริงเลยเดี๋ยวนะเปิดรูปตะกี้ใหม่ได้รูปพี่บิ๊กหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่กูผู้ชายไม่ใช่กูคนไหนไม่มีไม่เห็นหน้าแล้วเปล่าไม่มีจะปฏิเสธไม่ได้นะนี่ไม่เห็นหน้านะทรงใช่ไหมเนี่ยพี่บัวมึงดูหน้ากูปะเนี่ยกูว่ามึงไม่ได้ดูหน้ากูละดูหุ่นของผู้ชายในรูปอยู่เทียบกับหน้าพี่บิ๊กเนี่ยมันเรียกว่ารูปใช่เปล่าผู้ชายใส่เสื้อสีอะไรสีดำแสดงว่าดูชัดเจนอันนี้ดูผู้ชายนะดูผู้ชายนะผมจะมาเอาความจริงมาคุยกันเรื่องนี้ถามว่าไอ้พฤติกรรมแบบนี้หน้าวัดหน้าศาลเนี่ยมันดูเป็นเรื่องที่มันดูขัดกันไหมพี่บุ๋มว่าขัดกันไหมคือถ้าสมมุติว่าไม่ได้คุยกันเรื่องเหตุและผลเอาแค่ความรู้สึกมันก็ดูขัดกันนะแต่ตอนในฐานะคนไทยแต่ว่าอันเนี้ยเป็นหนึ่งใน culture shock ที่ผมเจอตอนที่มาอยู่ไต้หวันใหม่ๆเหตุการณ์แบบนี้มันมีจริงพี่บุ๋มแล้วมันเกือบจะเป็นเรื่องปกติแล้วมันเกือบจะเป็นเรื่องปกติแล้วใช่พอเรามานั่งนึกดูในมุมเหตุและผลเนี่ยคือถ้าเราไปศาลเนี่ยเราอยากไปพูดคุยกับพระเจ้าเราก็อยากมีความสุขปะทั้งในเรื่องทางร่างกายแล้วก็จิตใจไม่ใช่พี่บวงไม่เกี่ยวไอ้เชี่ยเกี่ยวเชี่ยอะไรมันจะมีแบบปิ๊บซะหน่อยมันก็กระชุ่มกระชวยมันไม่ได้เหรอไม่สมเหตุสมผลเลยพี่บวงทำไมมันไม่ใช่ประเด็นนั้นผมไปสอบถามข้อมูลจากคนที่เขาอยู่ที่นี่แล้วว่าทำไมถึงทำแบบนี้กันเพราะว่า
แล้วทำไมถึงมีปิ๊บหน้าสันเจ้าเหรอ ทำไมถึงมีปิ๊บทำไมถึงมีไอกิจกรรมแบบนี้กันเอานี้ประสบการณ์จริงสิ่งที่ผมเจอคือว่าวันดีคืนดีเนี่ยผมเคยเดินผ่านวัดตอนคืนไปหาข้าวกินตอนดึกๆอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีจัดงานประจำปีของวัดนู้นศาลเจ้านี้ซึ่งแต่ละที่เนี่ยมันจะมีวัฒนธรรมไม่เหมือนกันเพราะว่าที่นี่มันมีพระเจ้าหลายองค์มากมันเหมือนกับอินเดียพี่บวงคือแบบแม่งมีก็อดเป็นแบบเป็น10เป็นร้อยเพราะนั้นtradition ต่างกันแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้หลายวัดเลยปีหนึ่งจะมีจัดครั้งหนึ่งคือ ผมเดินผ่านหน้าวัดก็ประดับประดาไฟมีธูปมีควันที่อะไร แล้วออกมาจากประตูวัดมันจะมีเวที แล้วจะมีสาวๆใส่ชุดเนี่ยใส่กางเกงในตัวหนึ่งแล้วก็ใส่บิกินี่ ยืนเต้นอยู่ไอ้เหี้ยยืนเต้นแบบเหงาไม่มีคนมาดูด้วยนะคือ มึงมองไปเดินไปเนี่ยกูอยู่ต่างจังหวัดก็มีวัดแล้วก็มีรถบรรทุกที่เป็นเวที แล้วก็มีผู้หญิงใส่บิกินี่ยืนเต้นอยู่ประมาณ5 คน ถามก่อนพี่บิ๊ก อ่าฮะ ผู้หญิงที่ยืนเต้นเนี่ยหุ่นเหมือนในรูปตะกี้ไหมหรือว่าเป็นแบบคุณป้ากวาดลานวัดที่แบบว่าเขาว่างก็มาเต้น แล้วแต่ทุนของแต่ละวัด ถ้าเกิดว่าทุนทรัพย์มึงเยอะ มึงก็เอาทรงเมื่อกี้มาได้ แต่ทุน แล้วถ้าเวลาทรงเมื่อกี้มาเนี่ย มันคนไม่ดูเลยเหรอ ไอ้เนี่ยคือที่แปลก เพราะว่ากูก็ไม่ดูนะ กูเดินผ่านไปพี่บงแล้วกูเห็นมีผู้หญิงใส่บิกินี่เต้นเนี่ย กูก็งง กูก็เลยถามแฟนกูว่า ไอ้นี่ทำเพื่อเชี่ยอะไรเนี่ย คือพระเจ้าชอบเหรอ แล้วเราไปบางศาลเจ้านะพี่บงสมมุติว่าเราไปบางศาลเนี่ย เทพที่คุ้มศาลนี่อยู่อย่างเป็นเจ้าแม่กวนอิมอย่างเงี้ย เจ้าแม่กวนอิมเป็นผู้หญิงไอ้เหี้ย ก็มีกิจกรรมแบบนี้กูก็เลยถามว่าทำไมเขาบอกว่า ที่ไต้หวันมันมีวัฒนธรรมในการเอนเตอร์เทนก็อดแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะจ้างแก๊งโรงละครงิ้วมาเล่นงิ้วให้พระเจ้าดู เพื่อเป็นการขอบคุณที่พระเจ้าดูแลเรามาตลอดทั้งปี แต่ว่า อ๋อ เหมือนเล่นหนังฉายหนังให้พระเจ้าดู เหมือนเปิดหนังกลางแปลงอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าไอ้พวกแก๊งละครงิ้วพวกเนี้ยปัจจุบันมันหายากมากขึ้น คนมันทำน้อยลง มันไม่มี โคโยตี้มีเยอะขึ้นเนอะ แล้วอันนั้นส่วนหนึ่งด้วยแล้วแก๊งงิ้วเนี่ยมันก็มีราคาที่สูงเพราะว่ามันเริ่มกลายเป็นศิลปะแล้วพี่ผมพอมันมีจำนวนมันน้อยลงนึกภาพออกไหมมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็เลยเอาวิธีการเอนเตอร์เทนเป็นแบบใหม่ ก็มาเปิดเพลงจีน แล้วก็เอาสาวๆมายืน คือมึงเคยไปพวกแบบอาโกโก้อะไรพวกเนี้ยแล้วมึงเคยเห็นผู้หญิงไปยืนเต้นแต่แบบไม่มีอารมณ์แบบเซ็งๆแบบเบื่ออยากกลับบ้านมันฟีลมันจะประมาณนั้นพี่บวงก็คือกูเดินผ่านกูก็เห็นเขาว่าใส่ชุดแบบบ๊อบแบมแบบเซลล์อย่างนี้แหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้น่าดูเท่าไหร่แล้วจุดประสงค์เนี่ยก็คือเพื่อเป็นการเอนเตอร์เทนก็อดแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ให้คนไปจับไปหอมไอลักษณะที่เป็นแบบภาพเมื่อกี้เนี่ยที่แบบว่ามึงเข้าไปบีบแบบมีมแบบที่ ปิ๊บ ปี๊บแบบนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นวัดที่มาเฟียเป็นเจ้าของ อ๋อ คือมาเฟียท แล้วมาเฟียก็เป็นเจ้าของวัดยังไงก็ตังค์เยอะอยู่แล้วนี่แล้วต้องการไหนๆก็จ้างเข้ามาเซลล์แล้วก็ซะหน่อยประมาณนั้นก็คือมั่วซั่วไปหมดแล้ว tradition มันก็เลยพังไปแล้วก็เลยกลายไปว่าหลังๆนี่จ้างมาไม่ได้ให้พระเจ้าแล้วก็คือเจ้าของวัดล่อเองประมาณนี้นี่คือคำอธิบาย ำมันไม่สมเหตุสมผลเลยพี่บิ๊ก ไม่สมเหตุสมผลส่วนไหนพี่บง ก็คือจ้างมาให้พระเจ้าดูทุกคนโอเค เข้าใจได้ พระเจ้าอยากดูแบบเซลล์ว่าแวมแต่พอผู้ชายจะไปจับจะไปทัชผมว่ามันเป็นความเสื่อมเสียของวัฒนธรรม ทำไม ไม่แปลกกับพี่บิ๊ก ก็มันเสียจุดประสงค์ไปเลยเขาไม่ได้เอามาให้ผู้คนเขามาให้กอด ก็คือพระเจ้ามีสิทธิ์สุขสมได้แต่ว่าผู้ชายไม่มีสิทธิ์ พี่ถ้าผู้ชายมีใจอยากจะทำคุณก็ต้องไปดีลเอง แต่ว่าหลายคนเนี่ยเขามาเต้นเพื่อพระเจ้าอย่างเดียวพี่บวงเขาเป็นสายเต้นเขาเป็นนักเอนเตอร์เทนมันไม่ใช่ว่ามึงเห็นเสียวๆมันจะไปบีบมั่วซั่วพี่บวงโดนนะคุกคามนะกฎหมายมาแล้ว แล้วถ้าดูอย่างเดียวได้ไหมไม่บีบ ดูได้กูก็ยืนดูอยู่พี่บวงก็ยืนดูที่คือกูอยู่ต่างจังหวัดแล้ววัดกูเนี่ยอาจจะมีทุนทรัพย์ไม่เยอะ ก็อาจจะเป็นรุ่นใกล้ๆหยี่โกแล้ว แล้วถ้าพระเจ้าแบบว่าวันดีคืนดีแบบไม่ไหวแล้วอยากปี๊บบ้างได้ไหม พระเจ้าอยากปี๊บเหรอ แบบว่าดูอย่างเดียวมานานแล้วมันไม่ไหวมันยั่วเกินมันอารมณ์มันเตลิดเติงแล้ว
อันเชื่อกูไม่รู้ว่าพระเจ้ามันปิ๊บปิ๊บได้หรือเปล่าแต่พระเจ้ามันไม่มีจริงอะพี่บวงมาปิ๊บปิ๊บอะไรส่วนใหญ่น่าจะเป็นพี่บวงมากกว่ากูว่าดูทรงแล้ว แล้วถ้าไม่มีจริงนี่จริง ๆ แล้วการทำแบบนี้มันฟอกเงินหรือเปล่าเนี่ยอ้างพระเจ้าฟอกเงิน ก็น่าจะใช่นะพี่บวงถ้าเกิดถามผมเอาแบบตรงๆ เออ ก็เนี่ยนะฮะหลายคนนะฮะเดินทางไปต่างหลากหลายประเทศนะอยากจะเข้าไปแบบว่าทำนุบำรุงศาสนาศาลเจ้านะผมบอกให้เลยเงินคุณไปไหน ก็ไปสไตล์ประมาณนี้แหละนั่นนะคือปลายทางของเงินนะฮะก็สาธุสาธุนะฮะอันนี้ข่าวของไต้หวันเราเปลี่ยนมูดบ้างเราคุยเรื่องแสวมาเยอะแล้วเดี๋ยวทางบ้านนั่งชักว่าวกันเฮ้ยขออนุญาตตัดมาเรื่อง มันจะบ้องนะใครฮอนนี่บ้องนะครับห้ามชักว่าวนะไลฟ์นี้ไอชิปมันจะขัดเกินไปบอกว่าผมจะมาคุยข่าวใหญ่เมืองไทยวันนี้มันเกิดขึ้นตอนเช้าพี่ผมเชื่อให้เปลี่ยนลมแล้วเปลี่ยนลมข่าวนี้พี่บวงเห็นไหมวันนี้เหรอพี่บวงเชี่ยผมไม่เห็นแฮะถ้าวันนี้เพราะว่าผมนอนตอนเช้าไงผมเพิ่งตื่นตอนเย็นน่ะพี่บวงเมื่อเช้านี้เกิดเหตุการณ์รถไฟชนกับฐานเครนถล่มนี่คือด้านล่างเนี่ยเป็นรางรถไฟแล้วข้างบนเนี่ยก่อสร้างไอ้ทางอะไรเนี่ยอยู่น่าจะเป็นเหมือน BTS หรือเป็นทางด่วนที่อะไรสักอย่างนึงอะแต่ว่ามันมีไอ้เครนเนี่ยแล้วไอ้ฐานเครนสีฟ้าเนี่ยเห็นไหมมันจะมีอยู่สองอันนึงอะแม่งหล่นลงมามันหล่นลงมา2 อันอันนึงกระแทกโดนรถไฟหรือไปบังทางสักอย่างอีกอันนึงกระเด็นออกไปทางที่ดินแล้วมีผู้เสียชีวิต22 คนบาดเจ็บอีกหลายสิบทันทีเลยอยู่ที่โคราชพวกเจ้าเดียวกับสตง.เหรอแล้ววันนี้ข่าวก็ออกเลยเพราะว่าเป็นข่าวใหญ่มากมันเป็นการสูญเสียที่ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรพี่บวก22 คนเนี่ยแล้วเขาบอกตอนนี้30 กว่าคนแล้วล่าสุด30 กว่าคนแล้วใช่ไหม30 บวกแล้วอัปเดตตอนนี้32ไอโครงการนี้เนี่ยดำเนินการโดยอิตาเลียนไทยคุณลุงที่ไปยิงเสือดำนะแล้วก็ควบคุมงานโดย China Railway International ทีมเดียวกับสตง.พี่บวงมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากแล้วก็มีคนออกมาไม่พอใจกันเยอะอยู่พอสมควรกับเหตุการณ์ที่แม่งเกิดซ้ำแล้วนี่พี่บวงคุณดูสภาพรถไฟมึงกำลังนั่งรถไฟดีๆอยู่วันดีคืนดีคิดได้ว่าปลอดภัยแล้วนะนั่งรถไฟนี่ได้ชิลสุดแล้วนะเช็ดแม่อยู่ดีเหล็ก30-40 ตันล่วงลงมาชนบี้เลยพี่บวงยังไงพี่บวงนี่หรือว่าพี่บวงเพิ่งรู้สดๆเลยนะข่าวใหม่สำหรับพี่บวงเพิ่งรู้สดๆเลยรีแอคชั่นเป็นไงก็หดหู่นะแต่ก็ดูเหมือนว่ามันก็คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายโหแล้วปัญหาแบบนี้เราทำอะไรได้ไหมหรือปล่อยเบอร์สบายๆหรือยังไงก็ทำได้แค่พูดถึงแหละแล้วเดี๋ยววัน2 วันคนก็ลืมแล้วผมว่าอีกสัก3-4 เดือนก็มาอีกแล้วข่าวใหม่โศกนาฏกรรมอิตาเลียนไทยก็วนลูปปัญหามันอยู่ที่คอร์รัปชันไหมพี่บวงหรือว่าเราพูดไม่ได้เพราะเราไม่รู้ดีเทลหน้างานผมว่าอาจจะตอบยากว่ามันเป็นปัญหาที่คอร์รัปชันไหมแต่ว่าแน่นอนมันมีปัญหาอยู่แล้วมันมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับมาตรฐานในการทำงานของผู้รับเหมาที่ได้รับจ้างโดยรัฐถูกไหมใช่คือผมรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่ามันไม่มีปัญหาเนี่ยเรื่องราวแบบนี้มันก็ไม่ควรเกิดขึ้นบ่อยผมให้ว่ามันเป็นโศกนาฏกรรมแล้วมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้คนเรามันมีความผิดพลาดได้แต่ว่าผมคิดว่าสิ่งที่เกิดในประเทศไทยมันบ่อยมันถี่เกินแล้วคือแน่นอนว่ามันมีวิธีการแก้ปัญหาหลายอย่างคือถ้าสมมุติว่าบริษัทนี้มันไม่ไหวอ่ะมันก็เปลี่ยนบริษัทได้ป่าววะชื่อมันก็ไม่ควรจะเป็นชื่อเดิมมันมีผมว่ามันมีหลายอย่างที่มันแบบว่ามันผิดพลาดเลยในเรื่องเนี้ยแล้วคือการที่ผมพูดว่าแบบสุดท้ายมันก็คงจะเป็นอะไรที่เราทำอะไรไม่ได้อ่ะเราในฐานะประชาชนตาดำๆแบบพูดก็พูดเถอะคือผมไม่ได้จะพูดเพื่อจะแบบว่าไม่อยากรับผิดชอบหรือว่าอยากจะหนีปัญหาอะไรนะแต่ว่าถ้ามองกันตามความเป็นจริงอ่ะคนที่มีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงเรื่องพวกนี้มันก็ไม่ใช่คนธรรมดาไง
อืม ใช่ไหม อืม เออ ก็ มันก็ค่อนข้างน่าเศร้า ขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียอย่างกระทันหันทุกคนเลย แล้วก็ไม่ใช่แค่32ชีวิตหรือมากกว่านี้อะแต่ว่ามันมีครอบครัวของทุกๆคนที่ต้องมานั่งแบกรับเรื่องพวกนี้ แล้วก็เชื่อพอไปไล่บี้ก็ปวดกระบาลอีก เอาผิดใครไม่ได้ ทุกอย่างวนลูปเหมือนเดิมอะไรเงี้ยมันก็เป็นความเอื่อมละอาที่ประชาชนไม่ต้องเก็บหอมรอมริบเข้าไปในจิตใจเรื่อยๆอะมันก็เชื่อเอ้ยเป็นเรื่องน่าเศร้านะ ก็ อืม ขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆครับ อืม เฮ้ยพูดไปมันก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าเดิมอะมันก็วนๆเรื่องเดิมๆอะผมคิดว่าคนไทยจำนวนมาก มันไม่ใช่ว่ามันไม่สนใจหรอกพี่บวงแต่ว่ามันยังไปไม่ถึงจุดที่มันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ไง อืม มันก็ต้องค่อยๆพูด ค่อยๆบอก ค่อยๆย้ำเตือนไปถึงต้นตอของปัญหาว่า เราต้องแก้ไปที่ตรงจุดไหน ทางไหนที่เราพอจะมีเสียงส่งไปได้บ้าง ซึ่งแน่นอน มันก็คงจะหนีไม่พ้นทางการเมือง ใช่ปะล่ะ อืม ใกล้เลือกตั้งแล้วนะฮะ8 กุมภาพันธ์อย่าลืมไปกา งวดนี้เห็นบอกว่ามีระบบอะไรซับซ้อนนะ ต้องเข้าไปยื่นบัตรประชาชนถึง2 รอบนะ รอบแรกไปเอาบัตรกานักการเมืองกับพรรคที่ชอบ แล้วอีกรอบหนึ่งลงประชามติใช่ไหมต้องยื่นบัตร2 รอบนะอันนี้มีคนบอกมา ไอ้ประชามตินี่มันเป็นเรื่องอะไรนะพี่บิ๊ก เรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยพี่บวง อ๋อ ก็กาเห็นชอบ มันมี แก้รัฐธรรมนูญอ่ะ มันมีแนวคิดบางแนวคิดนะที่ผมว่าเมื่อก่อนผมก็เคยคิดแบบนี้นะ แนวคิดไหน ถ้านักการเมืองจะโกงกินบ้างก็ไม่เป็นไรหรอก ขอแค่ให้ประเทศชาติมันเจริญ อ่ะ แล้วผมคิดว่า ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแนวคิดของคนส่วนใหญ่ไหมแต่ผมว่าบางส่วนก็มีคิดแบบนี้ แล้วสุดท้ายมันก็ต้องมีโกงกินอยู่แล้วอะแต่ว่าพอเห็นข่าวแบบนี้บ่อยๆเข้าอะมันก็ทำให้รู้สึกว่าแบบก็ไอ้โกงกินนิดๆหน่อยๆมันก็จะส่งผลแบบนี้แหละ ใช่ นึกออก เป็นลูกโซ่มานะพี่บวง อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องเจอเรื่องอย่างนี้กันไปอีก จนกว่าเราทุกคนจะพร้อม แล้วก็เห็นปัญหาพร้อมๆกันว่า เมื่อไหร่เราจะตัดสินใจทะลวงปัญหาไปพร้อมๆกันสักทีไม่งั้นตราบใดที่เรายังไม่เรียนรู้พร้อมกัน มันก็จะวนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ อืม เชื่อน่าเศร้าพี่บวงเฮ้ยขัดเรื่องก่อนหน้านี้นะโหคุยเรื่องเซลล์ไปนี่เรากลับมาเรื่องเซลล์ไป กลับมาเลือกเซลล์แล้วเหรอ ไม่เซลล์คำถามจากทางบ้าน เป็นโพสต์ที่คนเข้ามาโพสต์ในกลุ่มบิ๊กบวงไม่มีเรื่องเซลล์ละสำหรับลูกเด็กเล็กแดงใครมาดูนะฮะเรื่องเซลล์จบแล้วนะฮะคำถามทางบ้านพี่บวงเห็นโพสต์นี้ไหม โพสต์ไหนเอ่ย น่าสนใจมากเลย ทำไมชายแท้ไม่ค่อยดูนางงามชายแท้ชอบสาวสวยไม่ใช่เหรอหรือว่ามันไม่ใช่ไทป์ที่ชายแท้นิยมหรือยังไง คำถามที่ดีไหมพี่บวง ก็มันก็น่าคิดนะ ผู้ชายชอบผู้หญิงสวย แต่ทำไมตลาดของคนที่ดูนางงามเนี่ย ซึ่งเป็นการคัดผู้หญิงสวยเนี่ย มันถึงไม่มีผู้ชายดู มันเป็นเพราะอะไรเอาความรู้สึกของพี่บวงก็ได้พี่บวงอาจจะตอบแทนผู้ชายทุกคนไม่ได้พี่บวงดูไหม ผมไม่ดู ทำไมพี่บวงไม่ดูพี่บวงไม่ชอบคนสวยเหรอ แล้วผมคิดว่าความคิดที่สรุปว่าผู้ชายไม่ชอบผู้ชายชอบผู้หญิงสวยเป็นความคิดที่ผิด ผิดยังไงพี่บวง ผมว่าผู้ชายไม่ได้ชอบผู้หญิงสวย ผู้ชายชอบเซ็กแอพพิลของผู้หญิง โอ้โห และเวทีนางงามไม่ได้ขายเซ็กแอพพิลเวทีนางงามขายสวย เป็นไงคำตอบของจอมมาน ความสวยมันเป็นส่วนหนึ่งของเซ็กแอพพิลซึ่งผมว่ามันเป็นส่วนเล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยพอคุณขายสวยเนี่ยคือคุณขายผู้หญิง คุณไม่ได้ขายผู้ชาย ผู้ชายต้องการเซ็กแอพพิล เซ็กพิวคืออะไรพี่บวง ผมเดาเซ็กแอพพิลคือความดึงดูดทางเพศ แล้วมัน ซึ่ง มันไม่ใช่ แค่มันไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตา ผมคิดว่าความดึงดูดทางเพศมันคือ อธิบายไงดี คือความสวยเนี่ยมันเหมือนรถหรูส่วนเซ็กแอพพิลเนี่ยมันเหมือนคนขับจะขับได้มีประสิทธิภาพแค่ไหนนึกออกปะคือคุณมาแบบหน้าตาสวยหุ่นเช้งมาเลยแต่ว่าคุณไม่รู้จักใช้งานสิ่งที่ตัวเองมีก็คือ
เหมือนคุณมีแบบว่าปอร์เช่แต่คุณขับรถไม่เป็น คุณเปลี่ยนเกียร์ไม่เป็น คุณไม่รู้จักแบบว่าเลี้ยงคลัชอะไรแบบเนี้ยสมมติว่าไม่ได้ขับแบบเกียร์ออโต้นะคือรถมันก็ประสิทธิภาพมันก็ไม่ได้นึกออกใช่ไหมเข้าใจแต่ว่าในขณะที่ถ้าคุณแบบว่าเป็นคนขับฟอร์มูล่าวันอ่ะแล้วคุณไปขับรถที่มันอาจจะไม่มีประสิทธิภาพก็คือเปรียบเทียบกับผู้หญิงที่เขาอาจจะไม่ได้แบบว่า10มาทั้งตัวเลย แต่ว่าเขาแบบท่าทางในการเดินการวางตัวการแต่งตัวการเล่นหูเล่นตาอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เขามีเซ็กแอพพิลขึ้นมาเนี่ยผมว่าคนแบบนี้ก็คือแบบเป็นคนที่ผู้ชายก็เข้าหาเยอะแล้วถ้าเกิดว่าหลังจากคลิปนี้เนี่ยกลุ่มคนที่ชมนางงามเขาบอกพี่บวงเราจะบอกว่านางงามอ่ะไม่มีเซ็กแอพพิลเหรอโดนละควายละไม่ใช่ยังไงผมคิดว่าคนที่มาประกวดนางงามเนี่ยเขาก็จะสามารถมีเซ็กแอพพิลได้ในชีวิตประจำวันเพียงแต่ว่าในรูปแบบของเวทีการประกวดนางงามเนี่ยแพลตฟอร์มเขาไม่ได้ต้องการจะขายเซ็กแอพพิลอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวหรือว่าเวทีที่มีคำถามเนี่ยเขาเวลาเขาถามนางงามเนี่ยเขาถามเกี่ยวกับแบบเรื่องอะไรบ้างอะถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือแบบนางงามต้องรักเด็กผู้หญิงรักเด็กหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ความเป็นแม่บ้านแม่สีเรือนอะไรแบบนี้คือผมรู้สึกว่าตรงนั้นมันไม่ใช่เซ็กแอพพิลของผู้หญิงไงนึกออกใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าคนที่ไปประกวดนางงามเนี่ยในชีวิตจริงเขาจะไม่มีเซ็กแอพพิลในชีวิตจริงเขาก็จะไม่ได้ใช้ชีวิตตามมาตรฐานของเวทีนางงามไหมแต่ละคนมันก็จะแบบใช้ชีวิตกันปกติอะไรแบบนี้ใช่มันเป็นสิ่งที่ผู้หญิงให้คุณค่ามากกว่าไอ้สิ่งที่มันพรีเซนต์และแข่งขันกันบนเวทีนางงามเนี่ยผมรู้สึกว่ากลุ่ม LGBT คนที่แบบว่านิชพิกรายละเอียดดีเทลบิวตี้อะไรพวกเนี้ยอันนั้นคือสิ่งที่เขาเสพแต่ว่าผู้ชายอ่ะไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้เลยถูกไหมพี่บวงไม่ได้ทำให้พี่บวงแบบเซลอะไรอย่างงี้ไม่นะคือแน่นอนว่าผมไม่ได้พูดแทนผู้ชายทุกคนผมย้ำอีกครั้งแต่ผมคิดว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วคำถามก็คือถ้าเกิดสมมติว่ามีคนโยนโจทย์ให้พี่บวงว่าอยากจะทำให้การประกวดนางงามเนี่ยผู้ชายแม่งเข้ามาแบบถล่มทลายเลยมันต้องไปแก้ตรงไหนพี่บวงมันก็ต้องแก้ตรงจุดขายแหละว่าไม่ได้ขายความสวยแต่ว่าขายเซ็กแอพพิลคือไงพี่บวงดูเราต้องหามตั้งมันอย่างนี้รับรองว่ามาเต็มอย่างนี้เหรอยังไงมันไม่เชิงว่ามันต้องหามตั้งมันแต่มันต้องมีความอยากรู้อยากเห็นน่ะโอ้ขอบคุณน้องเมลสำหรับ69โดด้วยครับโอ้โหพี่บวงอ่านแล้วเมื่อกี้พี่พิษโดมาไม่อ่านนะใช่เหรอพี่พิษโดมาเหรอขอบคุณน้องเมลนะฮะน้องเมลบอกว่าเวทีนางงามขายมายาคติให้ผู้หญิงผู้ชายเลยไม่ค่อยเสพหมายความว่ายังไงมันอาจจะดูแบบว่าผู้หญิงต้องเป็นผู้หญิงไฮคลาสต้องมีระดับต้องแบบว่ารู้จักทำตัวเหมือนแบบเป็นคนที่เป็นไฮโซอะไรแบบนี้ป่ะคือมันเหมือนกับเป็นต้องสง่างามอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่เซ็กแอพพิลแต่มันคือความสง่างามอ่ะมันขายความเป็นดูมีระดับของคนในสังคมอ่ะนึกออกใช่ไหมใช่คนละจุดกันไงซึ่งผมว่าตรงนี้ผู้หญิงสนใจมากกว่าใช่ผมย้ำอีกครั้งนะก็คือผมไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องผิดหรือเรื่องถูกแต่ผมแค่มองว่าตามคำถามเนี่ยคือมันเป็นเรื่องที่ผู้ชายสนใจมากกว่าหรือผู้หญิงสนใจมากกว่าแค่นั้นใช่ไหมขอบคุณคุณเชนบุยกะนะฮะสวัสดีจานบิ๊กเซียนบวงครับวันนี้ไม่ได้ดูไลฟ์ไว้มาย้อนหลังเอาตอนโกนกระโปงกับไข่กุ้มบิ้งครับโอ้โหขอบคุณครับแต่ว่าไม่น่าจะมีจังหวะโกนกระโปงในไลฟ์นะครับทำไม่ได้นะฮะขอบคุณคุณเวนแฟมิลี่1049ด้วยครับสำหรับซัพพอร์ตครับคือผมคิดว่าถ้าเกิดจะ adjust ให้มันเข้าถึงอีกกลุ่มเพศของผู้ชายได้เนี่ยมันต้องเอาความเอาหวังเข้ามาใส่ไหมพี่บวงมันต้องใช้เทคนิคของกลุ่มไอดอลมันเข้ามาเติมไหมให้มันมีความแบบเซลล์มีความหวังอย่างเงี้ยอย่างนี้ได้ไหมใช่ผมว่าก็แบบไอดอลแบบ BNK48 เนี้ยเขาก็ขายผู้ชายเป็นหลักใช่เขาไม่ได้ขายผู้หญิงเป็นหลักไงใช่ไหมมันก็มีแบบเกิร์ลเจนอย่างเงี้ยแฟนคลับติ่งก็เป็นแบบผู้ชายส่วนใหญ่ใช่ไหมขอบคุณคุณคณานะฮะ69ถ้าเลือกพี่เต้เราจะได้ดูนางงามจักรวาลของจริงเชี่ยโอ้ถามได้ถูกจังหวะมากเลยงั้นเราจบประเด็นนี้แล้วนะคำถามนี้น่าจะชัดเจนแล้วพี่บวงตอบดีมากเราเข้าคำถามนี้เลยดีกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเอานี่มาก่อนเป็นฮอตฮิตมากเลยเชี่ยตอนนี้คุยป้าเข้าไปผู้ชายคนนี้ฮะตอนแรกผมว่าจะไม่คุยเลยเชี่ยเรื่องผู้ชายคนนี้คือมันมีหลายประเด็นพี่บวงพี่เต้เนี่ยเป็นหนึ่งในนักการเมืองที่เรียกว่ามีสีสันใช้คำนี้
แต่ว่าปีนี้เนี่ยมาแปลกมากเลย ผมจะมาคุย2ประเด็นถึง strategy การโปรโมตตัวเองทางการเมืองก่อน คือเราเอาภาพนี้พักไว้ก่อนนะ ตอนนี้เนี่ยพี่เต้เนี่ยสามารถไฮป์ในโซเชียลมีเดียได้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าแกออกนโยบายที่เรียกว่า what the fuck bro ออกมาค่อนข้างเยอะมากพี่บอกไม่ว่าจะเป็นวิดพื้นเพิ่มเงินเดือน หรือว่าตั้งกระทรวงอวกาศจะไปเปิดเชี่ยอะไรสาขาที่ดาวอังคารเชี่ยอะไรไม่รู้อะแล้วก็จะซื้อนิวเคลียร์อะไรเงี้ยคือ พี่บ่วงคิดว่าที่พี่เต้มันทำแบบเนี้ยมันเวิร์กหรือไม่เวิร์กทำไปเพราะอะไร คือยังไงอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่พี่เต้พูดอ่ะแม่งไม่มีที่จะทำได้สักอย่างอยู่แล้ว แต่ทำไมพี่เต้ถึงเลือกทำอ่ะพี่บ่วงวิเคราะห์หน่อย ผมสงสัยอะไรพี่บิ๊ก อ่า คือผมไม่ได้ติดตามพี่เต้ไงพี่เต้มันเคยเป็นสสป่าวะเคยแบบว่ามีคนโหวตเข้าไปจนได้เป็นสสไหม พี่เต้มันเป็นอยู่ในสสมา4 ปีพี่บวงอยู่ในสภาคนที่แล้วอ่ะไม่ใช่4 ปีเดี๋ยวมันโดนปิดสภาไปก่อน แต่ว่าพี่เต้อะเคยเข้าไปยืนในสภาแต่ว่าเข้าไปยืนไม่ใช่เพราะคนโหวตเข้าไปนะ แต่เพราะไอ้เคียเทคนิคการนับคะแนนอะที่แบบว่าอยู่ดีแม่งมีสูตรคะแนนที่อะไรสักอย่างตอนแรกอะพี่เต้ไม่มีคะแนนพรรคพี่เต้ไม่มีคะแนน แต่พอกกตมาเปลี่ยนวิธีการนับคะแนนอะไรปุ๊บอะปัดไปปัดมาไอสัตว์พี่เต้แม่งหลุดเข้าไปเฉยเลยไปยืนรออยู่ในสภาเฮียผู้ชายคนเนี้ยเคยเข้าไปทำงานในสภาแล้วพี่บวงก็เฮียประเทศไทยก็มาไอสัตว์อ่ะตอบคำถามพี่บวงมาแล้ว ก็ถ้าอย่างนั้นว่าน่าจะตอบได้ว่าไอสิ่งที่พี่เต้ทำอ่ะมันไม่ได้ผลไงคือคนมันไม่โหวต อ่า แต่ว่าสิ่งที่ทำให้พี่เต้เข้าไปยืนอยู่ในสภาได้ มันคือ ผมไม่รู้ว่ามันคือคอร์รัปชันหรือมันคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความไม่มีความสามารถ อืม มันต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ อืม เออ แต่คือถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยสำหรับพี่เต้คือแบบจริง ๆ แล้วมึงแค่มาเสนอหน้าว่ามึงแบบอยู่ในรายชื่อสสที่จะให้คนไปเลือกตั้งอ่ะ มึงไม่ต้องแบบว่าใส่อะไรแบบนี้เข้ามาก็ได้ อ่า แต่ว่าการใส่นโยบายแบบนี้เข้ามามันทำให้มึงได้แสงไงโดยที่มึงไม่ต้องใช้สมอง โอ้โห ผมไม่ได้บอกว่าพี่เต้โง่นะครับ อ่า ไม่ได้หมิ่นประมาทพี่เต้นะ อ่า ผมแค่จะบอกว่าไอ้นโยบายแบบเนี้ยมันทำให้คุณได้แสงง่ายๆ เป็นใครก็ได้ ไม่ต้องมีสมองก็ทำได้ไง คือเหมือนกับว่า คือ ปั่นเกี ก ยร์ ลยุทธ์คือ ขอแค่ให้คนด่า แค่ให้มีแสง แล้วมีโอกาสที่จะได้ไปยืนอยู่ในรัฐสภา ไอ้เชี่ยพี่บงแล้วมันเวิร์กไม่เวิร์กไหมพี่ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วพอพี่เต้แม่งคิดเฮียอะไรแปลกๆมาเงี้ยแล้วแม่งจะได้เข้าไปยืนในสภาไหมเพราะคนเด็กๆแม่งชอบกันใหญ่แล้วแม่งหัวล้อ ก็ถ้า ทำมีม พูดตามตรงเนี่ย คือมันเวิร์กไง เพราะว่าพี่เต้เคยไปเป็นสสมาแล้ว1 สมัย อ่ะ แต่ว่ามันก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าประเทศไทยมันความหวังมันลิบหลี่แค่ไหน เชี่ย คือ ยังไง คืออย่างพี่เต้เนี่ย มัน พูดยากนะ โห ถึงก็โห เอาจริงๆนะมันเป็นกรณีเดียวแล้วผมรู้สึกว่า ถ้าสมมุติประเทศไทยเป็นแบบจีนเนี่ย อืม ผมว่าสีจิ้นผิงคงไม่ปล่อยให้คนแบบพี่เต้แบบว่าได้มามีแสงอ่ะ อ้าวนี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีไงของประชาธิปไตยก็คืออย่างน้อยอ่ะมึงอยากจะพูดที่อะไรทำก็ทำไปแล้วก็เราก็มาดูคุณภาพประชากรว่า มึงจะเลือก มันเป็นข้อดีเหรอ กับการที่แบบว่าระบบประชาธิปไตยเนี่ย มันทำให้แบบว่าคนแบบพี่เต้มันอยู่ได้ เอาผมว่าเป็นข้อดี พี่ นะ คิด พี่ ว่า บ มั ง นเป็นข้อดีเหรอ่ะ ผมว่ามันเป็นข้อดีเพราะว่าเขาอยากจะทำอะไรเขาทำเขาไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายอ่ะมันเป็นสิทธิ์ของเขาถ้าเขาจะทำก็ทำไปเพราะว่าทุกอย่างนี่มันก็ต้องเป็นน้ำพักน้ำแรงเป็นค่าเหนื่อยสุดท้ายแล้วมันก็จะเปิดเผยตัวตนเขาออกมา แล้วสังคมมันก็จะตอบเองว่า คนแบบเนี้ยมันจะหาแดกในสังคมได้ไหมก็เป็นคุณภาพของสังคมใช่ปะล่ะ อืม ดีกว่า เพราะว่าเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราอยากนำเสนออะสุดท้ายแล้วมันจะเป็นเรื่องตลกมากน้อยแค่ไหน แต่อย่างน้อยอะมันโอเพนให้เปิดได้หมดอย่างอันนี้ทีนี้เรามาเข้าประเด็น2ละขอบคุณคุณคณานะฮะตัวอย่างของการถอดสมองจนได้ดีคือบ างครั้งผมเริ่มมานั่งคิดแล้วว่าแบบไอ้ระบบนี้มันเวิร์กจริงเหรอ กับการที่แบบว่าเราปล่อยให้คนลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆแล้วแม่งก็ลองผิดซ้ำๆไปเรื่อยๆแล้วแม่งไม่เคยลองถูกเลยแบบ ไม่ว่าจะกี่10 ปีหรือแม่งจะ100 ปีมาแล้วเนี่ยแม่งก็ลองผิดมาเรื่อยๆ เอามัน ผมเริ่มไม่เห็นแล้วว่าเมื่อไหร่คนเราแม่งจะลองถูกได้ มันเหมือน
ผมรู้สึกว่าเหมือนพี่บิ๊กปล่อยให้เด็กคนหนึ่งที่แม่งแบบว่าไม่มีศักยภาพในการเรียนรู้อ่ะแม่งได้เรียนรู้ด้วยตัวเองอ่ะพ่อแม่บอกว่าเฮ้ยเราให้อิสระลูกอืมๆไม่เคยแบบว่าสั่งสอนไม่เคยแบบว่า ตีกรอบไม่เคยกำหนดอะไรทั้งสิ้นให้ลูกแม่งไปลองเอง แต่ลูกแม่งดันเกิดมาปัญญาอ่อนแม่งดันแบบว่าไม่มีศักยภาพในการเรียนรู้อ่ะแล้วแม่งก็ไปลองผิดลองถูกแม่งก็ผิดอยู่อย่างนั้นแม่งก็ผิดอยู่อย่างนั้นพ่อแม่ก็แบบกูให้อิสระแต่ลูกแม่งแบบแม่งน้ำลายยืดจนแม่งตายแม่งไม่เคยทำอะไรถูกสักทีอ้าวใช่พี่บวงจริงที่พี่บวงพูดมันก็มีเหตุผล แต่ว่าถ้าถามความรู้สึกของผมจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าโดยรวมคนมันพัฒนานะเว้ยพี่บวงจริงๆแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้พัฒนาถึงขั้นที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงไงอย่างที่เราดูประวัติศาสตร์มาเยอะแยะมากมายคือมนุษย์โดยรวมพอมึงอยู่เป็นหมูมากๆเนี่ยไอ้เชี่ยส่วนรวมมันโง่จริงแต่ว่ามันดีขึ้นถ้ามึงย้อนคนไทย100 ปีที่แล้วกับตอนนี้กูคิดว่าโดยส่วนรวมคนไทยก็ฉลาดขึ้นเพียงแต่ว่ามันยังไม่เพียงพอที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงในองค์รวมได้แต่ถ้าถามผมไม่คิดว่าหัวกะทิหรือความพยายามของคนที่มีคุณภาพเนี่ยที่พยายามชักพาสังคมให้มาถึงวันนี้เนี่ยผมไม่รู้สึกว่าเขาเฟลนะเพียงแต่ว่ามันยากมากๆที่มันจะทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงซึ่งตอนนี้มันกำลังเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านในมุมผมมองแบบนี้ขอบคุณคุณ ผมก็คิดว่าโอเคขอบขอบ คุณ คุณ47220นะครับสำหรับ40 โดครับอย่าให้พี่ต้าเป็นนายกอย่าให้พี่เต้เป็นนายกเดี๋ยวตลกตกงานคือพี่ผมคิดจะพูดอะไรก่อนโดมา คือผมรู้สึกว่าจริงที่พี่บิ๊กพูดประเทศไทยคนเราพัฒนาขึ้นไปจริงแต่ผมคิดว่าที่พัฒนาเนี่ยเพราะว่าเราพัฒนากันเองหรือว่าเพราะว่าทั่วโลกแม่ง globalization จนแบบมันก็เป็นเรื่องปกติที่มันจะดึงมีนขึ้นไปให้เราใช่ไงก็คือสิ่งมีชีวิตอะไม่ว่ามึงจะเต่าถุยขนาดไหนแต่ถ้าเกิดมึงเรียกว่าเป็นมนุษย์อะยังไงแล้วมันก็ต้องกระเถิบไปข้างหน้าแม้มันจะเดินช้าๆมันก็เดินพี่บวงให้แม่งเดินไปนั่นแหละสิ่งที่ผมจะสื่อก็คือเราพัฒนาแต่ไอการที่เราพัฒนามันไม่ได้เป็นข้อพิสูจน์ว่าระบบเรามันเวิร์กไงใช่แต่มันเป็นเพราะว่าประเทศอื่นมันดึงมีนให้เราจริงๆระบบเรามันไม่เวิร์กแต่มันพัฒนาโดยธรรมชาติอยู่แล้วซึ่งถ้าอยากให้พัฒนาได้ดีกว่าโดยธรรมชาติเนี่ยมันควรจะเปลี่ยนระบบไหมนี่ผมว่าตั้งคำถามนะน่าสนใจผมก็ไม่รู้หรอกก็จากที่ทดสอบมาแล้วที่มึงดูประเทศชั้นนำเราก็จะเห็นว่าประเทศที่มีขีดจำกัดหรือประชากรส่วนใหญ่เขาไปได้ไกลกว่ามันก็เป็นประเทศที่ให้ประชาชนมันได้ลองอย่างนี้แต่เป็นระบบแบบนี้จริงๆนะคือระบบมันต้องทำงานฟังก์ชันของมันจริงไม่ใช่เป็นระบบที่หน้ากากอย่างหนึ่งข้างหลังอย่างหนึ่งอันนี้มันคนละเรื่องให้วงเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าระบบเมืองไทยมีปัญหาไหมก็มีปัญหาไงที่เขาถึงรณรงค์ให้แก้รัฐธรรมนูญกันอยู่เนี่ยมันไม่เหมือนกันหน้ากากที่มันขึ้นมาไงมันก็เป็นลักษณะงั้นพี่บอกขอบคุณโอ้โหสีส้มเชื่อขอบคุณเจคอนเอ็กด้วยครับสำหรับ400 โดไม่เลือกส้มประเทศไทยก็จะเหมือนในเมื่อกฎหมายหน่วยงานที่มีหน้าที่ตรวจสอบไม่สามารถเอาผิดลงโทษได้ก็มีแต่ให้ประชาชนไปเลือกตั้งวันที่8 กุมภาพันธ์นี้เลือกส้มให้ถล่มทลายแล้วเข้าไปบริหารแทนพวกนี้ที่จะพาประเทศไทยมาได้แค่นี้ครับก็เป็นความคิดของทุกท่านนะฮะผมไม่มีสิทธิ์ไปก้าวก่ายนะฮะทีนี้เรากลับมาที่เรื่องของไอ้ผู้ชายคนนี้คือเราไม่เห็นอะไรเลยที่แม่งดูเป็นไปได้หรือพี่บอกคิดว่ามันมีอะไรเป็นไปได้บ้างตั้งแต่พี่เต้แม่งเสนอมาโอ้โหก็อย่างที่ผมบอกพี่บิ๊กทุกวินาทีที่พี่เต้หายใจเนี่ย มันคือออกซิเจนที่จะเอาไปหล่อเลี้ยงปัญญาชนที่มันเสียไปผมเห็นด้วยนี่แต่มีหนึ่งนโยบายคือนโยบายนี่แหละที่เพิ่งออกมาเมื่อวานเลยมั้งเรียกว่าออกมาอันนี้ปุ๊บเนี่ยหลายคนฮือฮาให้บอกว่าเฮ้ยพออันนี้ออกมาแล้วน่าสนใจนะพี่บวงนี่ผมอ่านให้ทางบ้านเผื่อบางคนตาบอดนะฟังอย่างเดียวไม่ได้ดูจอความเท่าเทียมของสตรีนโยบายใหม่หญิงสามารถมีสามีได้ไม่เกิน4 คนถ้าได้รับการยอมรับนี่อันนี้ต้องวงเล็บไว้ถ้าได้รับการยอมรับคล้ายกฎหมายอิสลามพออันนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหสาวๆกรี๊ดเลยพี่บวงเป็นไงความเท่าเทียมมาแล้วพี่บวงผมอยากให้พี่บวงลองคิดวิเคราะห์เรื่องนี้แบบจริงจังว่าสมมติไอ้พี่เต้แม่งหลุดเข้าไปในสสประเทศบ้านเราแล้วแม่งไปผลักดันกฎหมายนี่
ดีหรือไม่ดียังไงเอาแบบวางใจเป็นกลางนะชายแท้ไม่เอานะ เอาไม่ดีดิ ทำไมอ่ะ อย่างแรกเลยบ้านเราใช้กฎหมายอิสลามเหรอ บ้านเราไม่ได้ใช้กฎหมาย บ้าน แล้ว เราผู้ชายไม่ได้สามารถมีภรรยาไม่เกิน4 คนตั้งแต่แรก อ่า แล้วอยู่ๆจะมาให้ผู้หญิงมีสามีได้ไม่เกิน4 คน มันก็ไม่ใช่ความเท่าเทียมเด็กก็คือ ถ้าสมมุติกฎหมายนี้ผ่านนะแบบตีต่างว่ากฎหมายนี้ผ่านก็คือผู้หญิงมีสามีได้ไม่เกิน4 คน แต่ผู้ชายก็ยังมีภรรยาได้คนเดียว อันนี้คือไม่เท่าเทียม แค่นี้มันก็ชัดเจนแล้วบอกว่าพี่เต้แม่งไม่ได้ใช้แบบว่าออกซิเจนที่หายใจเข้าไปเลี้ยงสมองเลย เชียร์พี่เต้หายใจเข้าไปเยอะๆหน่อยพี่ ถ้าอยากจะให้เท่าเทียมก็แค่แบบปลดล็อกว่าผู้ชายมีสามีมีภรรยาได้ไม่เกิน4 คนผู้หญิงมีสามีได้ไม่เกิน4 คนพร้อมกัน อืมอ่ะ เออ ถ้างั้นเราเปลี่ยนใหม่ สมมติว่าเป็นแบบที่พี่บวงบอก เพราะว่าเราเคยคุยประเด็นนี้กันไปเมื่อนานมาแล้ว กับประเด็นที่ว่าสังคมมนุษย์เราในปัจจุบันเนี่ยมันมีปัญหาเยอะ เพราะว่ามันฝืนความเป็นธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตที่อยากจะมีคู่จำนวนมากคำถามคือว่า สมมติว่าเราเอา policy ของพี่เต้มาแอพพลายแล้วเปลี่ยนเป็นทั้งผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยสามารถมีคู่ครองได้ไม่เกิน4 คนต่อไปนี้ถูกต้องตามกฎหมาย พี่บอกว่าอย่างนี้ดีหรือไม่ดี ผมมันก็ไม่เวิร์กอยู่ดี เอาไหมพี่บง เพราะว่าไอข้อกำหนดว่ามีได้กี่คนเนี่ย มันไม่ใช่ต้นตอของปัญหา มันเป็นปลายเหตุ มาแก้ที่ปลายเหตุมันก็แก้อะไรไม่ได้หรอก อ้าวแล้วถ้าแก้ต้นเหตุต้องแก้ยังไง ต้นเหตุมันคือระบบปะวะ ระบบที่คุณจะตรวจเช็คยังไงเอาแค่ว่าพี่บิ๊กไปจดทะเบียนสมรสในพื้นที่หนึ่งอะ แล้วพี่บิ๊กไปจดทะเบียนสมรสกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งในอีกพื้นที่หนึ่งในประเทศไทยเนี่ยระบบแม่งยังไม่สามารถซิงก์กันเลยว่าแบบพอจดครั้งที่2แบบเฮ้ยครั้งแรกมึงเคยจดไปแล้วนี่ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าระบบมันยังไม่ซิงก์อะต่อให้แก้กฎหมายว่าแม่งแบบว่าได้ไม่เกิน4 คนอะแม่งจด6 คนระบบจะรู้เหรอระบบก็ไม่รู้อยู่ดีวะ ก็ผมว่าในเวลาอันใกล้เนี่ยหลากหลายพรรคก็พยายามจะผลักดันให้ราชการเราเป็นราชการแบบว่า globalization แล้วนะเป็นราชการออนไลน์ใกล้มาแล้วระบบนี้ใกล้มาแล้วพี่บง มันซิงค์แบบว่าทั่วประเทศแบบ100%แล้วเหรอ ยังเลยโอ้โหอีกนานเลยผมว่าประเทศไทยอะคือพี่บอกกำลังจะบอกว่า ถ้าระบบมันซิงค์เนี่ยอันนี้เวิร์กอะนโยบายนี้ ผมว่าถ้าระบบซิงค์อ่ะผมว่าอย่างน้อยๆก็คือพื้นฐานมันก็แก้ไขอะไรได้หลายๆอย่าง เช่น เอาอย่างน้อยๆก็คือเรื่องจดทะเบียนซ้ำซ้อนหรือว่าจดทะเบียนเกินกำหนดมันก็จะไม่มีไงเมื่อก่อนมันมีใช่ปะ ใช่แล้วหลายๆคนบอกว่าเดี๋ยวนี้ซิงค์แบบนี้อยู่แล้วถ้าเป็นแบบนั้นอย่างนี้มันก็ดีขึ้นแล้วสังคมมันจะไม่ตีกันเลยอ่ะพี่บอกถ้าเกิดว่าแบบแม่งแต่งได้หลายๆคนอ่ะหรือว่าสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับคำว่าคือจริงๆอะไรที่เขาอ้างอิงตามกฎหมายอิสลามใช่ไหมล่ะตามกฎหมายอิสลามเนี่ยมันมีเงื่อนไขเยอะกว่านี้มันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยมึงอยากจะแต่งก็แต่งคืออย่างน้อยๆเนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจคือเมียหลวงต้องยินยอมก่อนแล้วมันไม่ใช่แค่เมียหลวงต้องยินยอมคือตัวสามีต้องมีความสามารถในการเลี้ยงดูภรรยาทุกคนให้เท่าเทียมกันด้วยใช่ไหมคือมันไม่ใช่แค่ว่าแบบมึงปลดล็อกว่าเกิน1 คนได้แล้วมันก็จบมันมีเงื่อนไขเยอะกว่านั้นแต่ผมไม่รู้นะอันนี้คือพี่เต้เขาแบบว่าวางเงื่อนไขไว้หรือเปล่าหรือว่าเอาแค่ว่าแบบปลดล็อกได้ไม่เกิน4 คนผมมีความรู้สึกว่ามันจะสร้างความปั่นป่วนให้กับสังคมนะแม้เราเคยคุยกันไปหลายทีแล้วว่ามันจะขัดกับธรรมชาติมนุษย์แต่ว่าความขัดแย้งมันจะซับซ้อนไปมากขึ้นถ้าเกิดว่ามันมีอะไรแบบนี้ไหมพี่บงทำไมแบบนี้พี่บิ๊กถึงมองว่าเราไม่ควรทำให้สังคมมันมีอิสระควรจะตีกรอบจริงๆอะผมแค่คิดว่ามันไม่จำเป็นจะต้องมีกรอบเลยด้วยซ้ำไอ้เรื่อง4 คนอะคือตราบใดที่ถ้าเกิดทุกคนมันแฮปปี้ก็คือทุกคนแต่งงานกับทุกคนได้ไม่มีกำหนดเรื่องของการแบ่งมรดกเรื่องนี้ปวดหัวพี่บวงเราเอาพักเรื่องแบบว่าเรื่องชู้สาวไปก่อนเอาเรื่องแบ่งมรดกไอ้เชี่ยถ้าเกิดว่ามันคนมันลิงก์กันเป็นลูกโซ่อย่างเงี้ยสมมติว่าแบ่งลิงก์กันแบบ27 ครอบครัวอย่างเงี้ยแล้วมีคนหนึ่งตายแบ่งกันยังไงว่ามันแบบมันจะวุ่นวายมากเลยนะพี่บวงไอ้เชี่ยก็ปรับให้ไม่มีมรดกต่อไปนี้สมบัติของคนตายเข้ารัฐยึดหมดเลยลูกไม่ได้ไม่มีมรดกตกทอด
เพื่อเป็นการบังคับให้คนต้องจัดสรรปันส่วนทรัพยากรตั้งแต่แรก หรือไม่ก็เขียนพินัยกรรมไว้ตั้งแต่แรก โอ้โห ถ้าไม่มีพินัยกรรมไม่มีการจัดสรรปันส่วนเข้ารัฐ เฮ้ยโอ้โหใช้ได้นะพี่บวงแก้ปัญหาดีนะ ก็ถือว่าเป็นการแก้ไขที่ตรงจุดไหมไม่ต้องมานั่งปวดหัวไม่ต้องมานั่งแบ่ง ถ้าอย่างนั้นมันไม่จำเป็นต้องมีเลข4 คนไหมก็คือ เราไม่ต้องมีตัวเลขเลยดีกว่า ประมาณว่าถ้ามึงอยากจะแต่งงานกัน3 คน4 คนมึงแต่งไปเลย4 คน5 คน แล้วแต่มึงอะแล้วมึงไปรับผิดชอบชีวิตมึงเองแต่สุดท้ายมีปัญหาก็มาฟ้องกันอย่างนี้ดีไหมพี่บวงดีกว่าไหม ผมว่าแบบนั้นก็น่าจะดีกว่านะ ไม่ต้องไปลอกเรียนแบบอิสลามแบบ4 คนนะก็แบบว่าโอเพนฟรีไปเลยเชื่อถ้าอย่างนั้นอ่ะ มันจะโจทย์กับใครก็ได้ มันแก้ไขปัญหามนุษย์เราเป็นสัตว์อยากปี้มั่วปะล่ะมันช่วยได้ไหมล่ะ ผมว่าก็น่าจะได้นะ น่าจะได้นะแสดงว่ามันก็มีเขาอยู่เล็กน้อยนะเพียงแต่ว่าพี่เต้อาจจะมองแค่ไปนิดนึงขอบคุณคุณ007ปองติงนังนะฮะไม่ใช่ติงนังตังนังอะไรเนี่ยเชื่อเอ้ยโครงการพี่เต้คงจะกาวคนละถุงคืออะไร ก็คือคนคิดโครงการโดมกาวคนละทุง เชื่อเอ้ยพี่บวมีอะไรจะฝากถึงพี่เต้007อีกไหมฮะ โอ้โห ไม่เอาดีกว่าครับ ไม่เอานะพูดเยอะแล้วนะก็ถือว่า สร้างเสียงหัวเราะจำนวนมาก แต่กูละเสียวแล้วเกินถ้าเกิดว่าแม่งสร้างเสียงหัวเราะได้ดีขนาดนี้แล้วแม่งหลุดเข้าไปนะกูจะแบบโห my god Thailand bro จะเอา คือ อ นึ ย่าก งนี้ ภา นะ พเขาแบบว่ากำลังคุยเรื่องสำคัญกันอยู่พี่เต้มายกมือผมขอค้าครับ แล้วเมื่อไหร่กองทัพอากาศผมไอ้เชี่ยเนี่ยคือแค่พี่เต้พูดประโยคเดียวมันก็เสียเวลาคนทั้งประเทศแล้วป่ะ ใช่ มึงนึกพี่บิ๊กลองนึกดูดิ มันจะให้มีคนแบบนี้หลุดเข้าไปในรัฐสภาเยอะๆก็คือแบบเวลาที่แม่งควรจะเอาไปทำประโยชน์มันก็โดนคนแบบนี้แดกไปเรื่อยๆเวลามันเป็นทรัพยากรอย่างหนึ่งของมนุษย์ที่มันมีค่ามากกว่าเงินอีกมันใช้ไปแล้วมันหวนกลับคืนมาไม่ได้ไม่มีคนอย่างพี่เต้สัก10 คนนะคือมึงไม่ต้องผ่านเรื่องเฮียอะไรในรัฐบาลแล้วในสภาคือแบบแม่งยกมือขอค้าครับเฮียอะไรก็ไม่รู้วันนี้ใหญ่วิดพื้นไปยาวๆไปตื่นมาวิดพื้นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะฮะคนที่รับฟังอยู่ทางบ้านนะฮะแยกแยะนะฮะกับมุกตลกกับอนาคตของประเทศชาตินะแยกแยะนิดนึงนะฮะขอบคุณคุณออดี้ครับสำหรับ100แบบนี้การฟ้องหย่าอาจจะยากขึ้นนะมันอาจจะไม่แฟร์กับคนโมโนกามีไหมไม่แฟร์ยังไงฮะสมมติว่าทุกคนสามารถแต่งงานกันได้พี่บวงฟ้องหย่าก็ยากขึ้นดิ ทำไมสมมุติว่าพี่บิ๊กมีเมียอยู่5 คนอ่าเมียคนที่3มาฟ้องหย่าแบ่งสมบัติไงคนอื่นยังแฮปปี้ดีอยู่นี่หรือก็แบ่งไปแค่1 ใน 5เงี้ยเหรอก็สุดท้ายแล้วมนุษย์เรามันกำหนดได้เวลามันก็คือสามารถเซตมันจะกำหนดแบบเอาณเวลานั้นที่มึงฟ้องหรือจะเอาเวลาไหนก็เวลาที่มึงเริ่มทะเลาะกันมึงมีหลักฐานมึงก็เอาทรัพย์สินแบ่ง5อะไรเงี้ยหารไปสบายแต่มันจะแบ่งยังไงสมมุติว่ากูมีแต่บ้านกูไม่มีเงิน แล้วเมียคนอื่นก็ยังอยากอยู่ในบ้าน แต่เมียคนที่5อยากได้1 ใน 5ของบ้านมึงแบ่งไงวะมันไม่ใช่เงินที่แบบมันหาร5แล้วมันจบไงใช่ปะแล้วทำไงคือก็ถ้าเป็นปกติแบบชาย1หญิง1ก็ขายบ้านแล้วแบ่งเงินกันแบบนี้ปะแต่ถ้าแบบชาย1หญิง4สมมุตินะก็คือขายบ้านแล้วแบ่งเงินให้คนหนึ่งที่ไม่อยากอยู่แล้ว แต่คนอื่นอยากอยู่ก็ไม่ได้อยู่ในบ้านโดยบังคับขายไปด้วยแบบนี้มันก็อาจจะดูแบบมันสร้างผลกระทบเยอะเกินไปก็ถึงบอกกันมาถึงวุ่นวายในหลายๆด้านผมคิดว่าคือใช่ไอระบบผัวเดียวเมียเดียวเนี่ยมันปัญหามันน้อยลงเยอะผมคิดว่าคนมันลองมา1,000 กว่าปีแล้วขนาดผัวเดียวเมียเดียวเช็ดแม่ด่าบ้ามันเยอะขนาดนี้ผมคิดดูเชียร์ขนาดนี้แค่นี้นะถ้าเกิดว่าแต่งกันได้เยอะเนี่ยมันอาจจะเรียกว่าแก้ปัญหาหนึ่งแต่ไปสร้างปัญหาอีก8ก็อาจจะเป็นทรงนั้นได้พี่บวงประมาณนี้อันนี้เรียกว่าคุยกันสนุกสนานข่าวต่อไปผมจะมาคุยเรื่องของบุคคลหนึ่งที่เราพูดชื่อเข้ามาหลายครั้งแล้วแต่ว่างวดนี้เขาออกมาตักเตือนทุกคนด้วยความเกรงขามหน้าเกรงขามให้บวงต้องระวังนะผู้ชายคนนี้พี่บวงถ้ามานัดเตือนใครเรียกผมแป้งเจอกันที่พะเยาผมปวดฉี่ขอไปฉี่ได้ไหมพี่บวงได้พี่บิ๊กพี่บวงจะไปฉี่ไหมยังไม่ปวดพี่บวงนั่งคุยกับคนไหม
แล้วถ้าสมมติว่าผมพูดเขาว่าแป้งเฉยๆแต่ผมไม่ได้พูดถึงใครอ่ะสมมติผมแบบตอนต้นไลฟ์ที่ผมบอกว่าเฮ้ยไข่กูมิ่งมีไข่คินเซอร์สูตรเย็นเนี่ยเหมือนแบบว่าเอาแป้งตางูมาแปะตรงกระโปรงเนี่ยเวลาใช้แบบสูตรเย็นแบบนี้ ผมโดนไหมเนี่ยคือหรือแค่พูดว่าแป้งไม่เป็นไรแล้วโอ้โหแล้วเพื่อนผมชื่อแป้งกันหลายคนนะผมมีเพื่อนชื่อแป้งแบบนี้ผมจะพูดถึงเพื่อนผมได้ไหมเนี่ยทำไงไว้เนี่ยแล้วถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษอะแป้งภาษาอังกฤษ powder เงี้ยดูอาเคนซีซั่น2อยากพูดถึง powder โดนเหรออันนี้เนี่ยผมต้องขออนุญาตขออภัยกับ1กับ2กับ3ก่อนนะฮะเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่อาจจะเคยใช้สรรพนามเรียกคุณธรรมนัทว่า พี่แป้งมาหลายครั้ง ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันเป็นก่อนที่คุณธรรมนัทเนี่ยจะออกมาเตือนสังคมไงว่าห้ามเรียกผมนะเรียกผมแป้งโดนนะอ่ะถือว่าถ้าคุณธรรมนัทดูอยู่เนี่ยอันก่อนหน้านี้ผมไม่ทราบตอนนี้ผมทราบแล้วผมเรียกคุณธรรมนัทผมไม่เรียกพี่แป้งแล้วเอาออกทีนี้คำถามผมคือไอ้ชีวิตบ่วงการเรียกคนว่าแป้งนี่มันฟ้องได้ไหมอันนี้คือไม่คุยถึงเรื่องคนธนาแล้วนะมันถือว่าผิดกฎหมายไหมพี่บ่วงมันเข้าเชื่ออะไรไหมหรือมันยังไงผมว่ามันไม่น่าผิดกฎหมายปะอ้าวเหรอแต่เขาบอกว่าใครเรียกนี่เจอกันพยาวเขาฟ้องได้ไหมเขาสามารถอะไรอะฟ้องให้มึงต้องแบบว่าวุ่นวายขึ้นโลงขึ้นศาลนี่เหรอแต่ว่าการที่มึงเรียกคนคนหนึ่งว่าอะไรก็ตามหรือว่าอาจจะอย่างคำเนี้ยเพราะว่ามันก็ต้องดูคำอะนะคำว่าแป้งมันไม่ได้เป็นคำหยาบหรือว่าเป็นคำดูถูกเลยหรือว่ามันมองให้เป็นกลางเลยพี่บวงมันจะเข้าได้ไหมมันจะโดนได้หรือเปล่าหรือเป็นการขู่อย่างเดียวของคุณธรรมนัสคือผมสงสัยว่ากระบวนการทำงานของศาลไทยนี่คือยังไงอ่ะต่อให้มันไม่ผิดแต่ว่าถ้าเขาฟ้องแล้วศาลรับฟ้องคือเราก็ต้องไปเหรอหรือเราต้องไปทั้งที่ศาลยังไม่ได้รับฟ้องเราต้องไปรับรู้ว่ามีการโดนฟ้องแบบนี้เหรอเนี่ยคือผมไม่เข้าใจไงว่าไอ้แบบเนี้ยใครเป็นทนายช่วยบอกได้ไหมว่าการที่เรารีเฟอร์คนหนึ่งเรียกว่าอันนี้ผมไม่ได้เรียกคุณธรรมนัสนะผมยกตัวอย่างเฉยๆเรียกว่าพี่แป้งเนี่ยมันสามารถเขาคือเจ้าหน้าที่เขาจะรับเรื่องแล้วก็มึงก็ต้องไปรายงานตัวไปสู้ในศาลนี่เหรอคือการที่เราไปรายงานตัวคือคนมันต้องรับเรื่องป่าวะใช่มันต้องรับเรื่องก่อนว่าเอ้ยคนรับเรื่องมันรับเรื่องแบบนี้มันโดนบังคับให้ต้องรับเหรอมันไม่มีสิทธิ์ปัดตกเหรอหรือว่าที่โดนบังคับให้ต้องรับเพราะว่าบางคนใช้เส้นสายแบบนี้ผมงงมันก็จะเป็นทรงนั้นไงถ้าเกิดว่าดูจากสถานการณ์ก็คือจะประมาณนั้นว่าเคสนี้อาจจะโดยปกติอาจจะรับไม่ได้แต่ว่าคุณธรรมนัสอาจจะทำให้เขารับได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบคือผมสงสัยว่าถ้าสมมุติว่ามีโนติสมาแล้วว่าเราต้องไปแล้วเราไม่ไปเนี่ยมันจะไปถึงขั้นโดนหมายเรียกได้เลยเหรอเพราะว่าถ้าเป็นหมายเรียกอ่ะมันต้องผ่านศาลแล้วปะใช่คือศาลจะออกหมายเรียกมันต้องมีความผิดไหมว่าแบบเรียกเพราะอะไรเพราะคือศาลจะบอกว่าเฮ้ยเรียกเพราะว่าคุณไปเรียกคุณธรรมนัสว่าแป้งแบบไอ้เชี่ยมัน what the fuck มากเลยนะผมอยากรู้มากเลยคือผมไม่มีความรู้ไงแต่ผมอยากรู้ไงว่ามันทำงานกันแบบนั้นเหรอคุณวรันยังอะไรเนี่ย คุณว่ารันยูเหรอวรันยูเหรอไม่รู้ว่าขอบคุณนะฮะอย่าเพิ่งพูดถึงศาลมันเน่าตั้งแต่ตำรวจรับแจ้งความแล้วนี่ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังตัวไหมพี่บ่วงกับการเตือนของคุณธรรมนัสในครั้งนี้ว่าห้ามเรียกเขาว่าแป้งโอ้งองูยาวเลยเนี่ยไม่ได้นะแล้วมีคำถามอะไรถ้าไม่เรียกว่าพี่แป้งเรียกว่าพี่เฮโรอีนได้ไหมอ้าวโดนไหมเนี่ยผมไม่ทราบเลยเขาไม่แต่เขาเตือนว่าห้ามเรียกว่าพี่แป้งนะเราเรียกว่าพี่เฮโรอีนได้ไหมได้ป่าวะได้ไหมทางบ้านโดนนะทางบ้านบอกว่าบางคนบอกว่าโดนบางคนบอกว่าได้กูไม่รู้อะแล้วถ้าเอาไว้เขาเตือนว่าห้ามเรียกชื่อเขาเลยห้ามธรรมนัสโดนอ้าวก็ได้เหมือนกันอ่ะก็คือห้ามเรียกเพราะว่าขนาดแป้งกับเฮโรอีนมึงยังห้ามได้อ่ะคำอะไรมึงก็ห้ามได้แล้วปะก็ใช่ดิถ้าเกิดว่ามึงห้ามคำว่าแป้งได้อะมันก็หมดแล้วอะไอ้ที่คำนี้มันค่อนข้างไม่มีอะไรเลยนะจะลองกลัวใช่ป่าวะนั่นไงก็คือมันไม่ว่าคำไหนก็โดนแล้วถ้าอย่างนั้นน่ะอ้าวเชื่อแล้วเราต้องคือยังไงอ่ะก็ต้องเรียกคุณธรรมนัสตอนนี้เพราะว่าเขาให้เรียกเขาว่าท่านธรรมนัส
พี่บิ๊กโดนละเรียกธรรมนัสโดนละ ไม่โดนเขาอนุญาตคำนี้ได้พี่บวง อ๋ออนุญาตเหรอแล้วผู้กองตุ๋ยได้ไหม พี่กวางตุ๋ยได้เปล่าวะมันทำให้รู้สึกแบบว่าอับอายหมิ่นประมาทไหมเรียกกูผู้กองตุ๋ย ไอ้เชี่ยถ้าขนาดแป้งยังทำให้อับอายได้ผู้กองตุ๋ยไม่ได้เหรอ ผมว่าแป้งน่าจะซอฟต์สุดนะถ้าเกิดให้จัดลำดับอ่ะขอบคุณคุณกฤษณะดิลาอะไรเนี่ยฮะยาว มองว่าแป้งคือการสื่อถึงว่าใคร แต่ถ้าพูดแป้งเฉยๆเลย ถึงจะสื่อว่าเป็นธรรมนัสก็จริง แต่ก็ไม่ได้เสียหายไม่น่าผิด นั่นหมายความว่าระบบการทำงานของกระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ควรจะรับเรื่อง แต่ถ้าเขามี power พอเขาก็ทำให้รับเรื่องได้ ก็คือมึงเรียกกับมึงโดน ถ้าเกิดว่าเขาเห็นประมาณนี้ ก็จริงๆสุดท้ายมันก็เป็นแบบนี้ทุกที่นะ เฮ้ยไม่ทุกที่ อำนา นะ จมันก็อยู่เหนือทุกอย่าง แต่ถ้าเกิดว่ามึงทำให้ระบบอะไม่มีอำนาจแบบนี้มันก็ทำไม่ได้ไง อย่างที่ไต้หวันนี่ไม่ได้พี่บอกคือกูเดินไปข้างๆบ้านกูเนี่ยไปกินฮอตพอตเนี่ยมีไอเชี่ยตู้มึงเคยเล่นตู้ตุ๊กตาคีบไหมแม่งมีที่ขัดโซ่มอะเป็นรูปแบบว่าเป็นรูปหัวทรัมป์แบบว่าขายอยู่ในที่คีบเลย แล้วก็เขียนเลยว่าอันเนี้ยไว้ขัดขี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็เด็กก็ไปเล่นจับกันอะไรแบบเนี้ยคือสิ่งแบบเนี้ยเกิดขึ้นที่เมืองไทยไม่ได้พี่บอกแต่ว่ามันเกิดขึ้นที่ไต้หวันได้ไงมึงเข้าใจไหมนึกภาพออกไหมหรือจะเป็นคนในประเทศเขาคือมึงไม่สามารถไปเอาผิดได้ แต่ว่าประเทศแบบบ้านป่าเมืองเถื่อนก็ต้องระมัดระวังตัวไว้สักนิดนึงเพราะฉะนั้นนะฮะระวังนะฮะแต่ว่าผมจะไม่ชวนคุยเรื่องคุณธรรมนัสละเพราะว่าผมเสียวไม่อยากโดนฟ้องขอบคุณคุณเกมเมอร์รูทีนชาแนลกับคุณรัฐา360นะฮะเขาชวนไปเที่ยวพะเยาหรือเปล่าครับในรูปไม่เห็นบอกตรงไหนว่าไปศาลพะเยาที่เที่ยวเยอะแยะนะโอ้ผมเห็นแล้วมีคนโดนแล้วนะผมบอกให้คุณธรรมนัสฟ้องจริงไอ้เชี่ยโดนเนี่ยครับนั่งเรียรายเงินสู้คดีอยู่เนี่ยแต่ว่าไม่ใช่กรณีเรียกพี่แป้งนะกรณีอื่นถือว่าไม่มีเอมพาธีไหมเหมาะที่จะเลือกไหมโอ้น้องมันไม่ต้อง พูดถึงคุณธรรมนัสนี่คุณไม่ต้องคุยถึงเรื่องเอมพาธีนะน้องเชื่อคุยถึงเรื่องอื่นดีกว่าแต่ว่าที่ผมจะคุยต่อพี่บวงผมจะชวนพี่บวงคุยเรื่องของแป้งพี่บวงแป้งอะไรอีกอะแป้งตางูแป้งแบบแป้งจริงๆเนี่ยไอ้เชี่ยคือเรามาคุยกันเรื่องของแป้งแต่เราไม่คุยเรื่องของคุณธรรมนัสได้ไหมพี่บวงชอบกินแป้งไหมไม่ชอบนะทำไมอะนมปัแป้งแบบแป้งแบบไหนอะแป้งแบบแป้งทาหน้าเหรอก็หมายถึงแป้งแบบคาร์บอะคาร์บอนอะไม่ใช่คาร์บอนเดทคาร์โบไฮเดรตแป้งอะไรอาหารที่ทำมาจากแป้งอะพี่บวงชอบกินไหมถ้าเป็นอาหารที่ทำมาจากแป้งแบบคาร์โบไฮเดรตแบบพวกข้าวพวกเส้นหมี่เนี่ยผมชอบนะจริงๆใช่เพราะว่าพวกเส้นนี้ก็ทำมาจากแล้วพี่บวงรู้ไหมว่าแป้งมาจากไหนหลักๆน่าจะมาจากพวกพืชปะพวกแบบก็ถ้าเคยได้ยินแป้งข้าวโพดอะได้ยินกันบ่อยๆใช่ถูกมันมาจากความรู้ในอดีตการแล้วถ้าใครเคยอ่านงานของคุณยูวัลโนอาฮาราลิเนี่ยจุดเปลี่ยนของวัฒนธรรมและอารยธรรมมนุษย์เนี่ยพี่บวงแป้งนี่คือส่วนสำคัญนะพี่บวงผมจะบอกเลยว่าผมจะไปเอาข้อมูลมาอัปเดตนี่เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ผมพอจะทราบอยู่เพราะว่าแป้งมันทำให้แบบว่าเราสามารถกักตุนอาหารได้ดีขึ้นเพราะว่าปกติอาหารในสมัยก่อนมันเน่าไวใช่ไหมใช่ไม่ว่าจะเป็นการแบบเอาเนื้อสัตว์ไปตากแดดทำเป็นแดดเดียวก็เป็นการเรียกว่าเขาเรียกว่ากระบวนการในการถนอมอาหารคือเมื่อก่อนมนุษย์เป็นสายแกเตอร์ฮันเตอร์ประมาณนี้ใช่ไหมเขาใช้คำนี้ไหมฮันเตอร์แกเตอร์ก็คือออกล่าไปเรื่อยๆเปลี่ยนถิ่นฐานไปตามฤดูแต่ว่าพอมนุษย์มีความรู้ในการเพาะปลูกเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการชิฟของวิวัฒนาการทางความคิดและทางวัฒนธรรมแล้วพอมึงเริ่มรู้แล้วว่าแล้วก็เริ่มตั้งรกรากแต่ว่าเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะการตั้งรกรากนี่มันยังไม่ชัดเจนนะพี่บวกตอนที่มนุษย์ปลูกไปแล้วเพราะว่าปลูกมึงก็สามารถย้ายถิ่นฐานได้แต่ว่ามนุษย์เรามันเริ่มมาตั้งถิ่นฐานกันแบบจริงจังเนี่ยก็คือตอนที่มีความรู้ในการเอาเมล็ดพันธุ์เนี่ยมาบดให้เป็นแป้งพอมึงเอาเมล็ดพันธุ์มาบดให้เป็นแป้งแล้วมึงสามารถถนอมอาหารได้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือความสามารถในการหมักผลไม้ให้กลายเป็นเหล้า
2 องค์ความรู้นี่แหละที่ทำให้มนุษย์มันเลิกที่จะเดินทางกันไปเลยแล้วก็เกิดการปักหลักแล้วทำให้เกิดชุมชนจนมาเกิดเป็นรัฐเป็นประเทศนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นกำเนิดของอารยธรรมมนุษย์เนี่ยมันมาจากแป้งกับการหมักน้ำผลไม้พี่บวงพี่บวงรู้ไหมว่าแป้งเนี่ยคุณสมบัติมันเนี่ยมีความใกล้เคียงกับเจียวนะเหมือนยังไงเหมือนกับเจียวยังไงคือถ้าเกิดว่าพี่บวงจะเอาแป้งไปทำอาหารในสมัยก่อนเนี่ยก็คือเขาเริ่มจากขนมปังพี่บวงรู้ใช่ไหมการที่มึงจะทำให้ขนมปังมันขึ้นหรือไม่ขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะพี่บวงเราต้องมีการนวดก่อนมันต้องบิ้วเหรอต้องบิ้วอารมณ์เหรอมึงต้องนวดแป้งก่อนพอมึงนวดแป้งไปเยอะๆปุ๊บเนี่ยพอไอโดแป้งมันเริ่มขึ้นแล้วเนี่ยมันถึงจะกลายเป็นขนมปังแสนอร่อยไม่แต่ว่ามันต้องนวดพร้อมยีสต์ป่ะใช่ไงแต่ว่าถ้าไม่มียีสต์แป้งมันก็จะไม่ขึ้นไหมแต่กระเจียวไม่ต้องใช้ยีสต์กระเจียวนวดธรรมดาก็พออันนี้คือส่วนที่เหมือนอันนี้คือการเปรียบเทียบส่วนที่เหมือนกับส่วนที่ไม่เหมือนเอ้ยนี่ผมว่าน่าสนใจนะคนมันไปค้นพบยีสต์ตอนไหนวะว่ามันต้องเอามาผสมกับแป้งอ่ะเพื่อให้รู้ว่าแป้งมันถึงจะขึ้นอ่ะเพราะถ้าไม่มียีสต์แป้งมันไม่ขึ้นหรือเมื่อก่อนใช้แป้งไม่ใช้ยีสต์คือยีสต์มันมีอยู่ในอากาศพี่บวงแป้งเฉพาะเมล็ดพันธุ์ที่มึงเอามาบดเนี่ยมันก็มียีสต์ในอากาศส่วนหนึ่งอยู่แล้วมันอยู่ที่ว่ามึงสามารถเลี้ยงยีสต์ได้ดีมากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าเกิดว่ามึงจะเปลี่ยนประเภทแป้งเนี่ยมึงก็ไปหายีสต์แปลกๆมาอันนั้นคือความหลากหลายแล้วแต่โดยปกติเนี่ยมึงสามารถหมักได้โดยที่ใช้ยีสต์จากอากาศได้อันนี้คือเบสิกพื้นฐานทั่วไปนะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอนะว่าแป้งเนี่ยมีความสำคัญกับการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์มากกว่าส่วนของการเพาะปลูกซะด้วยซ้ำอันนี้คือข้อมูลประวัติศาสตร์นะการรวมกลุ่มการตั้งรัฐบาลในอดีตเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วต่อมาเนี่ยหลังจากที่มันเป็นอาหารที่สามารถเก็บในระยะเวลาที่มากขึ้นได้แล้วเนี่ยแป้งซึ่งกลายมาเป็นขนมปังภายหลังเนี่ยก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์จึงกลายมาเป็นอะไรพี่บวงจึงกลายมาเป็นร่างกายของพระเยซูไงพี่บวงเคยไปตามโบสถ์ไปดูโบสถ์ไหมเวลาเขามีทำพิธีโอ้เธอเนี่ยคือเมื่อก่อนก็คือเขาจะใช้เป็นพวกแครกเกอร์พวกขนมปังใช่ไหมอันนี้คือแทนร่างกายของพระเยซูเหรอแทนร่างกายของพระเยซูเปรียบเสมือนอาหารและความอุดมสมบูรณ์ที่แบ่งไปให้กับมวลมนุษยชาติเป็นไงโอ้แล้วก็ไวน์ก็คือแทนเลือดอะไรแบบนี้นะเอาใช่พี่บวงดื่มเลือดและกินเนื้อของพระเยซูเพื่อให้เราได้มีชีวิตต่อไปท่านเป็นผู้ไถ่บาปนี่เป็นไงน่าสนใจไม่เคยกินไวน์กับขนมปังจากโบสถ์กูก็อยู่ประเทศถึงทุกวันนี้นะเอามาเป็นสัญลักษณ์ไงสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านหลายพันปีมนุษย์สมัยก่อนมันไม่ได้มีอาหารเยอะพี่บวงเพราะนั้นเมื่อก่อนมนุษย์เนี่ยเฮียแดกขนมปังกันทั้งปีเฮียคนที่บ้านจนๆน่ะพระราชาโยนขนมปังออกมานอกวังคนแม่งก็มาก้มเก็บขนมปังแม่งก็คุกกระดินเนี่ยคนแม่งเอาไปขนมปังแม่งก็แข็งโป๊กเลยคือมันเริ่มมาจากแบบนั้นก่อนถ้าได้เรานึกภาพที่ผมเอาเรื่องแป้งมาพูดเนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจแต่ผมจะมานำเสนอภาพยนตร์ที่น่าสนใจด้วยพี่บวงผมจะมาเล่าพี่บวงทราบใช่ไหมว่าน้องชายผมเปิดร้านทราบครับเปิดร้านขายอาหารร้านน้องชายผมชื่ออะไรพี่บวงช่วยโปรโมท127กิ่งจันทร์ปะก็เฮียอะไรพี่บวง138อุ้ยผิดไป11ตัวเลขแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนี้นะเดี๋ยวตอนนี้เราครึ่งเวลาแล้วโอ้โหนี่ก่อนพี่บวงโอ้โหเฮ้ยกลับมาอีกแล้วเหรอไอ้โอ้โหเชี่ยตัวเลขตะกี้นี้อาจจะผิดแต่ว่าตัวเลขนี้ถูกแน่นอนนะครับยังไงพี่บวงวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะไข่กูมิ่งลดราคานะเหลือ 1,491 บาทแล้วก็มีไข่คลีนเซอร์นะครับ2ขวดเนี่ยจาก299ลดเหลือแค่199นะลดเยอะมากครับเหลือแค่2วันนะใครสนใจเนี่ยกดลิงก์ในพินคอมเมนต์หรือว่าในรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะจะได้เข้าไปที่ร้านตรงๆเลยนะจะได้ไม่ไปสั่งผิดที่นะเดี๋ยวนี้มันของปลอมมันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ขายนิดนึงพี่บวงอันนี้มันดียังไงฮะความดีของแบตเตอรี่ไข่กูมิ่งคือเรียกว่ามันสะดวกใช้งานง่ายนะมันเป็นแบบไวเลสก็คือคุณชาร์จเสร็จคุณถอดปลั๊กได้คุณกดเปิดมันก็ทำงานได้เลยแล้วก็คุณสามารถกดเปิดป๊อกออกมาเนี่ยพี่บิ๊กเปิดโชว์เนี่ยล้างได้นะ
เวลาโกนแล้วแบบว่าขนมันเข้าไปอยู่ข้างในเยอะๆเนี่ยคุณล้างได้เลยนะครับเขาออกแบบมาให้กันน้ำอยู่แล้วนะตัวเครื่องข้างใน พี่บ ล้างวกน้ำเสร็จก็วางเอาไว้ในห้องน้ำมาปล่อยให้มันแห้งแล้วก็มาใช้งานได้ต่อ พี่บวกเห็นเศษหมอยผมไหม โอ้โหไม่อยากมองเลย ทำไมอะพี่บวกโหแค่เศษหมอยเองเป็นไรวะ ต้องเอามาโชว์ด้วยเหรอเขาแบบเนี้ย คำถามที่น่าสนใจเดี๋ยวผมนี่กันนะไม่ใช่แค่ตัวแบตเตอรี่ที่ทำงานแล้วใช้งานได้ดีอันนี้ผมการันตีนะผมโกนประจำตอนนี้เจลผมสวยมากผมบอกเลย ขึ้นมาเป็น 8.5 แล้ว แต่ว่ามันจะเป็น 8.5 ไม่ได้พี่บวงถ้ามันขาด2ตัวนี้ไป นี่ นะ อันนี้เป็นไข่คลีนเซอร์นะครับ เรียกว่าเป็นสบู่ล้างกระเจียวนะครับ ล้างแล้วหอมติดทนนาน แต่ว่าค่า pH เนี่ยมันดีกว่าสบู่ทั่วไปนะ เรียกว่าไม่ระคายเคือง แล้วก็มีมอยเจอไรเซอร์ทำให้แบบว่ากระเจียวของคุณมันชุ่มฉ่ำมันดูไม่แห้งกรังมันดูไม่เหมือนกระเจียวคนแก่ด้วย อันนี้ขายเกินจริงป่ะเนี่ยพี่บวง ไม่เกินจริง แล้วถ้าเกิดกระเจียวผมมันดูเป็นคนแก่อยู่แล้วอะมันจะช่วยให้มันดูอ่อนเยาว์ไหมมันคงไม่ขนาดนั้น ก็ไม่ขนาดนั้นมันไม่ได้ย้อนวัยนะ แต่ว่า มันทำให้แบบว่ามันดูน่ารัก เพิ่มความ สวัย เพิ่มความชุ่มชื้น ต้อง อุ๊ย การ ขอบคุณพี่เนทด้วยครับผมสำหรับสปอร์ตครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับตัวนี้นะฮะแบบวอร์มเขาเขียนว่า relaxing warm กินแบบฝรั่งเศสบองชัวกับอันนี้นะฮะ กินแบบคล้ายๆเรียกว่า low on cooling ประมาณนี้กินมันจะประมาณนั้นเลยแต่เราคุ้นจริง พี่บิ๊กพูดภาษาฝรั่งเศสมากกว่าบองชูได้ไหม ๆ bonjour et vous là vous nous ไอตอนนั้นน่ะที่มันมีคนหนึ่งที่ออกมาพูดอ่ะผมจำไม่ได้แล้วเขาเป็นรัฐมนตรีหรืออะไรนะพี่บิ๊กจำได้ไหมเขาพูดว่าอะไรนะ ที่แบบเป็นคนไทยแต่พูดภาษาฝรั่งเศสอะใช่ไหม สว เขาพูดภาษาฝรั่งเศสใช่ไหม สวพูดภาษาฝรั่งเศสเขาพูดว่าอะไรนะผมจำไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยเรื่องมันนาน จำไม่ได้แล้วแม่งได้ยินเขาฝรั่งเศสแล้วนึกถึงคนนี้ทุกทีเลย อย่าลืมนะฮะกระเจียวหอมแบบกลิ่นฝรั่งเศสนะฮะหอมมากผมชอบอันนี้นะฮะกดที่พินคอมเมนต์มีระยะเวลาไม่นานมาก ถ้าเกิดว่าคุณรอช้าเนี่ยคนอาจจะต้องรอไปถึงรอบเดือนหน้าเลยเรียนเข้าไปดูในช้อปปี้กันใต้ description แล้วก็มีนะขอบคุณไข่กูมิ่งครับผมเอากลับมาเรื่องของเรา อยู่ในประเทศเลยแบบเนี้ย โอ้อะไรปาปาตูเล่ทุกอย่างที่อะไรจูเตปาปักเล่นี่ มีคนจำได้เฮ้ยสมองดีใช่ไหมจูเตปาปักเล่เนี่ยแค่นี้คุณก็พูดภาษาฝรั่งเศสได้แล้ว ขอบคุณคุณโพลูมิน่าด้วยครับ220 โดนะครับ ขอบคุณครับเราจะกลับมาเรื่องของแป้งนิดนึงพี่บวงมาโปรโมทร้านน้องชายผม คือถ้าใครเคยมีโอกาสไปทานร้านน้องชายผมเนี่ย138กิ่งจันทร์อยู่ถนนจันทร์ซอย51นะฮะน้องชายผมตอนแรกความตั้งใจที่เขาจะทำเนี่ยมันไม่ได้เป็นร้านอาหาร แล้วก็ร้านกาแฟแล้วก็ร้านขนมปังแบบนี้เลย มันเริ่มมาจากไอเดียของการทำขนมปังก่อนถ้าจะเป็นเบเกอรี่นั่นคือความตั้งใจแรกเพราะว่าถ้าใครมีโอกาสไปตอนนี้เนี่ยมันมีอาหารซึ่งเป็นพาร์ทของเพื่อนน้องที่มาช่วยทำแล้วน้องผมก็มีทำเครื่องดื่มมีทำแซนด์วิชอะไรอย่างนี้ด้วยแต่สิ่งที่ผมอยากจะมาช่วยน้องชายผมอธิบายเพิ่มเติมก็คือว่าน้องชายผมทำเนี่ยส่วนที่เขาใส่ใจเราไปมากสุดคือส่วนของขนมปังเพราะว่าน้องผมเนี่ยไม่ได้ไปซื้อขนมปังจากข้างนอกมาแต่ว่าทำขนมปังนวดเองกับมือพี่บวงคือเรียกว่าเรียนมาอีกสายหนึ่งแต่ว่าความชอบเนี่ยหันเหมาทำขนมปังแล้วเริ่มจากศูนย์เริ่มจากการเลี้ยงยีสต์พวกนี้ทำอยู่อย่างนี้เป็นปีๆน้องชายพี่บิ๊กเรียนสถาปัตย์ใช่เป็นเพื่อนกับลุงจีเป็นเพื่อนกับลุงจีเรียนในคลาสเดียวกันแต่ว่าหันเหมาบี้ขนมปังหันเหมานวดขนมปังแล้วก็ใช้ระยะเวลาอยู่หลายปีจนพร้อมถึงกระโดดออกมาทำเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีโอกาสไปอุดหนุนน้องชายผมเนี่ยผมอยากให้ลองพวกเมนูแซนด์วิชมันคือขนมปังที่เขาพยายามคราฟขึ้นมาเองไม่ได้ไปซื้อมาหั่นอะไรง่ายๆอย่างนี้มันผ่านการฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้ลองผิดลองถูกมานานหลายปีมากกว่าจะไปเป็นนี้แล้วกว่ามันจะมาเป็นไอเดียนี้ได้เนี่ยมันเลยจะเข้ามากับเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเคยติดกับผู้ชมทางบ้านไว้แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณคุณบิลลี่อานิกี้5834ด้วยครับสำหรับซัพพอร์ตเตอร์เดือนที่11ครับ138กิ่งจางผมไปมา4 รอบแกงฮังเลลาบคั่วเดอะเบสเมียเหนือชอบครับนี่คนมาคอนเฟิร์มเมียเหนือคอนเฟิร์มแล้วขอบคุณคุณบิลลี่นะฮะอร่อยมากขอบคุณคุณออดี้ด้วยนะฮะอาหารขนมปังกาแฟอร่อยมากครับร้านนี้ขอบคุณครับคุณออดี้ไปลองทานมาแล้วเหรอคือสิ่งที่ผมจะพูดคือ
ผมเคยแนะนำคนทางบ้านไปว่าในจุดเปลี่ยนชีวิตของผมก่อนที่ผมจะย้ายไม่ใช่ย้ายแต่ตอนก่อนที่ผมจะเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วมันก็เปลี่ยนชีวิตผมพี่บวงจำได้ไหม เฮ้ยนี่ลุงจีมาคอนเฟิร์มนะ อุ้ ฟ ย องน้องชายพี่บิ๊กนิสัยน่ารักมาก เฮ้ย ไม่เคยพูดคำว่ากระเจียวเลย ไม่เข้าใจว่าทำไมพี่บิ๊กเป็นแบบนี้ เฮ้ยชื่อลุงจีสวัสดีครับผมขออนุญาตพี่บวงเราเซตติ้งให้ลุงจีมีฟันเฟืองได้ไหมพี่บวง ได้ มัน เผื่อ ทำ ลุงจีอยากจะฟันใคร มันต้องทำไง เป็นยั อะ งไงเนี่ย ทำไงอะพี่บวงบอกผมเลย เดี๋ยวนะมันจะกดเป็นแอดมินได้อะถ้าเป็นเจ้าของช anel อะแต่ของผมกดไม่ได้ต้องให้พี่บิ๊กกดมั้ง มันมีแต่ add as moderator add as moderator นั่นแหละ ก็คือมันไม่ จะ มันไม่ได้รบกวนลุงจีใช่ไหมลุงจีจะมีฟันเฟืองเฉยถูกไหม ใช่แค่นั้น ขอบ จะ คุณ เป็นมอดของช่องนี้ อ้าวอันนี้ต้องกดอันไหนพี่บวง เป็นStandard เดี๋ยวนะ ไม่ได้ ก็ได้นะเอาเป็น managing moderator ก็ได้เหมือนกันอะ ได้เหมือนกันนะใส่ฟันเฟืองให้ลุงจีแล้วขอบคุณลุงจีมากนะฮะช่วยโปรโมท ลุงจีเดี๋ยวผมกลับไปงวดนี้อย่าลืมไปทานร้านน้องผมนะฟองแม่งเรียบร้อย แบบผ้าพับไว้พูดจาน่ารักพูดน้อยเสียงเบาก็ เรียกว่าคนละขั้วพี่บวง สุดคนละขั้วจริงๆเชยลุงจีมีเฟืองแล้วพี่บิ๊กแม่งผ้าปิดกระดอเผยผ้าให้เห็นกระดอเป็นระยะเรียกว่าแพมค่อยๆโชว์ไปอย่าไปโชว์เยอะน้องคนมันไม่เสียว เหมือนแบบที่ป้าใหญ่ๆเขาโชว์ใน TikTok เทรนก่อนหน้าเนี่ย เหมือนที่พ่อพี่บวงโชว์หนังไข่ แบบไม่ใช่พ่อผมไม่ได้โชว์ ใช่ คือไอ้เชี่ยกลับมาเรื่องเดิมพี่บวงไอ้ไม้สัตว์ ผมเคยบอกหลายคนไปว่าสิ่งที่มันเป็นแรงบันดาลใจผมให้ผมไปญี่ปุ่นเนี่ยผมมีแรงบันดาลใจเยอะมากและช่วงนั้นนะผมเสพงานญี่ปุ่นเยอะแล้วที่ผมเคยนำเสนอไปว่างานที่มันมีผลกับผมมากๆเนี่ยมันคือ3ชิ้นอันนี้ผมเคยพูดไปแล้วหลายครั้งแต่ผมพูดอีกรอบหนึ่งว่างานที่มันเป็นเหมือนภาพแรงบันดาลใจให้เราเห็นว่าไอ้เหี้ยสังคมที่เราอยู่กับสังคมที่เราอยากไปสัมผัสมันต่างกันได้ขนาดนี้เนี่ยอันหนึ่งคือภาพยนตร์ที่ชื่อว่า Little Forest อีกอันหนึ่งชื่อว่า Wood Job แล้วอันที่3เนี่ยก็คืองานของจิบลิทั้งหลายที่ผมเสพแบบหนักยับมากๆเลยเนี่ยอันเนี้ยเป็น3งานที่เป็นเหตุผลหลักๆเลยแต่ว่ามันยังมีภาพยนตร์อีกส่วนหนึ่งวันเนี้ยผมตั้งใจจะเอามานำเสนอให้กับทุกคนได้รู้เพราะว่าช่วงเวลามันผ่านไปนานมากแล้วผมว่างานแบบเนี้ยปัจจุบันมันหาดูได้ยากมากงานที่เป็นงานฟีลกู๊ดพอมึงดูภาพยนตร์แล้วมึงรู้สึกว่าชีวิตมึงมีความหวังโลกนี้แม่งดูสวยงามมันมีอะไรที่มันดูซอฟต์มันดูน่าอภิรมย์ในการใช้ชีวิตเนี่ยผมเลยต้องการจะเอามาแนะนำซึ่งภาพยนตร์5เรื่องนี้เรื่องหนึ่งในนั้นคือเรื่อง Bread of Happiness เรื่องแรกขนมปังแห่งความสุขนี่เลยพี่บวงผมไม่รู้ว่าทางบ้านเคยเห็นหรือเปล่าแต่ว่าภาพยนตร์เหล่านี้เนี่ยมันจะหาดูค่อนข้างยากเป็นภาพยนตร์ก่อนปี2010ซะส่วนใหญ่เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีผลกับการตัดสินใจของผมเยอะอยู่พอสมควรมันเข้ามาแล้วมันก็เปลี่ยนมุมมองทัศนคติในการเลือกสังคมอะไรหลายๆอย่างการทำงานการใช้ชีวิตแล้วเรื่อง Bread of Happiness เรื่องนี้แหละผมไม่รู้ว่าชื่อญี่ปุ่นชื่ออะไรแต่ภาษาอังกฤษถ้าไปกดดูคือขนมปังแห่งความสุขภาพยนตร์เรื่องนี้คือภาพยนตร์ที่ทำให้น้องชายผมเริ่มมาสนใจนวดขนมปังเลี้ยงยีสต์แล้วก็สุดท้ายเวลาผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ย10 กว่าปีแล้วน้องผมก็มีร้านอาหารเป็นของตัวเองก็มาจากภาพยนตร์เรื่องนี้อันนี้คือตัวเปลี่ยนชีวิตน้องผมอีกเรื่องหนึ่งอยากจะแนะนำให้หลายๆคนไปดูเนี่ยมีคนบอกชื่อญี่ปุ่นแล้วชิอาวาเซโนปังนะและใครที่ไม่เคยชมนะภาพยนตร์5เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ฟีลกู๊ดที่ผมอยากแนะนำมากๆเลยมันมีผลกับผมมากๆอันนี้เรื่องแรกเรื่องที่2เรื่องนี้พี่บวงเคยเห็นไหมไม่เคยฮะเรื่องนี้โคตรมีความหมายกับผมแล้วเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่ผมมาเริ่มเปิดร้านอาหารกับร้านกาแฟที่ไต้หวันเรื่องนี้ชื่อเรื่องภาษาญี่ปุ่นชื่อเรื่องชินยะโชคุโดชื่อภาษาอังกฤษของมันคือ Midnight Diner Tokyo Storyมันเป็นซีรีส์มี2ซีซั่นมีใน Netflix ด้วยมั้งแต่ผมไม่รู้ว่าเขาถอนเรื่องนี้ไปยังไอ้เชี่ยพี่บวงเรื่องเนี้ยแม่งดีมากๆเลยคือไม่ว่าจะเรื่อง Bread of Happiness หรือชินยะโชคุโดเนี่ยสิ่งที่มันสำคัญมันไม่ได้เป็นเรื่องของการแข่งขันแต่ทุกเรื่องมันจะสื่อให้มึงเห็นถึง
คอนเน็กชันระหว่างมนุษย์การที่มึงอุทิศตัวเองในการทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วสิ่งที่มันมีมากกว่าเรื่องของธุรกิจที่ว่ามึงขายสิ่งนี้เขาจ่ายตังค์มาแต่มันเป็นความสัมพันธ์ของมึงกับลูกค้าที่มึงได้แล้วเรื่องชินยะโชโคโดเนี่ยเป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ตัดสินใจมาเปิดร้านอาหารตอนเที่ยงคืนที่ไม่ค่อยมีใครแดกก็จะมีลูกค้าแปลกๆมาที่มาเฉพาะตอนกลางคืนเนี่ยแล้วมันก็เกิดเป็นความสัมพันธ์ของผู้ชายคนหนึ่งที่คอยทำอาหารให้ผู้คนแล้วก็พูดคุยแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนเรื่องนี้เพลงประกอบโคตรดีมันมีเพลงประกอบหลักอันนึงอะถ้าเกิดว่าใครเคยดูแล้วนะเพลงประกอบหลักมันชื่อเพลงว่าโอโมอิเดะโอโมอิเดะแปลว่าความทรงจำก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมพูดไปหลายครั้งแล้วว่าความทรงจำที่ดีอะมันมีค่ากับการใช้ชีวิตระยะยาวมากอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ส่งผลกับผมมากให้ผมหันเหการใช้ชีวิตจากแวดวงการเงินทำงานออฟฟิศแล้วก็ลองมาเดินหาตัวตนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเรื่องที่อยากแนะนำมากนะไปลองกดดูได้เรื่องที่3เรื่องนี้พี่บุ๋มเคยเห็นไหมโหเก่ามากอันนี้ไม่เคยเห็นฮะแนะนำมากเลยอันนี้ชื่อเรื่องว่าภาษาอังกฤษคือ Always Sunset on the Third Street มันเป็น3ตอนอะเป็นเหมือนไตรภาคอะบางคนมองว่ามันเป็นซีรีส์บางคนมองว่ามันเป็นหนัง3ตอนอันนี้เก่ามากแต่ผมโคตรแนะนำให้ดูเลยเพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ดูแล้วแบบเชื่อไหมฟีลกู๊ดเหี้ยๆเลยมันเป็นเรื่องราวของคนต่างจังหวัดเป็นชุมชนหนึ่งที่แบบว่าก็อยู่กันแบบจนๆนะไม่ได้มีอะไรหวือหวามากแต่มันเป็นความสัมพันธ์ของชุมชนที่ยุคสมัยในอนาคตคนในอนาคตที่อยู่แบบเมืองอยู่แบบอินเทอร์เน็ตอยู่แบบอินดิวิว a ลิซึมอ่ะมันจะขาดหายไปเลยเรื่องเนี้ยแม่งคือสิ่งที่แม่งเก็บรวมความสัมพันธ์ของสังคมมนุษย์เล็กๆเอาไว้แบบสวยงามแล้วก็น่าอบอุ่นมากมันทำให้เห็นว่าชุมชนต่างจังหวัดหรือการอยู่กันของคนสมัยก่อนอ่ะแม่งน่าอยู่ขนาดไหนอันนี้เป็นเรื่องราวหลังเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่2แล้วก็พูดถึงปฏิสัมพันธ์ของคนในเมืองเล็กๆที่โคตรดีบทดีเนื้อเรื่องดีตัวละครดีมากแนะนำนะฮะเรื่องต่อไปเรื่องนี้โอ้โหอันนี้ไม่น่าเคยเห็นละอันนี้จะหาดูยากสัสๆเลยเพราะว่ากว่ากูจะเอาภาพนี้กลับมาได้นะกูนั่งเสิร์ชเป็นวันเลยพี่ผมว่ากูจะหาเจอกูจำได้ว่ากูเคยดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วมันส่งผลกับกูมากแต่กูจำชื่อไม่ได้ก็ให้แฟนมาช่วยหาเรื่องนี้เนี่ยน่าจะชื่อว่าภาษาอังกฤษนะชื่อ Village Photo Book หรืออีกชื่อหนึ่งบางคนก็จะพิมพ์ว่า Photo Album of the Village ปี 2004 เรื่องนี้แหละทำให้ผมเริ่มต้นถ่ายภาพพี่บวงคือมันเป็นเรื่องของสังคมต่างจังหวัดหมู่บ้านเหมือนที่ผมไปที่ญี่ปุ่นอ่ะเป็นหมู่บ้านที่คนมันเริ่มน้อยลงทุกปีแล้วก็ลูกหลานคนรุ่นใหม่พอมันเติบใหญ่มันก็เข้าเมืองหลวงเข้าโตเกียวเข้าโอซาก้าอะไรเงี้ยไปหางานทำแล้วก็ไม่กลับมาความคึกคืนและประชาชนความแออัดในหมู่บ้านมันก็เริ่มลดน้อยถอยลงไปแล้วหมู่บ้านนึงเนี่ยมันกำลังจะโดนทุบทิ้งไปหมดเลยเพราะว่าเขาจะเอาพื้นที่เนี่ยไปทำเป็นเขื่อนอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมันมีส่วนของเรื่องจริงมานิดๆหน่อยๆแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นพล็อตหลักของเรื่องนี้ก็คือว่าหนึ่งในสมาชิกของคนในหมู่บ้านเนี่ยเป็นช่างภาพอันนี้คือเรื่องมันเก่ามากนะแล้วความตั้งใจของเขาคือเขาอยากจะถ่ายภาพบรรยากาศของคนในหมู่บ้านเก็บเอาไว้ในฐานะก็คือก่อนที่หมู่บ้านจะโดนทุบใช่มันมีความทรงจำอะไรหลายๆอย่างที่คนสมัยก่อนมันไม่สามารถเซฟได้เหมือนคนสมัยนี้แล้วในฐานะช่างภาพที่เขาไม่ได้แค่ถ่ายภาพเพื่อขายงานอีกจิตวิญญาณหนึ่งของคนถ่ายภาพคือการบันทึกความทรงจำแล้วมันเป็นความหมายที่มันลึกซึ้งมากของคนที่อุทิศตัวเองให้กับการบันทึกภาพผมเลยมีความสนใจในการที่จะมาลองถ่ายภาพคือภาพยนตร์เรื่องนี้เลยแล้วผมก็เลิกถ่ายภาพเนี่ยไม่ใช่แค่จากเซียนกบที่แนะนำแต่มันก็เป็นรายละเอียดความสำคัญของสิ่งที่ภาพยนตร์เรื่องนี้มันมอบให้ว่าอะไรคือความหมายและเหตุผลของการถ่ายภาพของคุณอะไรประมาณนี้ซึ่งผมก็ไม่ได้ completely เลิกถ่ายภาพไปหรอกเพียงแต่ว่าเรื่องนี้มันให้เห็นว่าอะไรคือคุณค่าเชิงลึกอะไรคือคุณค่าที่มันเป็นคุณค่าแบบหยาบๆประมาณนี้อันนี้Village Photo Book นะฮะแนะน
เรื่องสุดท้ายที่เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่มีผลแล้วก็ผลักดันให้ผมไปญี่ปุ่นคือเรื่องนี้นี่พี่วงเคยเห็นไหม โอ้ไอ้ดีพาร์เจอร์นี่ผมจะนึกไปถึงอีกเรื่องหนึ่งอะดิ ไอเรื่องไหนเรื่องที่มันเป็นสองคนสู้กันเป็นมาเฟียเฮียตำรวจกับโจรใช่ไหม ใช่ไหม คนละเรื่องกัน หนังดัง นั่นหนังดัง แต่ว่าอันนี้ดีพาร์เจอร์อันนี้ก็เก่าพอสมควรแต่ไม่ได้เก่ามาก ย้อนดูได้คอนเซปต์คร่าวๆมันคือเช่นเดียวกันแหละ เรื่องของปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์กับคุณค่าของการมีมิตรภาพที่ดี ผู้ชายคนนี้เป็นนักเชลโลที่อุทิศตัวเองในการเป็น professional ในเรื่องของการเล่นดนตรี แต่ว่าชีวิตมันไปต่อไม่ได้ มันหาตังค์ไม่ได้ มันก็เลยต้องกลับบ้านต่างจังหวัด ซึ่งผมคิดว่าโมเมนต์แบบนี้ของชีวิตคนจำนวนมากในเจเนเรชันเรา หรือเจเนเรชันไหนก็ตามมันเจอกันเยอะมาก คือสิ่งที่มึงเรียนมามันไปต่อไม่ได้ แล้วมึงต้องหาหนทางใหม่ แล้วผู้ชายคนนี้มันก็กลับบ้านเก่าไป แล้วไปเจอคนรู้จักแถวบ้านที่ทำอาชีพแต่งหน้าศพ แต่งหน้าศพก่อนที่มึงจะเอาไปทำพิธีแล้วก็ฝังลงไปไปเจอแล้วก็ได้เข้าใจความหมาย แล้วก็เลยเริ่มมาลองทำอาชีพหนึ่งที่ตัวเองไม่ได้คิดไม่ได้ฝันเลยว่ากูจะมีโอกาสมาทำอะไรแบบนี้เหรอแล้วสุดท้ายมันกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่มันมีความหมายแล้วมันทรงพลังกับเขามากๆเรื่องแบบเนี้ยมันทำให้กูเริ่มออกมาจากความตื้นเขินและโง่เขลาของชีวิตเก่าๆที่กูเคยผ่านมาผมเลยตั้งใจว่าอยากเอาอีก5เรื่องนอกเหนือจาก Little Forest Wood Job ที่เคยเอามานำเสนอแล้ววันนี้เอาอีก5เรื่องมาเพิ่มเติมหลายคนอยากให้มาพูดเรื่องภาพยนตร์นะฮะก็ประมาณนี้มีคนบอกว่าสนใจอยากมาออกรายการภาพยนตร์ไหมครับพี่ฮะถ้าสนใจเดี๋ยวผมทักไปหาคือยังไงนะครับรายละเอียดมันเป็นยังไงครับแต่ว่าถ้าเป็นรายการเกี่ยวกับหนังผมอาจจะไม่สนใจผมไม่ได้แบบมีความ expertise หรือว่าความสนใจด้านหนังสักเท่าไหร่ทักมาหาผมก็ได้ไม่ต้องไปคุยกับพี่บวงคุยกับผมเป็นไงพี่บวง5เรื่องนี้มีเรื่องไหนพี่บวงเคยดูหรือสนใจอะไรบ้างไหมฮะไม่เคยดูเลยสักเรื่องไม่สนใจเลยเหรอคอนเซปต์เล่าไปซะเยอะไอ้เหี้ยโอ้ขอบคุณพี่เน็ตด้วยครับสำหรับ5กิฟต์เมมขอบคุณพี่เน็ตปานว่านะครับพี่เน็ตคิดถึงนะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เน็ตคือผมก็ไม่รู้ว่าจะไปหาดูจากที่ไหนด้วยส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งผมก็เป็นคนที่แบบว่าผมไม่ได้ชอบดูหนังจากแบบแค่โปสเตอร์หรือว่าคอนเซปต์หนังผมก็ชอบดูหนังจากแบบเขาเรียกว่าอะไรกระแสเทเลอร์แล้วชอบงั้นถ้าเกิดว่าเราคุยกันเรื่องภาพยนตร์แล้วเนี่ยผมขออนุญาตนำเสนองาน Golden Globe Award ประจำปีที่เพิ่งผ่านไปได้ไหมพี่บวงนี่เลยอาทิตย์ผมเห็นมีมีมอยู่อาทิตย์ที่ผ่านมานี้มีงาน Golden Globe Award ครั้งที่83นะฮะเพิ่งประกาศไปเราจะมาดูกันคร่าวๆว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างกับงานที่ได้รางวัลไปแล้วนี่สำหรับ Best Motion Picture Drama นะพี่บวง5เรื่องนี้ที่ผมเคยเอามานำเสนอคือ Frankenstein พี่บวงจำได้ไหมอันนี้ก็คือ nominated แต่ว่าไม่ชนะที่ชนะคือ Hamnet นี่ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากงานของเชคสเปียร์มั้งแบบ1บทละครที่แบบดังมากๆแล้วก็เอามาทำเป็นภาพยนตร์แล้วก็ได้รับรางวัลแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้ชอบดูหนังจ๋าๆอาจจะดูยากสักเล็กน้อยแต่ว่า Frankenstein สนุกนะฮะ It was just accident ที่ผมไม่รู้จัก Sentimental Value ก็ไม่แน่ใจไม่ค่อยเยอะแต่ Sinner นี่ทุกคนน่าจะเห็นกันเยอะพี่บวงอันนี้เป็นเหมือนหนังฟอร์มยักษ์อยู่แล้วก็หลายคนก็แนะนำว่าซันนี่ก็แนะนำเรื่องนี้มาชิงรางวัลแต่ไม่ได้นะ Secret Agent ผมก็ไม่รู้จักBest Motion Picture พี่บวง Musical or Comedy Blue Moon อันนี้ก็ถ้าไม่ได้เป็นคอหนังอาจจะดูยากมันเป็นค่อนข้างคล้ายๆแบบอเมริกันย้อนยุคสมัยแบบว่าคล้ายๆพวกแบบมาเฟียอะไรประมาณนี้ก็มีความแบบว่าวิจิตรการตา
แต่ที่น่าสนใจมากๆสำหรับผมคืออันนี้บูโกเนียอันนี้เป็นหนังเกี่ยวกับอะไรอ่ะผมยังไม่รู้เลยว่ามันเกี่ยวกับอะไรแต่มันเป็นทีมงานเดิมผู้กำกับคนเดิมที่ทำงานที่โคตรดีใน2 ปีที่ผ่านมาชื่อเรื่องว่า Poor Things เรื่องนั้นโคตรดีพี่บ่งผมแนะนำอ๋อไอ้พัวติงเคยเห็นของเอมมาสโตนแล้วผู้กำกับคนนี้กับเอมมาสโตนคือมันทำงานเข้าขากันมากมันทำงานกันออกมา 3-4 งานแล้วพี่บ่งอีกอันนึงที่ผมเคยแนะนำไปเรื่องอะไรนะ Three Kind of Happiness อะไรสักอย่างที่ผมเคยแนะนำพี่บ่งไปอะที่มันเป็นเรื่องของก็ทีมเดียวกันเลยแล้วไองานบูโกเนี่ยเป็นงานใหม่หาดูยังไม่ได้มั้งตอนนี้ไม่รู้ว่าเข้าลงแล้วหรือเปล่านะแต่อันเนี้ยคือผมโคตรรอเลยผมแนะนำมากๆว่าน่าจะดีมากๆแล้วพอได้เป็นหนึ่งในงานแบบ nominated ผมรู้สึกว่าต้องดูแต่ผมยังไม่ได้ดูอันนี้ก็น่าดูมากมาร์ตี้สุพรีมรู้สึกว่าคนเล่นจะเป็นใครนะไอ้ดูนป่ะพระเอกดูนมาร์ตี้สุพรีมเนี่ยมาพระเอกดูนมันชื่ออะไรวะชื่อจำชื่อไม่ได้แล้วทิโมตี้ชาลาเมตเรื่องนี้เขาเล่นเป็นนักปิงปองเป็นแบบว่าเด็กวัยรุ่นที่ทิ้งทุกอย่างกูไม่สนชีวิตกูจะต้องทำอะไรแต่กูจะแบบฝึกซ้อมให้เป็นนักปิงปองมืออาชีพอะไรเงี้ยแล้วก็ได้รับการรีวิวค่อนข้างเยอะว่าน่าสนใจมากไม่รู้ว่าทางบ้านดูกันหรือยังนะน่าดูมากเรื่องนี้อันนี้ก็น่าดูมากพี่บวง No Other Choice ผมก็เห็นอยู่ไอ้ No Other Choice เนี่ยน่าดู No Other Choice นี่หนังเกาหลีถ้าเกิดว่าจะให้แบบว่าขายสั้นๆนะเป็นเรื่องของครอบครัวคือมันจะเสียดสีทุนนิยมโลกสังคมทุนนิยมในปัจจุบันที่คล้ายๆกับไอ้เรื่องที่ได้รางวัลไปหนังเกาหลีอันก่อนนี่มันชื่อเรื่องอะไรนะถ้าผมจะไม่ผิดเป็นคนทำคนเดียวกันว่าพาราไซต์ใช่ปะพาราไซต์ผมไม่แน่ใจว่าคนทำคนเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าคอนเซปต์หนังคล้ายๆกันเสียดสีทุนนิยมผมจำว่าได้ว่าเหมือนในเทรลเลอร์มันมีขึ้นอยู่นะว่าเป็นคนสร้างคนเดียวกันคนเดียวกันเหรอน่าสนใจอยู่นะน่าดูมากอันนี้มันจะเป็นลักษณะของครอบครัวละคือเราจะเห็นว่าทุกวันนี้เนี่ยคนจำนวนมากอวดแล้วก็คงสเตตัสชีวิตของตัวเองผ่านการมีครอบครัวที่สมบูรณ์แล้วครอบครัวนี้ก็เป็นครอบครัวทั่วไปที่อวดเหมือนครอบครัวอื่นๆแต่งตัวดีภูมิฐานมีงานมีลูกมีเต้าครอบครัวอบอุ่นอะไรประมาณนี้นี่เขาบอกว่าคนละคนไม่ใช่พาราไซต์โอบอยผมจำผิดคนทำงานโอบอยก็หนังดีเหมือนกันแล้ววันดีคืนดีเนี่ยคนที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้านไม่ใช่หัวหน้าครอบครัวเนี่ยก็คือคุณพ่อเนี่ยสูญเสียงานจนครอบครัวจากที่พรีเซนต์ชีวิตที่เราอยู่ปกติมีงานมีรถขับมีเรื่องดีๆทุกอย่างมันเริ่มมาลายหายไปแล้วมันก็เลยเกิดเป็นความเครียดของคนในบ้านที่อวดชีวิตความสมบูรณ์แบบมาตลอดจนมันบีบให้ไอ้เหี้ยคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวหรือคุณพ่อเนี่ยจะต้องไปหางานแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยไปหางานแล้วไปหางานเล่าแม่งหางานไม่ได้พี่บวงจนเงินมันหมดตัวแล้วพอเงินหมดปุ๊บก็โดนเมียด่าเมียก็แบบบ้านจะแตกเอามันเลยกลายมาเป็นคอนเซปต์หนังที่ชื่อ No Other Choice ก็คือความเครียดของผู้ชายคนหนึ่งที่จะต้องแบกรับหน้าตาและครอบครัวของตัวเองโดยการที่เขาตัดสินใจที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะอะไรก็ตามเพื่อให้กูจะได้กลับเข้าไปทำงานในระบบอีกครั้งหนึ่งนี่เชี่ยแล้วก็ถ้าใครดูเทรลเลอร์ก็คือมันถึงขั้นที่ต้องแบบแม่งต้องฆ่าคนเพื่อให้แบบว่ากูให้กูได้งานมาอะไรประมาณเนี้ยผมรู้แค่นี้คร่าวๆตามเทรลเลอร์ผมนึกว่ามันคือไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็เลยไปเป็นนักฆ่ารับจ้างฆ่าคนมันต้องการเป็นแนวนั้นมันต้องการทำงานเฉยๆพี่บอกแต่ว่ามันมีคนแข่งหางานเยอะไงในแบบรูปแบบสังคมที่คนมันแย่งงานกันแล้วก็ทุกคนไม่ได้แบบมีงานแบบปกติแล้วอะคือมันเสียดสีทุนนิยมอินเทอร์เน็ตในโลกปัจจุบันมากๆนะน่าสนใจส่วนอันนี้ผมไม่รู้จักนะก็พูดไม่ได้แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยผมไปดูอันนี้มาพี่บวงเรื่องอะไรเนี่ย One Battle After Another Leonardo DiCaprio และนี่ถูก nominated เหมือนกันOne Battle After Another สนุกมากเป็นเรื่องเสียดสีการเมืองและสถานการณ์ความขัดแย้งในปัจจุบันคอนเซ็ปต์ประมาณว่าอเมริกาในอนาคตเนี่ยคนที่มันโปรฝั่งขวาแม่งชนะยาวเลยพี่บวงแล้วมันกดฝั่งซ้ายจนฝั่งซ้ายแม่งเครียดมากๆจนมันเกิดการปฏิวัติก็คือมันไอ้เหี้ยฝั่งขวาก็ออกเรื่องแบนอบอร์ชั่นเรื่องของการอะไรการคอนโทรลก็คือเละเทะคนฝั่งซ้ายมันไม่มีสิทธิ์มีเสียงแล้วมันก็เลยกลุ่มคนที่เรียกว่า
กลายไปเป็นซ้ายสุดโต่งแล้วก็ตั้งตัวเองเป็นกลุ่มปฏิวัติแล้วก็ต่อสู้กับรัฐบาลแล้วชื่อเรื่องของคำว่า one battle after another เขาก็จะสื่อให้เห็นว่าความขัดแย้งทางการเมืองมันมีการต่อสู้ในหลากหลายรูปแบบแล้วมันก็สู้กันมาตลอดแต่ว่ามันไม่เคยจบแล้วเมื่อมึงสู้ศึกนี้เสร็จเดี๋ยวมันก็จะเกิดศึกใหม่แล้วสิ่งที่หนังมันฉายให้เห็นก็คือจะเป็นยุคของคนกลุ่มหนึ่งที่เลือกสู้โดยการใช้ความรุนแรงแล้วเขาก็จะส่งต่อการต่อสู้นี้ให้กับคนรุ่นลูกไปแต่เขาจะส่งแบบไหนเขาจะส่งอุดมการณ์แบบเดิมไปหรือคนรุ่นใหม่มันจะต้องสู้และเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอีกแบบหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้แต่มันก็เป็นการต่อสู้อีกรูปแบบหนึ่งผมคิดว่ามันได้แง่มุมแง่คิดค่อนข้างเยอะถ้าใครที่มีความอินสนุกกับวัฒนธรรมอเมริกาหรือชอบเรื่องของการเมืองนะทำดีมากสนุกมากผมเพลิดเพลินมาก2 ชั่วโมงครึ่งเรื่องนี้เพิ่งดูเมื่อคืนแต่ว่าอ้าวนี่ไงแล้วกลายเป็นผู้ชนะด้วยนะพี่บง Best Motion Picture นะ One Battle After Another สนุกมากชนะทีนี้แต่ขาดทุนเหรอขาดทุนเหรอผมว่ามันอาจจะยังเก็บเงินได้ไม่หมดต้องรอแป๊บนึงอยากให้ลองดู Perfect Day หนังญี่ปุ่น2 ชั่วโมงกว่าๆเล่าชีวิตเรียบง่ายของลุงคนหนึ่งตัวแสดงหลักคนเดียวเลยเรื่องนี้ผมเซฟเก็บไว้แต่ว่ายังไม่ได้ดูต้องดูแน่นอนพี่บงเคยเห็นไหมหน้าปกเป็นเหมือนคนลุงพาโลงคนหนึ่งหนังแบบฟีลกู๊ดเหมือนกันไม่เคยเห็นเลยไม่เคยเห็นนะเรื่องนี้แนะนำหลายคนนะแต่ผมยังไม่ดูแต่ผมเซฟเก็บไว้เรามาดูโลกของ Best Motion Picture นิดนึงพี่บง Animated อาโก้รู้จักไหมไม่รู้จัก Demon Slayer รู้จักไหมอันนี้เคยเห็นอยู่นี้มันเป็นการ์ตูนมาก่อนคิเมสึโนยายบะ Infinity Castle นะได้รับ nominated ไปผมยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะแต่หลายคนน่าจะเป็นแฟนหลายคนก็บอกว่าเป็นแอนิเมชันที่ดีของปีแต่ผมไม่ได้ดูอันนี้อะไรเนี่ยเอลิโอเหรอมันยังไม่ดูนี้ก็เคยเห็นผมยังไม่เคยดูนะแต่ไม่ได้ดูผู้ชนะคืออันนี้ครับพี่บวง K-pop Demon Hunter นี่ไม่เป็นกระแสอยู่ช่วงนึงนี่คือมีน้องผู้หญิงหลายคนส่งมาบอกว่าพี่มิกต้องดูให้ได้นะคะเรื่องนี้ได้โปรดหนูขอแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันต่างวัยไปนิดนึงมันอาจจะไม่เข้าวัยผมนะแต่ผมรู้ว่าที่มันดังเพราะว่าเนื้อเรื่องมันดีแล้วมันมีเพลงประกอบที่มันดังที่มันมีคนคอฟเวอร์เยอะที่มันร้องอะไร We go we up the moment เพลงที่อะไรสักอย่างนึงที่คนมันร้องเยอะแล้วเสียงมันสูงพี่บอกเคยเห็นไหมมันเป็นเทรนด์อยู่ในเคยเห็นในช็อตสักพักนึงเพลงเพราะหลายคนคงจะแฮปปี้นะฮะที่เรื่องนี้ได้อันนี้เป็นเรื่องที่ผมสนใจแต่ว่าผมยังไม่ดูคือ Little Amelia เนี่ยเหรอผมรู้สึกว่าอาร์ตเวิร์กประมาณนี้ผมชอบแล้วซูโทเปียพี่บงซูโทเปียภาคแรกผมไม่เคยดูภาคแรกสนุกภาค2ผมยังไม่ได้ดูได้รับ nominated เหมือนกันแต่ว่านะผู้ชนะได้เป็น K-pop Demon Hunter นะฮะอันนี้Best Motion Picture Non English เรื่องอื่นผมไม่รู้จักเลยรวมหนังที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษไม่ใช่หนังภาษาอังกฤษเนี่ยมีสีรัฐมี Secret Agent มี Voice of Hindrajab แล้วเนี่ยแล้วผมก็รู้จักอยู่อันเดียวแล้วก็เชียร์อยู่อันเดียวก็คือ No Other Choice ของเกาหลีอันนี้นะฮะแต่ว่าผู้ชนะคือ Secret Agent พี่บวงหนังแบบไม่บราซิลก็แนวแบบสเปนเม็กซิโกให้ผมเดาๆนี่ไงบราซิลนี่สำหรับ Best Performance ผู้หญิงนะฮะอีวาวิกเตอร์จากเรื่อง Sorry Baby เจนนิเฟอร์ลอเรนซ์จากเรื่อง Die My Love อันนี้ก็น่าสนใจมากผมมาแนะนำเรื่อง Die My Love เนี่ยกดเข้าไปได้ไหมเป็นหนังหลังจากที่เจนนิเฟอร์ลอเรนซ์คลอดลูกไปแล้วนะฮะได้กลับมาเล่นภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่งเรื่องนี้เศษสีชีวิตของคู่รักที่ชอบเลิฟบอมมิ่งกันพี่บวงคือพี่บวงเคยเห็นคู่รักข้าวใหม่ปลามันหอมหวานถ่ายรูปอวดสังคมตลอดเวลาแบบโหกูรักกันแบบว่ากระเจียวที่จะแทรกเข้ามาในหลืบคอเลยแบบมันแทบจะรวมร่างกันตลอดเวลาคือมันรักกันหยดมากๆแต่ว่าพอมึงแต่งงานแล้วมึงมีลูกไปเนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิงหลังจากที่คลอดลูกแล้วเนี่ย
มันมีหนึ่งในอาการแทรกซ้อนที่เรียกว่าเป็นซึมเศร้าหลังคลอดลูกพี่บวง แล้วพอมึงเกิดอาการนี้เนี่ยตัวละครหลักที่เป็นเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์เนี่ยเขาเล่นเป็นเนี่ยผู้หญิงที่เคยคลั่งรักมาก่อน แล้วมาประสบปัญหาซึมเศร้า แล้วกลายเป็นว่าซึมเศร้าถึงขนาดที่แบบว่ากูอยากจะฆ่าแฟนกูเลย ก็เลยกลายมาเป็นเรื่อง Die My Love นี่น่าสนใจมากเขาบอกว่า performance การเล่นนี่คือโหดจัดๆหมักๆนะฮะส่วนอันนี้คนที่ชนะคุณเจสซี่บัคลีย์ชนะจากเรื่องแฮมเน็ตที่เป็นบทละครจากเชคสเปียร์อันนี้ผมยังไม่ดูแต่ผมดูแน่นอน 100%จูเลียโรเบิร์ตกลับมาใน After the Hunt ผมไม่รู้จักยังไม่ได้ไปกดดูด้วยว่าน่าสนใจแค่ไหนแล้วก็คนนี้รีเนตไม่รู้จักเหมือนกันสองอันนี้ผมไม่รู้จักขออนุญาตข้ามนะฮะเอาที่น่าสนใจมาแนะนำคนทางบ้าน Best Performance by Male Actor ผู้ชายนักแสดงชายบ้างอันนี้พี่บวงน่าสนใจมากหลังๆเนี่ยประมาณ5ปีที่ผ่านมาเนี่ยเดเวนจอห์นสันเดอะร็อกแม่งเล่นเรื่องเฮียอะไรพังหมดตั้งแต่จูแมนจี้โคตรน่าเบื่อเลยมันไม่ดีอ่ะแต่ว่างวดนี้เขากลับมาเล่นเป็นเหมือนไบโอกราฟีเป็นชีวประวัติของตำนานเฮฟวีเวท MMA สมัยยุคบุกเบิกภาพยนตร์ชื่อเรื่อง The Smashing Machine ไอเชี่ยอันนี้น่าดูมากผมว่าเขาไม่ได้เล่นแบบภาพยนตร์ขายทำเอาตังค์แล้วอะแต่ว่าเล่นโชว์เพอร์ฟอร์แมนซ์ละอันนี้น่าดูนะฮะอันนี้เจอร์มี่แอลเลนไวท์สปริงทีนนี้รู้สึกจะเป็นภาพยนตร์ที่เป็นชีวประวัติของนักดนตรีชื่อดังบรูซสปริงทีนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดก็ใครที่ชอบแนวนี้ไปกดดูได้อันนี้โจเอลเอ็ดเกอร์ตันไม่รู้จักเรื่องเทรนดีมแต่ผมรู้จักคนนี้นะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าภาพยนตร์เรื่องอะไรอันนี้ไม่แน่ใจไมเคิลบีจอร์แดนถูกเสนอชื่อเรื่องซินเนอร์แต่ไม่ชนะผมคิดว่าพี่บอกดูซินเนอร์ยังเคยดูแบบว่าเป็นฉากๆใน YouTube ดูฟรีใน YouTube คือดูเป็นฉากๆใน YouTube ผมรู้สึกว่าไฮป์มันแรงมากนะแต่ว่าพอผมดูภาพยนตร์ทั้งหมดแล้วผมรู้สึกว่าผมมี expectation สูงเกินไปนิดหนึ่งมันไม่ได้แบบดีขนาดนั้นแต่มันดีนะแต่มันไม่ได้ดีขนาดแบบเชี่ยเป็นก๊อดอะไรขนาดนั้นนะส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันทำดีแต่ว่ามันจบแบบแฮปปี้เอนดิ้งซึ่งผมคิดว่าหนังแนวนี้แม่งไม่ควรจบแบบแฮปปี้เอนดิ้งอ่ะล่ะสำหรับผมนะอีกเรื่องหนึ่งนี่ออสการ์ไอแซคได้เสนอชื่อในเรื่องของแฟรงเกนสไตน์นะฮะก็ผมว่าเขาทำดีจริงนะเรื่องนี้แนะนำให้ดูแต่ผู้ชนะผู้ชายครับคนนี้พี่บวงรู้จักไหมปาโบเหรอปาโบเอสโคบาร์เหรอก็เฮียอะไรพี่บวงใช่เหรอคนเล่นปาโบเอสโคบาร์ในนาคอสเหรอใช่น่าจะใช่มั้งใช่บอกว่าใช่คนแสดงปาโบป่ะใช่คุณแวกเนอร์โมรานะฮะโมราเหรออันไงได้รางวัลชนะเลิศจากเรื่อง Secret Agent มาดูอีกสัก 2-3 หน้านะพี่บงถือเป็นการแนะนำคนทางบ้าน Best Performance by Female Actor in Motion Picture Musical and Comedy Amanda Seyfried The Testament of Anne Lee อันนี้ผมไม่รู้จักว่ะน่าสนใจมากเลยขอผมกดดูแป๊บนึงนะเชี่ยอันนี้น่าดูว่ะแต่ผมยังไม่เคยดูเทรลเลอร์เลยมาดูพร้อมทุกๆคนคนหนึ่งนำเสนอChase Infinity อันนี้ผมดูแล้วเล่นเป็นลูกสาวนะฮะ One Battle After Another ของ Leonardo สนุกอีกคนหนึ่งคนนี้ซินเทียเอริโวเล่นเรื่องวิกเก็ตป่ะใช่ป่ะพี่บอกเคยดูวิกเก็ตป่ะเห็นแต่เทเลอร์ผมพูดตรงๆอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันขัดใจคนทางบ้านหรือเปล่าไอ้ขี้วิกเก็ตโคตรห่วยเลยกูดูแล้วกูแบบ15 นาทีปิดเลยกูว่าแม่งหนังแม่งห่วยมากรู้แม่งคนแม่งชอบดูไม่ได้ไงแต่ว่าถ้าคุณชอบก็แล้วแต่คุณแต่ผมไม่ชอบเลยมาแค่15 นาทีหรือเปล่าพี่บิ๊กไม่นั่งดูไปก่อนหนังมันยาวพี่บวงกลางๆมันพีคหนังมันยาวแต่กูแบบไอ้เชี่ยมันเป็นมิวสิคอลที่ห่วยมากเลยสำหรับกูเอมมาสโตนนะฮะนำเสนอนักแสดงหญิงอีกครั้งหนึ่งของบูโกเนียแต่ว่าไม่ชนะแล้วก็เคทฮัดสัน
ของเรื่องซองซังบลูไม่รู้จักว่ะคนนี้แต่คนที่ชนะคือโรสไบรน์ชนะเรื่อง If I Had Legs I Would Kick You เรื่องนี้น่าสนใจมากพี่บุ๋มอันนี้มาขาย If I Had Legs I Would Kick You เรื่องคือ ถ้ากูมีขากูจะเตะมึง ถ้าแปลเป็นไทยคือกูมีขาก็เตะแน่แต่เรื่องนี้สะท้อนชีวิตของคุณแม่ในยุคปัจจุบันที่มึงจะต้องแฮนเดิลอะไรหลายๆอย่างในชีวิตก่อนหน้านี้มึงใช้ชีวิตมาเป็นเด็กสาวเนี่ยชีวิตมันไม่มีอะไรที่อะไรยากมีครอบครัวเลี้ยงดูปูเสือนะแต่พอมึงกลายมาเป็นแม่คนแล้วเนี่ยแล้วมึงเจอปัญหาทุกอย่างลุมเร้าไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับสามีห่วยลูกเคี้ยคนแถวบ้านมีปัญหาเพื่อนนิสัยไม่ดีแล้วในเรื่องเนี่ยผู้หญิงคนนี้เล่นเป็นนักจิตวิทยาอาชีพเก่าของแฟนผมพี่บวงก็คืออาชีพมึงมีหน้าที่รับเรื่องเครียดจากคนอื่นเข้ามาแล้ว มึงตัวมึงเองมึงก็เครียดอยู่แล้ว มึงจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่พยายามจะแบกโลกทั้งใบไว้แล้วเขาก็บอกว่างานนี้เป็นงานแสดงที่ดีที่สุดของนักแสดงหญิงคนนี้โรสเบิร์นคือเรียกว่าแบกทั้งเรื่องใครที่ต้องการจะไปเสพแนวแบบผู้หญิงแบกโลกนะฮะIf I had legs I would kick you ได้รับรางวัลชนะอ้าวแล้วคือในเรื่องเขาแบบว่าเขาเป็นคนพิการเหรอ ไม่เขาไม่ได้เป็นคนพิการพี่บอกแต่ผมไม่รู้ว่าทำไมต้องดูภาพยนตร์ผมยังไม่ได้ดูอันนี้เขาชนะเอามาขายก่อนเอามาแบบนำเสนอส่วน Best Performance สำหรับผู้ชาย in motion picture musical or comedy อีธานฮอคเล่นเรื่อง Blue Moon เป็นอเมริกันย้อนยุคเก่าผมไม่ได้สนใจมากแต่ดูได้ถ้าจะดูแต่ที่ผมสนใจคือเรื่องนี้พี่บ่วงจอร์จคลูนี่เล่นเรื่องเจเคลลี่คือเรื่องเจเคลลี่เนี่ยเป็นเรื่องแต่งที่คล้ายๆเรื่องจริงคนในงานก็ต้องโกเขาแซวว่าเรื่องนี้คือจอร์จคลูนี่เล่นเป็นตัวเองเรื่องมันคือเป็นดาราซุปเปอร์สตาร์ที่โคตรหล่อโคตรประสบความสำเร็จแต่ว่าเบื่อกับชีวิตตัวเองเพราะว่าประสบความสำเร็จเกินไปแล้วก็ต้องการจะหาความหมายชีวิตของตัวเองอีกทีหนึ่งแล้วในเรื่องเนี่ยจอร์จคลูนี่เล่นเป็นดาราซุปเปอร์สตาร์ที่ชื่อว่าเจเคลลี่ใช่ไหมแล้วเขามีเป็นเหมือนบัดดี้เพื่อนคู่หูเป็นอดัมแซนเลอร์นี่ไอเชี่ยน่าดูมากคุณอยู่น่าดูมากเรื่องนี้เคยเห็นเทรลเลอร์อยู่อีกคนหนึ่งที่ถูกนำเสนอคนนี้เจสซี่พาร์เมนคนนี้เล่นคู่กับเอมม่าสโตนมาหลายเรื่องนะก็แน่นอนว่าเป็นเรื่องบูโกเนียเช่นกันเป็นเหมือนแบบดูโอเล่นคู่กันมา 2-3 ปีแล้วว่ามันแบบเสพติดกันมากกับทีมเนี้ยทีมผู้กำกับกับนักแสดงชายหญิงนำอีกคนหนึ่งก็ลีอะไรเนี่ยเขาอ่านว่าอะไรเขาชื่อเขาว่าลียุงฮุนเหรอใช่ไหมชื่อเขาอ่านไงทางบ้านใครรู้จักคนนี้เล่นไอ้ยองบ่ลีบองฮยองเฮ้ยอ่านยากจังก็ nominated no other choice นะฮะแต่ว่าไม่ชนะแล้วก็ลีโอนาร์โดได้ nominated one battle after another แต่ผู้ชนะคือทิโมธีชาลาเมตชนะจากเรื่องมาร์ตี้สุพรีมหรือเรื่องนักปิงปองอันนี้น่าดูนะฮะอีบยองฮุนอีบยองฮอนอีบยุงฮุนไม่รู้อ่านไงอันนี้ Best Performance Female Actor in a Supporting Role นะเป็นบทรองมีคนนี้เล่นเรื่อง Weapons Weapon นี่ผมดูแล้วพี่บวงหนังสยองขวัญที่ชาโลคอสแนะนำสนุกเป็นไงดีทำดีมากไม่ได้เน้นแบบว่ามีจัมป์สแกร์เล็กน้อยแต่ว่าความน่าติดตามและการลำดับเรื่องดีมากน่าตื่นเต้นโอ้โหอารียนา กรานเด้ได้วิกเก็ตนะคือถ้าเรากูคือมึงไม่ควรจะเข้ามาเตะในนี้แต่ว่าก็แล้วแต่สโมสรเขาไม่ใช่เรื่องของกูนะฮะอันนี้เอลลี่แฟนนิงจากเรื่อง Sentimental Value ผมยังไม่ได้กดดูเรื่องนี้เลยไม่รู้ว่าน่าสนใจแค่ไหนนะฮะเอมิลี่บลันท์อันนี้น่าสนใจมากจากเรื่อง The Smashing Machine ก็เป็นภาพยนตร์ที่ The Rock เล่นนะอิงกาโอ้โหอะไรเนี่ยชื่ออ่านยากนะ Sentimental Value เหมือนกันไม่รู้จักแต่ผู้ชนะคือนี่คนนี้เล่นเรื่อง One Battle After Another
ภาพยนตร์ของ อืม ที่ เลโอนาร์โด เลโอนาร์โดเล่นได้ผู้หญิงไป2โรเลยนะโรหลักแล้วก็ supporting role แต่เล่นดีจริงอันนี้ผมยอมเล่นดีมากสำหรับ supporting role ฝ่ายชายนะฮะนี่อดัมแซนเลอร์ขึ้นมาเลยจากเรื่องเจเคลลี่เมื่อกี้นี้ของจอร์จคลูนี่ เจคเคลลี่อะ ผมชอบนะเวลาอดัมแซนเลอร์เขามาเล่นภาพยนตร์ที่ไม่ได้เป็นสไตล์เดิมของเขาเป็นแบบโรแมนติกคอมเมดี้เขาโดดออกมาเล่นพวกแบบแนวเครียดแนวแบบเถื่อนหรืออะไรเงี้ยมันดูมีมิติเยอะดี แต่ไม่ชนะนะฮะ แล้วก็คนนี้เบเนซิโอเดอโทโรอันนี้ผมก็ชอบ One Battle After Another เรื่องเดียวกับเลียวนาร์โดอันนี้เจคอบแฟรงเกนสไตน์อันนี้คนนี้เล่นเป็นแฟรงเกนสไตน์เลยก็เล่นดีมากอันนี้สมควรจะได้รับการนอมิเนเต็ดผมมองอย่างนี้พอลเมสกอลจากเรื่องแฮมเน็ตยังไม่ได้ดู แล้วก็ชอนเพนนี้ไม่ได้เห็นหน้านานแล้วนะพี่บงพี่บงรู้จักไหมโอ้โหผมขาวแล้วแก่แล้วชอนเพนนี้มาในเรื่อง One Battle After Another เรื่องนี้ได้รับรางวัลกันเยอะมากในปีนี้พี่บงหรือว่าได้ถูกเสนอชื่อกันเยอะมากแล้วผมว่าเขาเล่นเรื่องนี้โคตรดีเขาเล่นเป็นตัวแทนของขวาสุดโต่งเป็นพวก White Supremacist โอ้โหแล้วแม่งเล่นโคตรถึงไอ้เหี้ยเล่นแบบเจ็ดแม่งมึงอยากฆ่าแม่งอะมันดูน่ากลัวมากอะแต่คนที่ได้ไปฮะสเตลานสกาสกาดคนนี้น่าจะเล่นเป็นตัวร้ายในเรื่องดูนะพี่บวงไอ้ที่ตัวที่ลอยอะใช่ป่ะไอ้เชี่ยแต่ว่าอันนี้มาในเรื่องของ sentimental value นะฮะยังไม่เคยดูBest Director Motion Picture พี่บวงผู้ชนะพอลโทมัสแอนเดอร์สัน One โอ้ Battle ยอะไรชื่อผมไม่รู้เรื่องเลยใครบ้างเนี่ยก็เราก็ดูชื่อภาพยนตร์ไปว่ามีอะไรโดนเสนอบ้าง Hamnet Frankenstein มีเดลโทโร่ที่รู้จักอันเนี้ยก็คือคนที่ใช่ทำ Frankenstein อันนี้ผมไม่รู้จักว่า It was just an accident เนี่ยอันนี้ผมไม่รู้แต่ว่าได้นำเสนอ Sentimental Value แต่ผู้ชนะคือ One Battle After Another แล้วก็ Sinner ก็ได้รับการเสนอด้วยคือผมคิดว่าถ้า Sinner ได้เสนอพี่จะเอา F1 เข้ามาดีกว่าป่ะวะในมุมกูอันนี้ Best Screenplay Motion Picture ผู้ชนะ Again and Again One Battle After Another เพิ่งดูเมื่อคืนเลยโทมัสแอนเดอร์สันนะเล่นมาไม่เคยได้ยินชื่อเลยมีอีกหลายลิสต์มากมายนะพี่น้องแต่ผมคงไม่ไล่ไปหมดเรานี่ดูเฉพาะผู้ชนะแล้วกันนะจะได้รู้สึกว่ามีอันไหนน่าสนใจ Best Original Score Winner ครับ Sinner ได้ Best Original Song ครับ K-pop Demon Hunter จากเพลง Golden ได้ Cinematic and Box Office Sinner ได้ Best Television Series The Pitt อันนี้มีคนแนะนำผมมาเยอะมากใน Facebook เรื่องเกี่ยวกับแพทย์พยาบาลฉุกเฉินพี่บวงที่จะต้องรับเคสแบบทันด่วนเขาบอกว่าโคตรดีโคตร Impact เป็นซีรีส์มั้งไปกดดูได้นะฮะBest Television Series Musical Comedy The Studio อันนี้น่าจะเป็นหนังตลกจากเซธโรเกนเซธโรเกนเนี่ยผมจำงานใหญ่ๆเขาได้2งานไอ้เหี้ยปาร์ตี้ซอสเซจอะที่เป็นไส้กรอกพี่ผมเคยดูกับมี2ภาคอีกอันหนึ่งที่โคตรเจ๋งคือที่แม่งเรียนแบบเป็นคิมจองอึนมาแล้วแม่งโดนแบบว่าทางนั้นเขาแบบว่าขึ้นเลยว่าถ้ามึงมามึงโดนจับอะไรประมาณนี้ก็โดนแบบเป็นล้อเลียนคิมจองอึนคืองานแม่งก็เรียกว่าเสียดสีได้ดีเหมือนกันแต่นี่อันนี้เอามาย้ำเตือน Best Television Limited Series Anthology Series or Motion Picture Adolescent ใครที่ยังไม่ไปดูนะฮะภาพยนตร์เป็นลองชูต4 EP มั้งโคตร Impact Best Performance by Female Actor in Television เรซีฮอนจากเรื่อง Pluribus เรื่องนี้ผมก็เซฟเก็บไว้แต่ยังไม่ได้ดูพี่บวงคือไอเชียซีรีส์ที่คุณชามาแนะนำเป็นเกี่ยวกับ
ที่บอกว่าเป็นโรคที่มีความสุขกันนะ อะไร เป็น สั โร ก ค อย่าง ระบาดที่ทำให้มีความสุข อันนี้ผู้หญิงแสดงนำได้ไปนะฮะ อืม แล้วก็ Best Performance ฝ่ายชาย Television Series ผู้ชนะ Noah Weil ใช่ป่ะจากเรื่อง The Pit นะไอแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยพยาบาลฉุกเฉิน Best Performance ผู้หญิง Television Series Musical or Comedy Jean Smart จากเรื่อง Hack I don't know this one Best Performance ผู้หญิง Actor Michelle Williams จาก Dying for Sex โอ้โหเรื่องนี้พี่บวงน่าสนใจ What the fuck ชื่อเรื่องนี้ดูเข้ากับพี่บวงนะพี่บวง Best Performance by Male Actor นะฮะ คนที่ได้ไปเซธโรแกนจากเรื่อง The Studio โอ้โหเชี่ยเซธโรแกนได้วะ Best Performance Female Actor Supporting Role Television Erin Dorothy จากเรื่อง Adolescent อันนี้ผมนึกภาพออกเพราะผมเห็นงานเขาอันนี้เป็นคนอังกฤษมั้งงานเขาไม่ได้ดังมากแต่ว่าเรื่องนี้เขาเป็นนักจิตแพทย์เด็กที่มานั่งคุยกับเฮียเด็กอย่างเงี้ยนั่งด้นสดบทกันแบบลองช็อต1 ชั่วโมงให้บวงแล้วแม่งทะเลาะกันแบบเรียลจริงดีมากโคตรดีแนะนำให้ไปดูหน้าสุดท้ายพี่บวงขอบคุณคุณ iDevo G นะฮะ Best Performance ฝ่ายชาย Limited Series ผู้ชนะนี่เลยสตีเฟนเกรแฮมก่อนหน้านี้เราจะเคยเห็นเขาเล่นภาพยนตร์อังกฤษย้อนยุคซะเยอะแต่เรื่องนี้ผมมาขายอีกครั้งหนึ่งสำหรับเรื่อง Adolescent เขาเป็นทั้งคนเขียนบทเขาเป็นทั้งผู้กำกับและเขาก็เป็นนักแสดงไอ้ที่ลองช็อตเนี่ยคนนี้งานคนนี้ล้วนๆอันนี้ผมคิดว่าโคตรสมมงงานแม่งดีจริงBest Performance นักแสดงชาย Supporting Role นะฮะ Adolescent เด็กผู้ชายที่เล่นทั้งเรื่องจำบทโหดมากสมควรจะได้แล้วไม่เคยแสดงหนังมาก่อนด้วยอันนี้เล่นเรื่องแรกเล่นดีมากBest Performance Stand Up Comedy พี่บวงบิลมานี่ Is anyone else seeing this ผมดูแล้วแต่ผมติเลยว่างานอันเนี้ย drop เพราะว่ารู้สึกว่าจะคุยเรื่องการเมืองค่อนข้างเยอะแล้วผมว่ามันทำไม่ถึงแต่ผมดูแล้วอันนี้อันที่2 Brett Goldstein The Second Best Night อันนี้ผมยังไม่ได้ดู Kevin Hart Acting My Age ล่าสุดที่ผมแนะนำพี่บวงไปว่าอันนี้ก็งานฝีมือ drop ไม่ควรจะขึ้นมาอยู่ในนี้ในมุมมองผมว่างานไม่ถึงไม่ควรจะขึ้นมาอยู่ด้วยซ้ำคูมาลนานจิอานีไนท์ทอตอันนี้ผมยังไม่ได้ดูแต่ผู้ชนะริกกี้เจเวสเจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่บวง Mortality อันนี้ผมแนะนำดีนะแล้วก็ซาร่าซิลเวอร์แมน Post Mortem เนี่ยผมยังไม่ดูแต่อันนี้ต้องไปดูแน่นอนประมาณนี้อันนี้อัปเดตโลกแข่งภาพยนตร์ใน Golden Globe นิดหน่อยนะฮะไปกดดูกันเป็นไงพี่บวงเยอะไปไหมมึนไหมง่วงอ่ะปกติผมไม่ได้ติดตามหนังอยู่แล้วไงถ้าอย่างนั้นผมเอาแค่แบบว่าที่ชอบผมจะมาชวนพี่บวงคุยประเด็นดราม่าที่ใหญ่ที่สุดแล้วแต่ว่าปวดฉี่อีกแล้วเนี่ยเชื่อเอ้ยขอบคุณคุณอะตอมิกครับผมสำหรับ5 กิฟต์เมนนะฮะพี่บวงปวดฉี่ไหมยังไม่ปวดเลยฮะยังไม่ปวดเลยนะผมอยากจะชวนคุยดราม่าที่ใหญ่ที่สุดแล้วเป็นประเด็นหลักของเราในวันนี้ดราม่าของผู้หญิงคนนี้พี่บวง Wonder JN หรือ Life Coach Gina เป็นไงลบโพสไปแล้วลบโพสปิดเพจไปแล้วลบโพสปิดเพจไปแล้วแต่ไม่เป็นไรนะคุยได้นะแต่ผมขอฉี่แป๊บหนึ่งพี่บวงด้วยความเร็วพี่บวงคุยกับคนทางบ้านหรือว่าขอบคุณไปก่อนนะก็เดี๋ยวรอพี่บิ๊กฉี่แป๊บนึงนะครับปิดเพจเลยไม่ได้แค่ลบโพสอย่างเดียวเท่าที่ผมเข้าใจคือหายไปเลยปิดทุกอย่างปิดเพจปิด IG ปิดอะไรที่มันแบบว่าอยู่ในโซเชียลมีเดียเพราะว่าเหมือนโดนขุดเรื่อง OnlyFans นะครับคิดว่าไม่ได้แตกพ่ายนะคือทัวร์มาลงแล้วก็ยังแบบว่ายังเด้งสู้แต่ว่าพอโดนขุดเรื่อง OnlyFans ก็คือระเบิดเพราะถ้าแตกพ่ายน่าจะแตกพ่ายตั้งแต่
เอ่อตอนที่แบบว่าโดนทัวร์ลงละเซิร์ช Wonder JNVK what the fuck จิวเล็กชีบอยเหรอ เกี่ยวหรือเปล่า พี่บวงมีพูดเรื่องนี้ไปแล้วในไลฟ์ตัวเองนิดหน่อยแต่ผมไม่ได้ดูทั้งหมดใช่ไหมพี่บวง ใช่ เดี๋ยวผมขออนุญาตอัปเดตสำหรับคนไม่ทราบนะฮะเราเคยเอาคอนเทนต์ของคุณจีน่ามาพูดไปแล้วครั้งหนึ่งในไลฟ์ที่ชื่อว่า high value person คือคนมีคลาสซึ่งก็แล้วแต่มุมมองแต่ละคนคงมีคุณทีเรียในการเลือกคู่ไม่เหมือนกัน แต่ประเด็นดราม่าล่าสุดเนี่ยคุณจีน่าออกมาชกผู้ชายนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านโพสต์ที่ถูกลบไปแล้วของคุณจีน่าตอนนี้นี่คือ Facebook ปิวไปแล้วหายไปแล้วหายตัวไปแล้วใช่ไหมพี่บวงปิดเฟซไปแล้ว ทุกอย่างที่เป็นโซเชียลมีเดียหายหมดเลย คุณวอนเดอร์จีน่าหรือมหัศจรรย์จีน่าเนี่ยบอกว่าสิ่งที่ผู้ชายหลายคนไม่รู้คือการกด Follow ผู้หญิงที่เน้นโชว์เรือนร่างใน IG อาจทำให้ภาพลักษณ์ดู low class และขาดวุฒิภาวะทางสังคม คะแนนความน่าเชื่อถือลดลง และมีแนวโน้มถูกปฏิเสธ พอโพสต์อันนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยช่วงแรกๆก็มีคนไปสนับสนุนบอกเฮ้ยโอ้โหคุณจีน่าแม่งชัดเจนว่าพูดตรงเพงผ่าเข้าไปที่หมากเลยเตะเข้าไปที่กระโปรงซ้ายพี่บวงนี่มีจุกอะไรมานี้แต่ว่าสักพักหนึ่งเนี่ยมันเกิดกระแสตีกลับคนจำนวนมากก็เลยออกมาพูดว่าเฮ้ยคุณเหมารวมอย่างนี้ได้เหรอคุณมาอะไรคือ low class อะไรคือยังไงก็ไม่รู้ก็คือเกิดการถกเถียงกันในระดับหนึ่งทีนี้พอถกเถียงกันไปแป๊บหนึ่งเนี่ยมันก็มีคนตั้งคำถามผู้ชายก็ไปตั้งคำถามมันก็เลยออกมาเป็นโพสต์นี้นี่ผมขออนุญาตจากเพจหนึ่งนะเพจชื่ออะไรนะอะไรคาราโอเกะทุกอย่างเขาตัดมาดี โอเคชัดเจนดิน ชัดเจนคือมาเป็นโพสต์นี้เพราะว่าตอนนี้ไอ้โพสต์นี้มันปลิวไปแล้วมันไม่สามารถไปดูที่ต้นทางได้แล้วผมเลยต้องเอาไอ้พวกภาพแคปเนี่ยมาดู มีคนไปสอบถามว่าคือคนที่พิมพ์สอบถามเนี่ยชื่อเป็นภาษาคาเขมรนะพี่บวงชื่อว่าสุดมือสอยมิปล่อยมือซะ ช่างแม่งแต่เขาถามว่าสอบถามคุณจีน่าเฉยๆครับแล้วการที่ผู้หญิง follow ผู้ชายที่มีกล้ามเป็นมัดๆหุ่นดีๆอันนี้คือ low class เหมือนกันไหมครับสอบถามเฉยๆนะครับแค่อยากฟังมุมของคุณจีน่าเพราะว่าคุณจีน่าก็ follow ผู้ชายที่แบบว่าหุ่นดีๆเหมือนกันมันดูมีความย้อนแย้งละทีนี้มาดูอันนี้เป็นอักษรลาวนะไม่ใช่อักษรเขมรขอย้อนแย้งขออภัยครับภาษาลาวครับโทษครับผมไม่สามารถอ่านได้ทั้งสองภาษาโทษครับแต่ผมก็อ่านได้นี่หว่าโทษนะภาษาลาวมันผมอ่านถูกไหมสุดมือสอยมีปล่อยมือสะเนี่ยผมอ่านถูกไหมมันอ่านยังไงคนใครอ่านลาวออกไม่รู้เหมือนกันฮะมีผมว่าทางบ้านต้องมีคนอ่านออกไม่ได้หมิ่นพูดผิดเฉยโดนทัวร์ลาวลงอะไรพี่ผมแค่อ่านผิดใครอ่านออกบ้างอ่านให้ฟังหน่อยมีไหมผมคนลาวนี่ไงมึงอ่านให้กูฟังสิอันนี้มันอ่านว่าอะไรเนี่ยประโยคเนี้ยสุดมือสอยก็ปล่อยมือซะเป็นไงก็คือแบบว่าถ้ามันเอื้อมไม่ถึงก็ปล่อยไปเถอะมันเนี่ยเหรอคุณสุดมือสอยก็ปล่อยมือสะเนี่ยพิมพ์อธิบายว่าไม่ใช่อันนี้คือคุณจีน่าตอบใช่ไหมพี่บงอันนี้คือการตอบโต้ของคุณจีน่าคุณจีน่าบอกว่าผู้หญิงที่ follow ผู้ชายมีกล้ามอาจเป็นเพราะชอบกีฬาการออกกำลังกายหรือแรงบันดาลใจด้านสุขภาพซึ่งเป็นเรื่องปกติต้องดูว่าคุกคามไหมหรือเกิน 80% หรือเปล่าคะแต่กรณีที่ผู้ชาย follow ผู้หญิงเน้นโชว์เรือนร่างจำนวนมากเนี่ยมักสะท้อนรสนิยมโดยเฉพาะเมื่อมองในมุมความสัมพันธ์ระยะยาวและภาพลักษณ์มันคือความสบายใจที่ผู้หญิงต้องการค่ะสรุปคือบริบทและเจตนาสำคัญกว่าการเหมารวมว่าเหมือนกันทั้งหมดนะคะนี่คือการตอบของคุณจีน่าประเด็นนี้พี่บวงมีอะไรพูดได้บ้างคืออย่างแรกเลยคือแต่คุณจีน่าเขาก็ตอบไปแล้วแหละเมื่อกี้ผมจะถามว่าถ้าสมมุติว่าผู้ชายที่ไปกด follow ผู้หญิงที่โชว์เรือนร่างเป็นผู้ชายโลคาสแล้วผู้หญิงที่ชอบโชว์เรือนร่างลงโซเชียลมีเดียเป็นผู้หญิงโลคาสหรือเปล่า
มันเรื่องเดียวกันไหมพี่บ่วง แต่ถ้าเป็นมาตรฐานของคุณจีน่าคือไม่ใช่เรื่องเดียวกันไงผู้หญิงที่ชอบโชว์เรือนร่างก็อาจจะแบบเป็นแบบคนที่แบบชอบออกกำลังกายคนที่เล่นกีฬาอะไรแบบนี้ คือสิ่งที่คุณจีน่าพูดเนี่ยมันย้อนแย้งกันเองไหมจาก2โพสต์เนี่ยเพราะว่ามันดูสับสนกันไปหมดไหม มันก็ดูย้อนแย้งกันเองนะแล้วอย่างนี้ผู้ชายที่ไปกด follow ผู้หญิงที่โชว์เรือนร่างเขาอาจจะแบบว่าตามผู้หญิงที่ชอบเล่นกีฬาก็ได้ผู้หญิงแอคทีฟ ก็ใช่ไงมันก็เลยกลายเป็นว่าพอตัวเอง ทำไมเขาไม่ดูทำไมพอเป็นผู้ชายทำไมเขาไม่ดูบริบทและเจตนา แต่ว่าผมว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่สาเหตุหลักของการปิด Facebook หนีหายไป ไม่ว่าจะตอบ แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าตอนทัวร์ไปลงนี่เขาแบบดิ้นสู้มือมาก สู้มือแบบว่าตอบทุกอันแบบเชิดใส่นะแบบว่าถ้าคนมันมาด่าเราแล้วเงินในกระเป๋าไม่ลดเนี่ยประมาณเนี้ยมีคอมเมนต์จากคุณแม่เขามั้งใช่ไหมผมเห็นเขาพิมพ์กันนะแล้ว ใช่ อันนี้คือมันไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้วที่ไปทัวร์ลงเขาแต่ว่าที่เขาแบบว่าไม่สามารถแบบทนสู้หน้าชาวโซเชียลได้ก็คือ เพราะว่าเขาโดนขุดว่าเคยทำโอลิแฟน เคยโชว์เรือนร่างและขายเซ็กแบบว่า มันก็เลยแบบว่าเป็นหลักฐานมาตัวเลยว่าจริงๆคุณก็เป็น low value woman เหรอคุณก็เป็นผู้หญิง low class หรือเปล่าก็เลยสับสนทีนี้ก็ไปหมดเลยหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าเราเคยคุยประเด็นนี้กันไปแล้วพี่โบ่งว่ามันอาจจะทำให้ความน่าเชื่อถือของการนำเสนอคอนเทนต์เนี่ยมันลดลงแต่มันไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เขาพูดมันผิดหรือถูกไหมอันนี้เราต้องแยกกันก่อนต่อให้เขาย้อนแย้งในตัวเขาแต่เวลาเราพิจารณาคอนเทนต์เขาเนี่ยแล้วก็ดูว่าสิ่งที่เขาพูดมันถูกหรือผิดใช่ไหมล่ะอันนี้ผมเข้าใจถูกไหมพี่บ่งผมสนับสนุนแนวคิดนะก็คือมันไม่เกี่ยวหรอกว่าคนพูดเป็นใครอยู่ที่ว่าพูดอะไรทีนี้เราเอาส่วนของคุณจีน่าเอาแล้วตอนนี้คุณจีน่าหายสาบสูญไปแล้วไม่รู้จะกลับมาอีกเมื่อไหร่เรามาคุยกันเรา2คนเพื่อนผู้ชายแล้วพี่บ่วงคิดว่ามันในมุมมองพี่บ่วงสมเหตุสมผลมากน้อยแค่ไหนไหมกับการที่บอกว่าถ้ามึงไปฟอลไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายแล้วนะอันนี้เราคุยแบบอินเจเนอรัลแล้วการที่คนคนหนึ่งเนี่ยมีพฤติกรรมแบบนี้มันมีคอมเมนต์หนึ่งในโพสต์ของจีน่าเขาบอกว่าพฤติกรรมในโซเชียลมีเดียเป็นเหมือนพอร์ตโฟลิโอชีวิตของเราการที่เราโพสอะไรสนใจเรื่องอะไรเนี่ยหลายๆคนเขาดูหรือว่าการที่คนเขาจะเลือกคู่เนี่ยเขาก็จะดูพฤติกรรมการกดไลค์หรือการคอมเมนต์หรือการเลือกเรื่องของเราใช่ไหมการที่เราสนใจและกดไลค์รูปลักษณ์ภายนอกของคนอย่างเดียวเลยเนี่ยพี่โบ่งมองว่าเป็นคนโลคลาสไหมผมว่าถ้าคุณจะบอกว่าการที่ไปกดไลค์แล้วก็ชอบรูปลักษณ์ของคนภายนอกอย่างเดียวเป็นคนโลคลาสแบบนี้การที่คุณเลือกคุยกับใครใน IG เพียงเพราะว่าแค่ IG เขาลงรูปอะไรแบบนี้มันก็เป็นการมองที่ภายนอกอยู่ดีป่ะก็ใช่ก็เท่ากับว่าสรุปเลยคือถ้าคุณจะตัดสินอะไรใครจากแค่ในโซเชียลมีเดียก็คือคุณเป็นคนโลคลาสมันก็ไม่ได้ดิอย่างนั้นนะผมก็ไม่ได้คิดว่ามันขนาดนั้นแต่มันก็เป็นการตัดสินแค่แบบว่าหน้าฉากปะพี่บ่งคิดว่าพฤติกรรมมองแค่เลเยอร์เดียวพี่บ่งคิดว่าไม่โลคลาสอ่ะถ้าเกิดว่ามีพฤติกรรมชอบกดไลค์รูปผู้หญิงไปเรื่อยๆอย่างนี้ผมคิดว่าก็ไม่นะไม่แต่แล้วพี่บ่งทำไหมไม่เกี่ยวกับว่าการกดไลค์ไม่กดไลค์ป่ะเพราะว่าต่อให้ผมไม่กดไลค์แต่ถ้าผมชอบส่องไปเรื่อยมันก็ไม่ต่างกันป่ะอันนี้คืออีกประเด็นหนึ่งที่น่าสำคัญคือมันต่างไหมพี่บ่งกับการที่มึงเสพแต่มึงไม่แสดงออกกับการที่มึงแสดงออกไปสู่สาธารณะเข้าไปอยู่ในพอร์ตมึงเลยมันมีความต่างไหมคือปกติเรากดไลค์อะไรใครมันจะมารู้วะถ้ามันไม่ได้มาเสือกข้อคนที่ตามเราเขาก็รู้เนี่ยว่าเรากดไลค์อะไรไม่ใช่เหรอไปกดดูได้ว่าในไลค์มีอะไรบ้างมันดูได้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอก็คือเขาก็ต้องตามเสือกวะมันไม่เหมือน follow แยกกันก่อนเดี๋ยว follow กับไลค์มันต่างกันถ้าสมมุติว่า follow เนี่ยคือคุณเข้ามาดูคุณก็เห็นเลยว่าผม follow ใครแต่ว่าถ้าคุณจะดูว่าผมไลค์ภาพใครคุณต้องมาตามเสือกปะวะอันนี้ผมไม่รู้แล้วเพราะว่าผมไม่มี IG ไงอันนี้ผมกำลังพูดถึงใช่ผมก็ไม่ค่อยรู้ถึงวิธีการใช้โซเชียลมีเดียแต่ว่าปกติแล้วคือถ้าสมมุติว่าสมมุติผมเห็น IG พี่บิ๊กเนี่ยผมจะรู้หรือเปล่าว่าพี่บิ๊กไปไลค์ใครบ้างอันนี้ผมไม่รู้ถ้ามันไม่ได้ตามเสือกเราพูดถึงบริบทของ Facebook ก็ได้จะได้เข้าใจง่ายหน่อยไม่เอาถึง IG
คือสมมติมึงไปรูปนมตุ้มๆนมตุ้มๆเนี่ยแล้วมึงเห็นชื่อไอ้เหี้ยคนเนี้ยขึ้นอยู่ประจำเลยคนเดิมคนดีคนเดิมขึ้นชัยธวัฒน์พิเชษฐ์ศิริพรรูปไหนนมตุ้มๆนะพี่ชัยธวัฒน์แม่งขึ้นตลอดเลยอย่างเงี้ยในมุมมองของคนตรงข้ามอีกเพศหนึ่งมันมีผลต่อการตัดสินใจหรือการเข้าใจไปไหมว่าคนนี้มีพฤติกรรมที่โอเคไม่โอเคน่าเลือกเป็นคู่หรือไม่อย่างไรผมลองมานั่งคิดถ้าสมมุติว่าผมชอบผู้หญิงคนหนึ่งแล้วผมก็เห็นเขาก็กดไลค์แบบรูปพี่โดมโชว์กระโปรงอะไรแบบนี้แบบอูมออกมาพี่โดมถ่ายกระโปรงซ้ายกระโปรงขวาโอ้โหยืนรอแบบอันไหนโน้มไม่ได้แล้วมึงเห็นชื่อผู้หญิงคนนี้แม่งกดตามทุกภาพเลยเนี่ยมันส่งผลต่อการตัดสินใจเลือกผู้หญิงคนนี้ของพี่บวงไหมเอาตรงๆนะถ้าถามผมไม่เคยสังเกตเลยเรื่องพวกเนี้ยจริงเหรอว่าใครกดไลค์อะไรบ้างผมมองว่าพฤติกรรมการเสือกแม่งก็ไม่ต่างจากการทำตัวแบบป้าข้างบ้านซึ่งก็คือพฤติกรรมโลคลาสคือถ้าแค่คุณรู้ว่าใครชอบกดไลค์อะไรก็คือคุณพฤติกรรมโลคลาสแล้วถ้าผมจะตีตกผมตีตกตั้งแต่ตรงนั้นละจริงเหรอแล้วไอ้คำว่าโลผมไม่ได้เป็นคนไปชอบเสือกเรื่องชาวบ้านไงไอ้คำว่าโลคลาสของพี่บวงมันคืออะไรมันก็เป็นพฤติกรรมที่มันคนปกติเอาแค่มาตรฐานมันก็ไม่ค่อยน่าทำป่ะมันเป็นพฤติกรรมที่แบบคนมีมารยาทไม่ทำหมายถึงอะไรไม่เสือกมันไม่เสือกอ้าวเนี่ยเราคุยคนละประเด็นแล้วเอาเรื่องไอ้เหี้ยกดไลค์ดิก็คือถ้าพี่บิ๊กจะไปรู้ว่าเขากดไลค์อะไรคือพี่บิ๊กต้องไปเสือกก่อนถูกป่ะเอาไปบางทีมันข้ามประเด็นไปแล้วไงแต่ถ้าสมมติไม่ได้ไปเสือกแต่บังเอิญมันเห็นขึ้นมาเองเอามึง follow คนนี้มึงเป็นเพื่อนกับคนนี้เขากดไลค์ที่อะไรมันก็ขึ้นมันก็เด้งขึ้นหน้าฟีดมันก็เด้งขึ้นตลอดถ้ามึงไม่ unfollow มันสิ่งที่มัน interact มันก็จะไม่ขึ้นหน้าฟีดมองว่ามันเป็นเรื่องปกติใครจะชอบอะไรมันก็เรื่องของเขามันแต่ละคนมันมีความชอบต่างกันป่ะวะใช่ผมว่าอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่คนเอาไปแย้งคุณจีน่าก็คือว่ามันไม่ใช่เรื่องของคำว่า low class high class ละแต่ว่ามันเป็นเรื่องของรสนิยมส่วนบุคคลที่ว่าคุณชอบพฤติกรรมแบบไหนคือถ้าเราพูดกันในประเด็นของแบบว่าความสัมพันธ์เลยสมมุติว่าคุณมีแฟนคุณแบบว่าตอนรู้จักกันหุ่นเช้งกระเดะเลยคุณก็แบบว่าหลงแฟนคุณมากพอเวลาผ่านไปแฟนคุณก็แบบโรยลาตามการเวลาแล้วคุณก็ยังชอบผู้หญิงหุ่นเช้งกระเดะอยู่แต่คุณไม่สามารถพูดกับแฟนคุณตรงๆได้คุณก็เลยเลือกที่จะเสพคนในโซเชียลมีเดียคุณก็กดไลค์จนแฟนคุณมาเห็นแฟนคุณก็แบบเฮ้ยทำไมเธอไปกดไลค์รูปผู้หญิงคนอื่นเราไม่เซ็กซี่หรอในชีวิตปกติมีใครกล้าพูดเปล่าว่ามึงไม่เซ็กซี่แล้วมันก็คงจะมีแต่เขาเป็นส่วนน้อยใช่แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็ไม่กล้าพูดใช่ปะล่ะก็ไม่งั้นก็เดี๋ยวหาว่าแบบนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายมันก็คือผู้ชายมันไม่ได้เปลี่ยนความชอบมันก็ความชอบเดิมใช่แต่ว่าในมุมของผู้หญิงเขาอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องของการแสดงออกและมารยาทว่าเธอไม่ไปแสดงความต้องการกับคนจำนวนมากขนาดนี้แบบว่าอย่างเปิดเผยยังมีความให้เกียรติเราบ้างในมุมของผู้หญิงเนี่ยคือผมเข้าใจในมุมของคนที่เขาอาจจะซัพพอร์ตคุณจีน่าครึ่งหนึ่งคือไม่ได้บอกว่ามันเป็นคนโลคลาสแต่มองว่ามันเป็นพฤติกรรมที่อย่างน้อยถ้ามึงไม่ทำเนี่ยมันเป็นภาพลักษณ์ที่ผู้หญิงจำนวนหนึ่งเขาคอนซีเดอร์แล้วเลือกว่าไอ้เชี่ยมึงมีพฤติกรรมที่โอเคอันนี้ได้ไหมโหก็เบคเซนพอเข้าใจได้มันก็เหมือนผู้ชายคัดผู้หญิงในส่วนหนึ่งว่าถ้าผู้หญิงไม่ทำแบบนี้ก็โอเคถ้าผู้หญิงทำแบบนี้ก็ไม่ค่อยอยากได้แต่ผู้หญิงกลับบอกว่าไม่ได้นะแบบเนี้ยสมมุติผู้ชายจะไปถามผู้หญิงก็แบบเฮ้ยคุณผ่านคุยไปแล้วกี่คุยคุณมีคู่นอนไปแล้วกี่คนทำไมผู้หญิงบอกว่า my body my choice มันเรื่องของอดีตมันไม่เกี่ยวเรื่องกดไลค์นี่มันผิวเผยมากเลยนะแต่คู่นอนนี่มันมีส่วนสำคัญเยอะนะแต่ขนาดส่วนสำคัญผู้หญิงยังมองว่าแบบเฮ้ยมันไม่เห็นจะสำคัญเลยในความสัมพันธ์แต่ทำให้ผู้หญิงกับให้ค่าแค่เรื่องของการกดไลค์คือมันเป็นเรื่องของพอร์ตโฟลิโอของสังคมที่เราอยู่มันเหมือนกับเรื่องนี้ก็คือมันเป็นเรื่องของแบบหน้ากากที่เราใส่กันหน้ากากที่เราใส่เข้าสังคมคือไอคู่นอนกี่คนมันไม่เห็นนี่ใช่ไหมแ
แต่ว่ากดไลค์ ใช่ คนมันเห็น คือผมพูดถึงเรื่องนี้นะสิ่งที่หนึ่งที่มันเข้ามาในหัวผมเลย คือตอนที่เราคุยกันเรื่องของน้องเดียลอง แล้วผมเคยยกตัวอย่างสิงโต2 ตัวพี่วงจำได้ไหมคือผู้หญิงสิงโตตัวเมียเนี่ยแล้วเรากลับมาเรื่องเดิม สิงโตตัวเมียเนี่ยเลือกสิงโตตัวผู้มาเป็นคู่ชีวิต ระหว่างสิงโตตัวผู้ตัวที่1ที่ไล่ดมหีไปเรื่อยเนี่ยคือมึงเห็นไอ้เหี้ยนี่ไม่ทำเหี้ยอะไรลงมาไล่ดมหีอย่างเดียวเลยกับอีกสิงโตตัวหนึ่งที่แบบว่าแม่งจ้องแต่จะออกล่าอย่างเดียว คือมันเป็นเหมือนว่าเป็นความสง่าของเพศผู้อะไรประมาณนี้ก็คือไม่ถูกดิสแทรกโดยจิ๋ม ถ้าจะให้พูดตามตรงแบบธรรมชาติสิงโตตัวเมียเลือกสิงโตตัวผู้ที่ไล่ดมหีอย่างเดียว ใช่เหรอ เพราะมันหมายถึงว่าสิงโตตัวนั้นมันมีอาณาจักรไงพี่บิ๊กถ้าพูดแบบธรรมชาติเลยแบบเพียวๆอ่ะไอ้เหี้ยสิงโตตัวที่ออกล่าคือสิงโตที่ไม่มีอาณาจักรไม่สามารถคุ้มครองพื้นที่ตัวเองได้มันเลยต้องไปออกล่าอันนั้น ปก คื ติ อ ธรรมชาติของสิงโตตัวผู้มันนั่งอยู่เฉยๆตัวเมียไปล่าตัวผู้มีหน้าที่แบบว่าคุ้มครองอาณาจักรอันนี้คือโลกของสิงโตแบบโลกสิงโตสิงโตนะพูดกันสิงโตนะทีนี้ถ้าเกิดว่ามาพูดของโลกของมนุษย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้มูฟของการกดไลค์เนี่ยของมนุษย์ก็ไฮเปอร์กามีอ่ะไอ้เชี่ยพวกเลดพิวบูพิวเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องหลอนๆบ้างอ่ะแต่มันมีข้อเท็จจริงอยู่ ที่สุดท้ายแล้วอ่ะผู้ชายแบบท็อปเทียมันก็ได้ผู้หญิงไปแทบจะทั้งหมดในสังคม พี่บิ๊กคิดว่าผู้ชายที่แม่งหล่อรวยควยใหญ่มีอำนาจเนี่ยแม่งไปกดไลค์ผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงไม่จะสนใจไหมถ้าไม่มีใครสนใจหรอกถ้าไม่มีอำนาจถ้าไม่มีตังกดไลค์ไม่มีใครสนใจผู้หญิงมันก็เข้าหาแต่ถ้าเกิดว่ามีตังบอดี้หน้าตาหุ่นแม่งไม่มีอ่ะตังแม่งก็ไม่มีอ่ะมึงกดไลค์ผู้หญิงเขาก็บอกมึงเป็นโลคาสไงแต่จริงๆอ่ะมึงโลคาสตั้งแต่มึงยังไม่กดไลค์แล้วอันนี้มันเป็นข้อเท็จจริงในสังคมที่คนมันไม่พูดกันเชี่ยชัดเจนไหมมันไม่เกี่ยวหรอกว่ามึงไปไลค์ใครอ่ะเพราะฉะนั้นพฤติกรรมของการไปกดไลค์นี่สรุปยากมากเลยเพราะว่ามันมีทั้งเรื่องของเจตนาของคนที่กดไม่เหมือนกันด้วยบางคนอาจจะกดเพราะความหื่นกระหายบางคนอาจจะกดเพราะสนับสนุนหรือมองเป็นกีฬาเหมือนที่คุณจีน่าบอกว่าเรื่องพวกนี้มันวัดไม่ได้ประมาณนี้ มันไม่ใช่วัดไม่ได้มันก็รู้กันอยู่มันแค่ไม่พูดอ่ะมันใส่หน้ากากอ่ะในสังคมอ่ะแต่พอผมพูดปุ๊บกลายเป็นว่าผมเป็นคนแบบนู้นแบบนี้มันก็แบบนี้แหละก็สังคมคนเราอ่ะแล้วพี่บวงปกติเนี่ยเวลาเจอนมตุ้มๆเนี่ยชอบไหมรูปผู้หญิงนมไม่ยายเลยชอบไหมมันไม่เกี่ยวว่ามันตู้มอย่างเดียวบางครั้งมันต้องดูสรีระด้วยพี่บิ๊กผมเคยดูหนังโป๊นะโอ้โหแบบว่าทัมเนลแม่งแบบเป็นตอนใส่เสื้อนมใหญ่ดูสวยพอถอดออกมาแม่งหัวนมแม่งอยู่งี้ผมก็แบบโอ้โหมันไม่ใช่แล้วน้องแล้วพี่บวงปกติมันไม่ใช่แค่ขนาดอย่างเดียวปกติพี่บวงมีพฤติกรรมในการกดไลค์นมตุ้มๆหรือสาวตามหุ่นอะไรอย่างนี้พี่บวงชอบไม่เคยกดไลค์ใครเลยพี่บิ๊กพี่บวงชอบดูอันนี้พี่บวงไม่ปฏิเสธแต่ว่าพี่บวงไม่เคยกดไลค์ใครเลยอันนี้คือใช่ทำไมพี่บวงถึงไม่มีพฤติกรรมการกดไลค์อะไรคือเหตุผลของพี่บวงผมรู้สึกว่าการกดไลค์มันเป็นเรื่องที่แบบมันแปลกอ่ะมันเป็นโซเชียลคอนสตรักสำหรับผมอ่ะที่มันแบบมันดูเหมือนพฤติกรรมที่มันหลุดจากความเป็นมนุษย์ปกติทั่วไปแต่ไหนแต่ไรแล้วนะตั้งแต่แบบโซเชียลมีเดียมันจะมีแบบว่านมตุ้มๆเข้ามาเยอะๆผมก็ไม่ได้กดไลค์อะไรคือตั้งแต่แบบเมื่อก่อนพวกโซเชียลมีเดียมันจะเป็นแนวแบบโพสคอนเทนต์ตลกโปกฮาไปเรื่อยพวกนายแก๊กอะไรพวกนี้ใช่ไหมผมจะเป็นคนชอบแบบว่าถ้าสมมติชอบอะไรมากๆผมจะเซฟเอาไว้เฉยๆแต่ผมจะไม่กดไลค์สำหรับผมนะเพราะฉะนั้นผมแค่รู้สึกว่าการกดไลค์มันเป็นเรื่องที่แปลกแค่นั้นเองแปลว่าโลกของคนที่อาจจะกดหรือไม่กดไลค์เนี่ยสำหรับหลายๆคนหรืออย่างกรณีพี่โบงเนี่ยมันไม่ได้มีเรื่องหน้ากากด้วยซ้ำมันแค่ว่ามันเป็นพฤติกรรมที่มึงไม่ทำเฉยๆใช่ส่วนใครที่มันทำจนมันเป็นพฤติกรรมแบบติดเป็นนิสัยผมก็มองว่ามันก็แค่พฤติกรรมหนึ่งที่มันทำจนชินแล้วมันไม่รู้ตัวแค่นั้นน่ะสำหรับผมอะถ้าจะมองให้ลึกกันลงไปจริงๆอะนะเชี่ยผมว่าค่อนข้างชัดเจนนะว่ามันมีหลากหลายเหตุผลมากๆในการที่คนทำอะไรลงไปการที่กดไลค์หรือไม่กดไลค์มันแทบจะวัดอะไรไม่ได้เลยมันเป็นแค่ผิวหน้ากากคือมันไม่ผมไม่ได้จะบอกว่ากดไลค์ผิดหรือไม่กดไลค์ผิดก็ใครจะกดก็กดใครไม่กดก็ไม่กดมันแล้วแต่คนน่ะมันก็เลยเป็นเรื่องหนึ่งที่พอคุณจีน่าพูดออกมามันก็มีช่องโหว่ให้ถูกแอทแทกได้เยอะมากคือมันย้อนแย้งเยอะจากตัวเขาเอง
อันนี้คือเรื่องหนึ่งทีนี้ผมเลยอยากจะมาชวนคุยกับเรื่องของความย้อนแย้งแล้วพี่บวงอันนี้หลุดจากเรื่องของคุณจีน่ามาแล้วนะอันนี้เราเข้าใจตรงกันแล้วนะว่าไอ้เรื่องแบบนี้นี่มันดูได้แค่ผิวเผินเท่านั้นแต่มันวัดอะไรไม่ได้เลยเพราะเราไม่รู้ว่าที่เขากดหรือที่เขาไม่กดเนี่ยพฤติกรรมของเขาเป็นยังไงอันนี้ละไว้ในฐานที่เข้าใจพี่บวงคิดว่าอะไรคือคำว่าความย้อนแย้งในมุมของมึงแล้วความย้อนแย้งเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีต้องกำจัดออกไปไหมหรือไม่เป็นเรื่องปกติของชีวิตมนุษย์ทั่วไปผมคิดว่าความย้อนแย้งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากกระบวนการความคิดที่มันไม่รอบคอบเวลาเรามีมุมมองความคิดอะไรเนี่ยพอเราคิดไม่รอบคอบเนี่ยมันจะทำให้ความคิดสองอย่างของเราเนี่ยมันขัดแย้งกันเองมันเลยเกิดเป็นความย้อนแย้งขึ้นมาใช่ไหมก็ได้เวลาเราพูดอะไรที่แบบว่าประโยคต่อมามันไปขัดกับประโยคแรกมันก็คือความย้อนแย้งซึ่งมันเกิดจากความไม่รอบคอบในกระบวนการคิดแหละว่าเราไม่ได้คิดหลายตลบเราคิดแค่ตลบเดียวหรือ2 ตลบซึ่งถามว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดไหมผมก็มองว่ามันก็เป็นสิ่งที่ผิดพลาดนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่แย่ถึงขนาดมันต้องถูกลงโทษไหมผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องแย่ถึงขนาดที่ว่าจะต้องถูกลงโทษมันก็แค่ความสามารถคนเรามันต่างกันคนที่ความสามารถมันยังไม่เยอะมันก็สร้างความย้อนแย้งขึ้นมาได้เยอะพี่บวกคิดว่าตัวเองเป็นคนมีความย้อนแย้งเยอะไหมหรือว่าเรื่องพวกนี้ทุกคนแม่งมีกันหมดมากน้อยผมคิดว่ามันมีกันหมดแต่ว่ามากน้อยต่างกันส่วนตัวผมเนี่ยผมก็บางครั้งผมพูดอะไรไปแล้วผมคิดว่าผมคิดรอบคอบไต่ตรองถี่ถ้วนแล้วแต่ว่าพอมานั่งตกผลึกพอมานั่งมองย้อนกลับไปมันก็มีมันเป็นเรื่องปกติที่มันจะมีกันได้แต่ผมคิดว่ามันวัดกันตรงที่ว่าใครจะมีเยอะมีน้อยใครจะรู้ตัวแล้วใครจะปรับปรุงวัดกัน2 จุดถูกไหมใช่บางคนมีน้อยแต่ว่ามีอีโก้พอมีคนชี้ให้เห็นว่าเฮ้ยเรื่องนี้ที่พูดมันย้อนแย้งนะก็ไม่รู้ตัวไม่ปรับปรุงอะไรแบบเนี้ยแต่บางคนแบบอาจจะแบบยังเป็นเด็กมีความย้อนแย้งเยอะแต่ว่าเขาไม่มีอีโก้ต้องการที่จะเรียนรู้เวลามีใครหรือตัวเขาเองมานั่งตกผลึกทีหลังมันก็ทำให้เขาแบบว่าเข้าใจว่าเฮ้ยตรงนี้จริงๆเราคิดไม่รอบคอบเราต้องคิดให้ถี่ถ้วนมากกว่านี้อะไรแบบนี้มันก็มีขอบคุณน้องเมลด้วยครับเร็วเลย9 โดชี้พี่วงเร็วสัตว์หนูตาม IG คนนึงลงรูปหน้าเดิมตลอดเวลาแต่ว่ากดไลค์ให้ตลอดนะหุยโหก็เป็นเรื่องปกติเฮ้ยโอ้โหไม่แปลกอะไรเชื่อพ่อหนุ่มคนนั้นมันช่างหล่อเหลาเอาการนะพี่บวงคิดว่าผู้ชายคนนั้นเซ็กไอพิวสูงไหมผมว่าถ้าลงรูปเดิมๆหน้าเดิมตลอดไม่น่าจะมีเซ็กไอพิวหรือเปล่าเฮ้ยเขาไม่ตามกดไลค์หรอพี่บวงอ๋อโอ้ยบวงนมน่วมนะเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะขอบคุณน้องเบลนะฮะสำหรับขอบคุณครับโด69 บาทซาวเล่นนะซาวเล่นความย้อนแย้งเนี่ยภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า paradox นิยามของมันถ้าเอาแบบวิชาการเนี่ยเขาระบุว่าสิ่งที่ดูขัดแย้งกับตัวเองหรือสามัญสำนึกแต่เมื่อคิดลึกลงไปแล้วเนี่ยมันอาจสะท้อนความจริงบางอย่างที่มันซ่อนอยู่มันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ซึ่งมันอาจต้องมีในทุกๆคนด้วยซ้ำก่อนที่เราจะสามารถตกผลึกกับตัวเองได้มันอาจจะเป็น1 process ที่มันจะเกิดขึ้นซึ่งในมนุษย์เราเนี่ยผมไปนั่งคิดแล้วก็นั่งจดไว้พี่บวงว่ามันมีเรื่องอะไรมันมีเรื่องย้อนแย้งอะไรบ้างที่คนส่วนใหญ่มันพบเจอเหมือนกันแล้วมันประสบคล้ายๆกันซึ่งมันก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายดูเป็นเหมือนเรื่องที่จะทำความเข้าใจแล้วก็ตกตะกอนแล้วก็เปลี่ยนแปลงแต่มันมีหลายๆเรื่องพี่บวงที่มันเป็นความย้อนแย้งที่มันอยู่กับมนุษย์แล้วมันเปลี่ยนแปลงยากมากๆอันนี้คือสิ่งที่ผมจดมาอย่างตัวอย่างแรกตัวอย่างที่1เนี่ยหลายๆคนคงเคยเป็นเรามีความขอบคุณคุณลูซิเฟอร์ไลค์70 บาทพี่บิ๊กจะมีลงคอนเทนต์เล่าเรื่องในช่องตัวเองไหมครับมีฮะทำไปยาวๆเดี๋ยวมันก็ต้องมีสักวันหนึ่งมันได้นั่งคุยอยู่แล้วแหละชีวิตมันคุยได้อีกเยอะชีวิตผมมันอยู่อีกนานขอบคุณครับเรื่องแรกคือคนจำนวนมากเคยมีจังหวะที่ว่าเรารู้ว่าอันเนี้ยแม่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ
แต่มึงก็ยังทำเพราะมึงไม่สามารถสู้กับตัวเองได้ระหว่างความรู้สึกความต้องการกับเหตุและผล อันนี้ผมว่าพี่บวงเคยเป็นไหมชีวิตเคยมีไหมนี่มันก็ต้องเป็นกันหมดแหละอันนี้ถือว่าเป็นกันหมดเป็นความย้อนแย้งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตที่ทุกคนก็สัมผัสได้ถูกไหมใช่แล้วตรงนี้มันก็อย่างที่ผมบอก ผมว่าบางคนมันก็รู้ตัว บางคนมันก็ไม่รู้ตัว มันขึ้นอยู่กับอีโก้ว่าอีโก้ตัวเราเองมันจะบังตาแค่ไหนพี่บวงคิดว่านะมีตัวอย่างไหมว่าอะไรบ้างที่พี่บวงรู้ว่ามันไม่ดีแต่เราก็ยังทำที่พอแชร์ได้ไอ้ที่แชร์ไม่ได้ไม่ต้องแชร์แบบการแบบกินแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยกินแอลกอฮอล์แบบเบสิกเลยที่แบบว่าคนทั่วไปเจอก็คือเรื่องของยาเสพติดผมติดบุหรี่ผมสูบบุหรี่ทุกคนรู้หมดยาเสพติดเหล้าบุหรี่แบบเบสิกที่มันถูกกฎหมายอ่ะทุกคนรู้หมดกินแล้วเสพแล้วมันไม่มีประโยชน์มันมีโทษต่อร่างกายด้วย แต่ว่าเราก็ยังทำแล้วเราก็มีข้ออ้างให้กับตัวเองโอ้เข้าสังคมก็แก้เครียดมันเป็นติดเป็นนิสัยแล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะสิ่งเรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่ถูกต้องคือเราสามารถแก้ไขสิ่งต่างๆที่มันเป็นข้อเสียได้โดยที่เราไม่ต้องเสพพวกนี้ด้วยซ้ำแต่มันยากไหมพี่บวงไอ้เชี่ยเรื่องแบบนี้ใช่แต่มันยากไงคนเรามันเลยย้อนแย้งไงย้อนแย้งทางที่มันง่ายหรือบางทีกินเหล้าเข้าสังคมคุณไม่จำเป็นต้องกินเหล้าคุณก็เข้าสังคมได้คุณต้องพัฒนาสกิลการเข้าสังคมของตัวเองสิก็ทำได้ใช่ไหมใช่พี่บงเคยดูหนังโป๊แล้วแบบว่ารู้สึกผิดไหมแต่ว่ายังดูต่อแบบกูไม่เคยดูกูไม่ควรดูแบบนี้เลยแต่ว่ามันเสียวอันนี้ย้อนแย้งไหมไม่มีนะอันนี้ไม่มีนะว่าแล้วพี่บวงดูพวกแบบสำหรับผมไม่มีไอ้พวกซูฟิเลียดูม้าปี้คนอะไรเงี้ยพี่บวงก็ไม่รู้สึกผิดนะก็คือเสียวยาวไปไม่แบบเฮ้ยเชี่ยหรือว่ากูไม่ควรเสียวนะอันนี้ไม่ย้อนแย้งผมไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นไงบางคนมันมีคนที่ผมรู้จักเรื่องนี้เราคุยกันไปหลายรอบแล้วเรื่องของพีโดไฟล์ชอบดูหนังโป๊เด็กแล้วก็รู้สึกผิดอยู่กับตัวเองแต่ว่าก็ชอบดูไอ้เหี้ยคืออันนี้เป็นอันนั้นมันก็จะเริ่มแบบว่ามือถือสากปากถึงศีลแล้วอันนี้จัดเข้าสำนวนอันนี้จัดว่าเป็นความย้อนแย้งของมนุษย์ได้ไหมใช่ได้นะแต่ว่าในมุมนึงเขาอาจจะสามารถแยกแยะออกไงว่าอันไหนคือแฟนตาซีอันไหนคือความจริงถ้าแยกแยะออกก็ไม่เป็นภัยสังคมถ้าแยกแยะไม่ออกก็เรียบร้อยอย่าให้โดนสังคมจับได้แล้วกันมีเส้นบางๆขั้นอยู่อันนี้คือเรื่องแรกหลายคนน่าจะเป็นผมก็เป็นผมเป็นทุกอันที่ผมจดมาเพราะว่าผมสามารถเห็นตัวเองได้เรื่องที่สองความย้อนแย้งของมนุษย์ที่ชอบทั้งความอิสระแต่ก็กลัวที่จะรู้สึกโดดเดี่ยวเราบอกตัวเองว่าเราอยากเป็นตัวของตัวเองเราอยากจะพูดในสิ่งที่เราอยากพูดแต่มันก็มีความต่อสู้กับตัวเองข้างในที่บางครั้งมึงก็ไม่อยากจะพูดอันนี้เพราะมึงกลัวว่าจะไปทำให้คนนู้นเสียน้ำใจแล้วก็เขารับไม่ได้เขาไม่คบมึงความอิสระกับความกลัวถูกสังคมโดดเดี่ยวเนี่ยสำหรับผมเป็นหนึ่งความย้อนแย้งที่ผมต่อสู้กับมันมานานแล้วก็ยังต่อสู้มันไปเรื่อยๆสำหรับพี่บวงอันนี้เป็นปัญหาพี่บวงไหมสำหรับผมเขาว่าผมได้ยินเขาว่าความอิสระกับความโดดเดี่ยวมันไปนึกถึงเรื่องของแบบว่าความสัมพันธ์มากกว่ามันได้หลายมุมพี่บวงเรื่องนี้มันเป็นอารมณ์แบบคนในอยากออกคนนอกอยากเข้ายังไงตอนโสดก็แบบเหงาอยากมีแฟนแต่พอมีแฟนแล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากโสดอันนี้คือพี่บวงเหรอผมรู้สึกว่ามันก็ตรงตัวผมอยู่นะพี่บวงย้อนแย้งไหมอันนี้เรื่องของความสัมพันธ์ก็เรียกว่าถ้าสมมุติมองผิวเผินมันคงเป็นความย้อนแย้งแหละแต่ถ้ามองทำไมตอนโสดก็เหงาอยากจะแบบว่าคบกันอะไรอย่างงี้อยากดมคบกันแล้วก็แบบว่าอยากกลับไปเป็นโสดเรื่องอิสระกับความโดดเดี่ยวนี่มันมองได้หลายมุมนะมันมองได้ทั้งมุมของความสัมพันธ์กับมองในมุมของอินเทอร์แอคชั่นของเรากับสังคมสำหรับผมเนี่ยผมจะมองเป็นเรื่องนี้ว่าทุกครั้งที่ผมโดยเฉพาะเริ่มกลับมาทำคอนเทนต์เนี่ยมันต้องมานั่งเวทตลอดว่าการที่ผมโพสิชันตัวเองเป็นแบบนี้ผมมีแนวทางในการนำเสนอความคิดตัวเองเหมือนสแตนด์อัพคอมเมดี้เนี่ยคือมันจะต้องช่างใจเยอะระหว่างเส้นของการเป็นตัวเองขนาดไหนแต่ขนาดไหนไม่ทำร้ายคนที่ฟังมากเกินไปมันเป็นความย้อนแย้งในตัวผมที่ผมยังสู้กับมันตลอดแต่ของพี่โบเป็นเรื่องความสัมพันธ์นี่ข้อที่สองข้อที่สาม
แสวงหาความมั่นคงกับความจำเจ ชีวิตของคนทำงานทั่วไปที่อยากมีคอมฟอร์ z โซนอยากปลอดภัย แต่ความปลอดภัยอะแม่งน่าเบื่อพี่บัวแม่งไม่ตื่นเต้นเลยทำงานน่าเบื่อไปก็อยากตื่นเต้น แต่พอมึงออกมาตื่นเต้นมึงก็ตื่นเต้นอะแต่แม่งไม่มีตังค์อะมึงก็อยากกลับไปปลอดภัยกลับไปทำงาน ความย้อนแย้งของมนุษย์ตรงนี้ ผมก็เคยประสบมาพี่บวงเป็นไหมอันนี้หรือว่ามึงเข้าใจความรู้สึกนี้ไหมหรือมึงไม่เข้าใจเพราะ เข้าใจความรู้สึกนี้นะ เข้าใจเหรอแต่ว่ามึงไม่ได้ทำงานออฟฟิศมาก่อนนะ ใช่แต่ว่ามันคือมันอยากทำอะไรที่เราชอบแต่เราก็ต้องการความมั่นคงในชีวิตไงแล้วมันจะมีความรู้สึกนี้มาตลอด ตั้งแต่ว่าเริ่มทำงานแนวนี้แล้วไม่รู้สึกว่าเราไม่มีความมั่นคงตลอด เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แม่งจะอยู่ๆคนจะไม่ดู แล้วพอคนไม่ดูมันก็ไม่รู้จะทำยังไง มันก็จะไม่มีความมั่นคงในชีวิตอะจนถึงจุดหนึ่งมันก็มีความเครียดเข้ามาแต่ผมโชคดีที่ผมไม่ได้อยู่ในจุดนั้นบ่อยหรือนาน ขอบคุณคุณปูโคสิตนะฮะ199ซัพพอร์ตครับทำช่องไปนานๆนะครับเพิ่งมาติดตามครับปลอไปต่างประเทศครั้งแรกเลือกไปประเทศไต้หวันชอบบรรยากาศที่นั่นมากเลยครับว้าวโอ้ขอบคุณครับขอบคุณปูนะครับขอบคุณมากอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความย้อนแย้งในตัวผมแล้วผมคิดว่าหลายคนน่าจะเคยเป็นซึ่งบางทีมันก็อึดอัดนะพี่วงแต่ว่าหลายครั้งที่ผมจะกำจัดความอึดอัดนี้ไปก็คือผมก็บอกว่าไอ้เชี่ยช่างแม่งก็เป็นแบบนี้แหละคนแม่งก็เป็นเหมือนกันอะไรประมาณนี้แล้วเราก็ค่อยๆกระดึบต่อไปนี่เรื่องที่3เรื่องที่4การอยากมีคุณค่าหรืออยากมีความหมายแต่กลัวการรับผิดชอบโหการเป็นคนอยากมีความสำคัญแต่ไม่อยากมีภาระเหมือนที่สไปเดอร์แมนเคยบอกไว้ว่าภาระอะไรนะสไปเดอร์แมนพูดว่าอะไรวะเชื่อพลังอันยิ่งใหญ่ come with great responsibility มาพร้อมกับพลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งคุณค่าไม่ใช่สไปเดอร์แมนพูดใครพูดลุงเบนบอกสไปเดอร์แมนลุงเบนบอกสไปเดอร์แมนมนุษย์เราก็มีอันเนี้ยที่ย้อนแย้งในตัวเองเพราะว่าอยากมีความหมายแต่ไม่อยากรับผิดชอบเหี้ยอะไรเลยใช่ซึ่งพอมึงอยากจะเป็นคนมีความหมายหรือมึงอยากจะมีคุณค่าในสังคมเชื่อมึงก็ต้องแบกรับความรับผิดชอบสูงหรือว่าเป็น credibility ในการพูดในการแสดงออกในการมีตัวตนอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องนี้ที่สังคมมันคือไม่ได้บอกว่ามันจะต้องมีแต่สังคมมันออโตเมติกกีฟมาให้มึงอยู่แล้วมึงหลีกหนีไม่ได้แล้วหลายๆคนไม่สามารถพรีเซนต์หรือเป็นตัวของตัวเองหรือขึ้นมายืนพูดหน้ากล้องได้เพราะว่าทะเลาะกับไอ้เนี่ยแล้วผมทะเลาะกับไอ้เฮียเนี่ยเป็นปีนะพี่บวงก่อนที่ผมจะเริ่มส่งไลน์ไปหาพี่บวงวันนั้นผมไม่รู้วันนั้นพี่บวงทำอะไรแต่เป็นไลน์ข้อความที่ผมส่งไปบอกว่าเฮ้ยพี่บวงไม่ได้คุยกันตั้งนานแล้วนะมาทำพอดแคสต์กันไหมไอ้เช็ดแม่กูทะเลาะกับตัวเองเรื่องเนี้ยเป็นปีนี่เว้ยนั่งช่างใจอยู่ว่าเราเอนจอยกับความเป็น anonymous มานานเราเอนจอยกับการที่เราไม่มีใครรู้จักตัวตนแล้วเราทำอะไรก็ได้ใช่ไหมแล้ววันนี้เราจะขึ้นมายืนข้างหน้าแล้วหลายๆอย่างมันไม่สามารถทำได้พูดได้เป็นอิสระเหมือนเดิมก็ถกเถียงกับตัวเองอยู่ในระดับหนึ่งจนสุดท้ายแล้วก็ว่าเอาวะเชี่ยถ้ามึงอยากจะมีความหมายมันก็ต้องมีความรับผิดชอบก็เลยตัดสินใจพี่บวงมีความรู้สึกประมาณนี้ไหมมีพี่บิ๊กเรื่องอะไรกับเรื่องของการมีลูกคือผมรู้สึกว่ามันถึงจุดที่แบบว่าชีวิตมันคงจะไม่มีอะไรต่อแล้วถ้ามันไม่มีครอบครัวหรือลูกตอนนี้ผมอยู่ในจุดที่เริ่มมีความรู้สึกแบบนี้เมื่อวานผมบอกว่ากลับมาจากแบบไปกินข้าวใช่ไหมแล้วผมก็เห็นพ่อผมนั่งอยู่ผมก็คุยกับพ่อผมแป๊บหนึ่งแล้วผมก็ถามพ่อผมว่าแบบคุณพ่อถามจริงๆเหอะตอนที่คุณพ่อแบบว่าแต่งงานเนี่ยก็คือแบบอยากแต่งงานอยากมีลูกเหรอตอนนั้นแล้วพ่อเขาบอกว่าใช่แล้วผมก็แบบเฮ้ยแต่ว่าตอนนั้นคุณพ่อก็ไม่มีเงินแล้วแบบไม่กลัวว่าจะเลี้ยงลูกไม่ได้เหรอเขาบอกว่ามันก็ต้องมีทางเลี้ยงได้อยู่แล้วตอนนั้นมันไม่ได้คิดอะไรแค่คิดว่ายังไงก็ต้องมีลูกแล้วคิดว่ายังไงก็ต้องเลี้ยงได้อะไรแบบเนี้ยแต่สำหรับผมมันก็เป็น
ปัญหาที่เกิดขึ้นในใจนะที่มันตีกันว่าแบบ เรามาถึงจุดที่เรารู้สึกว่ามันควรจะมีลูกมีครอบครัวแล้วไม่งั้นชีวิตมันก็เหมือนมันเคว้งๆแต่มันก็กลัวความรับผิดชอบว่าแบบเฮ้ยโหยการมีลูกแม่งเรื่องใหญ่นะ อืม แม่งไม่ใช่แค่แบบเรื่องใดเรื่องหนึ่งแม่งคือทุกเรื่องอะแม่งคือเรื่องเงิน แม่งคือสังคม แม่งคือแบบ เวลา ในชีวิตสุขภาพลูกจะโตขึ้นมาเป็นยังไง แม่งแบบ คือมันความรับผิดชอบมันหนักมาก จนแบบผมกลัวที่แบบจะมีลูก แต่ว่าในใจลึกๆก็รู้สึกอยากมีลูก แล้วมันก็จะตีกันมั่วไปหมดหรือว่าแบบ มีความคิดว่าแบบเฮ้ยจริงเหรอวะคือความหมายในชีวิตมันก็คือต้องมีลูกมีครอบครัวเหรอเราคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอหรือว่าจริง ๆ แบบเราสามารถมีความหมายจากอย่างอื่นได้จากแบบการที่เราอุทิศตนให้กับงานให้กับสังคม มันก็เป็นความหมายหรือเปล่าอะไรเงี้ย อ่า มันก็ตีกันไปหมดนะแล้วผมรู้สึกว่ามันก็เพิ่งเป็นช่วงที่ผมเริ่มมีความคิดแบบนี้ มันก็คงจะต้องใช้เวลาในการคิดในการตกผลึกอีกนานเลย ผมว่าเรื่องพวกเนี้ย คือมันเพิ่งแบบมีความคิดนี้มาแบบได้ประมาณเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหม มันเป็นเพราะว่าพี่บวงไปเจอเพื่อนที่มีลูกกันเยอะๆแล้วมันทำให้เราต้องมาคิดเรื่องนี้ไหมเกี่ยวไหม เออ ผมว่ามันก็เกี่ยวส่วนหนึ่งนะ มันเริ่ม คือคือเมื่อก่อนเนี่ย มันอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่อยากมีลูก เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันกลัวหรือเราไม่พร้อมแบบชัดเจน แต่ว่าพอเราเห็นเพื่อนเรามีลูกแล้ว มันเหมือนมันมีหลักฐานตรงหน้าแล้วว่าพิสูจน์ให้เห็นว่าเอ้ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่มันน่ากลัวขนาดนั้น เพื่อนเราก็ทำได้ปกติ อืม บางคนแม่งก็มีลูกหลายคนด้วยนึกออกใช่ไหม อืม มันเลยทำให้เหมือนแบบเราเห็นข้อเท็จจริงตรงหน้าว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดหรือมันไม่ได้เป็นความรับผิดชอบหนักอึ้งอย่างที่คิดหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ยนะ แต่ ที่ทำให้ผมแบบว่า แต่แน่นอนว่ามันเป็นความรับผิดชอบที่หนัก เริ่มคิด อึ้งอยู่แล้วพี่บวงการมีลูกอ่ะมันไม่ใช่ความรับผิดชอบบางๆมันเป็นความรับผิดชอบที่ there is no break bro is a forever thing bro อันนี้มันชัดอยู่แล้ว ผมคิดว่า แต่มันก็คงจะเรียกว่า trade off คุ้มค่าหลายๆคนก็คงจะมองแบบนี้ แต่ก็อย่างที่ผมบอก ผมก็เคยมีโอกาสคุยกับคนที่เขาตัดสินใจมีลูกแล้ว มันเติมเต็มเขากับคนที่ อืม ตัดสินใจมีลูกแล้วมันทำลายชีวิตเขาแต่เขาไม่ได้ออกมาพูด มั กับสังคม เขามองว่ามันเป็นความผิดพลาดอะไรเงี้ยก็มี เศร้าไปเลยหมองไปเลยไอ้เหี้ยชีวิตแม่งหมองไปเลย บางคนมีแต่ว่า ใช่ มันไม่ได้เปิดเผยเท่านั้นเอง ผมถึงได้พยายามแบบว่า พยายามจะตัดอารมณ์ความรู้สึกออกไปให้มากที่สุด แล้วก็พยายามจะมองทุกอย่างให้มันเป็นเหตุเป็นผลให้มันเป็น objective มากที่สุดว่าแบบ อันนี้มันเป็นแค่อารมณ์ความอยากของเราหรือว่าเราคิดว่าสิ่งนี้มันจะมีคุณค่ากับเราจริงๆอะไรเงี้ย อันนี้ต้องถามตัวเอง มันก็เหมือนตีกันในหัวอยู่ ใช่ เออ อันนี้ แต่ ผม ผม ว่า ว่ามันก็เป็นพาราดอกในหัว อันนี้เป็นพาราดอกที่คนที่วัยประมาณ30ขึ้นไปตอนนี้จะพบเจอกันเยอะมากเรื่องลูกก็เป็นเรื่องหนึ่งพี่บวงยกตัวอย่างดีเรื่องที่5พี่บวงความอยากเปลี่ยนแปลง แต่ไม่อยากเจ็บปวดพาราดอกของคอมฟอร์ z โซน รู้ว่าจะดีขึ้นได้ยังไง หรือบางครั้งรู้ว่าจะยอมรับได้ยังไง แต่บางอย่างมันเจ็บปวด ก็ไม่ยอมรับเชื่อแบบเดิม คิดแบบเดิม หรือทำพฤติกรรมแบบเดิมไป เพราะว่าไม่อยากจะเปลี่ยนแปลง แต่ก็อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง อันนี้มีไหมพี่บวง อันนี้ผมไม่ค่อยมีนะ ผมเป็นคนที่ค่อนข้างยอมรับความเปลี่ยนแปลงได้ง่ายกว่าคนอื่น เท่าที่ผมสังเกตผมไม่ค่อยรู้สึกว่าแบบเราจะต้องได้รับผลกระทบที่ตามมาแน่ๆเลย หรือเราจะต้องเจ็บปวดในเรื่องอะไรสักอย่างแน่ๆเลยในการเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยมี คนที่ไม่มีความมั่นใจ แล้วอาจจะใช้ชีวิตแบบว่ามีลีดเดอร์ของชีวิตมาตลอดเนี่ย พอวันดีคืนดีมึงโตขึ้นมาจากเด็กๆมีคนไกด์นู่นไกด์นี่ พอวันที่มึงไม่มีไกด์เลยมึงต้องมาใช้ชีวิตตัวเอง ก็จะหลายๆคนประสบปัญหานี้ ประสบปัญหาของการที่ไม่กล้าตัดสินใจ ไม่ต้องถามอย่างเดียวเลย อะไรอย่างเงี้ยก็เป็น แล้วก็อะไรที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆก็ไม่กล้าทำผมเคยเป็นสมัยเด็กๆแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยมันก็มีผลกับผมน้อยลงเยอะ ผมรู้สึกว่าผมมีความอึดถึกทนมากขึ้นในการยอมรับสภาพชีวิต เพราะว่าเราเคยไปอยู่ในจุดแบบ
ที่เราคอนซิเดอร์ว่ามันเป็นบอททอมของชีวิตแล้วพี่บงไอ้แม่งเละกว่านี้ไม่ได้แล้วไอ้เฮียตอนนี้จะเป็นเฮียอะไรก็ช่างแม่งละมันก็ก้าวข้ามผ่านความเจ็บปวดมาเยอะนะแต่หลายๆคนประสบอันนี้อยู่พอสมควรว่าเราไม่อยากเปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วมันก็ยกตัวอย่างคล้ายๆของพี่บวงก็ได้นะเพราะว่าบางครั้งไอ้ความกลัวที่จะต้องแบกรับภาระหรือความเจ็บปวดของการสูญเสียคนที่เรารักมากๆก็เป็นเรื่องที่คนตัดสินใจที่จะไม่มีมันเห็นไหมหลายคนนะที่บอกว่าชอบสัตว์เลี้ยงแต่ว่าวันที่ตายอ่ะเคยผ่านประสบการณ์ชีวิตในอดีตสัตว์แม่งตายมันก็อาจจะเป็นความเจ็บปวดเยอะบางคนเจ็บปวดถึงขนาดที่เลิกเลี้ยงสัตว์ไปเลยในขณะที่คนจำนวนมากที่เลี้ยงสัตว์ก็บอกว่าเชื่อมันก็เป็นธรรมชาติแล้วก็กอบโกยความสุขในช่วงเวลาที่มันมีอยู่แล้วช่วงตายมันก็ต้องรับให้ได้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งพี่บวงขอบคุณนะพี่บวงโหสีแดงขอบคุณคุณTR90 SZER นะครับ$150ขอบคุณครับ$50ได้เป็นเงินเท่าไหร่พี่บวง3,425 บาทเชี่ยพี่บวงคิดเลขมั่วสัตว์แต่คิดไวนะคิดไวไงแต่ไม่ถูกไอ้เหี้ยเอาว่าบางทีมันก็ต้องเลือกอ่ะพี่บิ๊กจะเอาไวแต่ไม่ถูกหรือจะเอาถูกแต่ว่าช้าเอา2 อันไม่ได้เหรอรายการสดไงรายการสดมันต้องไวไงไว้ก่อนไงขอบคุณมากนะฮะคุณชื่ออ่านยากมากขอบคุณมากครับครับอันนี้พาราดอกอันที่5อันที่6พี่บวงโหยหาความจริงแต่รับความจริงไม่ได้โกหกตัวเองเก่งกว่าโกหกคนอื่นโหวันนี้น่าจะเป็นกันเยอะใครคนส่วนใหญ่ในสังคมเฮ้ยพี่บวงมีสถิติเหรอมีข้อมูลเหรอรู้ได้ไงเอาจากในหัวเนี่ยเฮดแคนนอนน่าจะไงผมก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นกันเยอะยกตัวอย่างเช่นโอ้โหร้อนแรงเลยการเมืองเรื่องเนี้ยการเมืองนี่ถือว่าโหยหาความจริงแต่รับความจริงไม่ได้เหรอผมว่าน่าจะใช่ยังไงยกตัวอย่างเช่นหลายเรื่องเลยยกตัวอย่างเช่นไม่อยากให้ใครมาเรียกว่าแป้งโอ้เชี่ยชัดเจนไหมชัดเจนแล้วพี่บวงไปพะเยาแล้วตีตั๋วดูค่ารถบัสให้พี่บวงหน่อยไม่ได้พูดถึงใครเลยรู้เขารู้โดยบริบทใครก็รู้พี่บวงแค่คำว่าแป้งนี่พูดรู้เลยเหรอว่าเป็นใครในประเทศไทยเดี๋ยวนี้แล้วอย่างนี้คนชื่อเล่นชื่อแป้งทำไงเพื่อนเราชื่อเล่นชื่อแป้งก็มีตั้งเยอะพี่บิ๊กก็จริงนะอันนี้เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่เห็นเยอะความเชื่อและศาสนาได้ไหมตัวอย่างนี้ใกล้เคียงกับเรื่องอันนี้ไหมก็ค่อนข้างใกล้เคียงนะตัวเองเชื่อในศาสนาพุทธแต่บอกว่าคนที่เชื่อว่าซานตาคลอสมีจริงปัญญาอ่อนแต่ตัวเองเชื่อในเด็กที่เกิดมาสามารถเดินได้7 ก้าวมีดอกบัวรองรับทุกก้าวพี่บัวนั่นมันเรื่องแต่งต้องแต่ว่าโหยหาความจริงแต่ว่ารับความจริงไม่ได้มันก็ชัดเจนนะแต่เขาบอกว่าความจริงของเขามันไม่เหมือนกับของพี่บัวไงคือถ้าเกิดว่ามึงฝึกไม่ถึงมันก็ไม่มีรับความจริงไม่ได้หรือมันเป็นความจริงของเขาใช่เนี่ยก็ต้องแบ่งเรื่องนี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นเรื่องตลกนะแต่เป็นกันเยอะมากกว่าที่มึงจินตนาการได้กูบอกเลยเกี่ยข้อ6เลยผมถึงได้บอกไงว่ามันเป็นกันเยอะมากส่วนใหญ่แล้วเป็นกันหมดโหยหาความจริงแต่รับความจริงไม่ได้ผมก็เคยเป็นผมเคยเล่าไปเยอะแล้วข้อสุดท้ายข้อที่7พี่บวงอยากเป็นคนดีแต่ก็อยากเป็นผู้ชนะบางครั้งมันต้องเลือกเป็นได้แค่อย่างเดียวนะอยากมีศีลธรรมแต่บางครั้งก็ต้องเอาตัวรอดไม่มีใครดีล้วน 100% พี่บวงใช่เวลาเราเสพภาพยนตร์หรือเราดูสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยมันมีการตีกันของสองเรื่องนี้ได้บางทีนะว่าแบบไอ้เชี่ยความถูกต้องกับการเอาตัวรอดมันบางทีมันไปด้วยกันไม่ได้ไงมันก็เป็นความย้อนแย้งหนึ่งที่ผมทรมานกับมันมานานนะพี่บวงแต่พี่บวงไม่เป็นใช่ไหมพี่บวงสามารถตัดชึบได้เลยแยกง่ายๆหรือว่ามันมีปัญหามุมอื่นในประเด็นนี้ที่พี่บวงก็พบเจอในมุมของชีวิตโอ้ยปัญหานี้แก้ได้ง่ายมากเลยแก้ไงผมไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นคนดีอยู่แล้วไม่คือบางครั้งมันไม่ได้ไม่มีความอยากเป็นคนดีจริงเหรอไม่อยากทำสิ่งที่ดีเหรอผมไม่อยากทำสิ่งที่ดีนะผมอยากทำสิ่งที่มันมีผลกับผู้คนเยอะมากกว่าก็นั่นคือสิ่งที่ดีพวกไอ้หมายสัตว์
มันอาจจะเป็นผลเสียก็ได้พี่บิ๊กรู้ได้ไง ยกตัวอย่างเช่น ไล่ตัดกระเจียวคนอื่นทุกคนก็เป็นสิ่งที่มันส่งผลกระทบกับทุกคนเหมือนกัน มันไม่ใช่สิ่งที่มึงอยากจะทำสิเอาสิ่งที่มึงอยากจะทำจริงๆทุกวันนี้เราเป็นเพื่อนกันได้มึงไม่โกงกูมึงไม่ดูดหำกูโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตแค่นี้ก็พอแล้วใช่ปะล่ะมันก็คือมึงใช้ชีวิตอยู่บนศีลธรรมอันดีจริยธรรมอ่ะใช่ไหม แต่เรื่องบางเรื่องมันแบบ personal gain กับศีลธรรมมันก็ขัดแย้งกันไง ใช่ไง พี่บิ๊กก็รู้ว่าแบบว่าวงการหนังโป๊เนี่ยมันเป็นวงการที่ลดทอนคุณค่าของเพศหญิงใช่ปะล่ะ ถึงแม้ว่าในบางประเทศมันจะถูกกฎหมาย แต่ว่าเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่จะต้องมองกันตามความเป็นจริงว่ามันก็ไม่มีใครอยากจะมาเป็นดาราหนังโป๊หรอก มี แต่ว่าพอคิด มั ใน นก็มี เช่นนั้นแล้วอ่ะหำมันก็แข็งอยู่อะมือมันก็กำหำอยู่อะพี่บิ๊กก็ต้องตัดสินใจว่าจะชักว่าวหรือจะแบบไม่สนับสนุนวงการหนังโป๊เพื่อให้วงการนี้มันไม่ไปต่อ อันนี้เป็นความย้อนแย้งไหม ก็เป็นความย้อนแย้งระหว่างแบบการอยากเป็นคนดีกับการอยากจะสนองความต้องการของตัวเอง เชี่ยคือ ถูกไหม ใช่พี่วงจากที่พูดมาทั้ง7อันเนี้ยผมนั่งคิดแล้วผมก็รู้สึกว่าคือความย้อนแย้งมันเป็นโมเมนต์ของชีวิตที่มึงกำลังจะตกผลึกแล้วก็ถามกับตัวเองว่ามึงจะไปทางไหน ซึ่งในมุมที่แย่เราก็สามารถเห็นได้ในมุมที่ดีมันก็มี ซึ่งเพราะว่าถ้าคนเราไม่ย้อนแย้งเลยอะทุกอย่างมึงทำมึงแบบว่าโอ้โหมึงแฮปปี้มึงชัวร์หมดมึงก็อาจจะโตไปเป็นแบบฮิตเลอร์ได้ แบบไอ้เชี่ยเย็ดแม่งกูไปแบบกูว่าบางทีความย้อนแย้งให้มันมีบ้างอะถ้ามันไม่ต้องมีความรับผิดชอบกับสังคมหรือมึงไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนอะไรมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการเหมือนกับคิดวิเคราะห์หรือชั่งน้ำหนักชั่งใจไหมพี่บวงว่าไอ้เชี่ยมันจะยังไงดีมันก็เป็นส่วนหนึ่งไงใช่ไหมคือผมว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนเรามันเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่การเป็นผู้ใหญ่มันคือการเรียนรู้ที่จะบาลานซ์สองฝากฝั่งของความขัดแย้งในตัวเองมะใช่การที่เราจะเข้าใจว่าแบบสองฝั่งนี้มันต้องบาลานซ์กันน่ะในบางทีมันเป็นบางทีพอเราพูดว่าไอ้เหี้ยมึงย้อนแย้งมาอะไรเงี้ยมันกลายเป็นบางทีเราใช้คำนี้โจมตีแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเรามองเป็นเรื่องของปัจเจกอ่ะมันก็เป็นเงื่อนไขของชีวิตมนุษย์ทุกชีวิตที่มึงต้องเจอแล้วมึงก็ต้องต่อสู้กับไอ้เหี้ยความย้อนแย้งของตัวเองเนี่ยไปเรื่อยๆแล้วก็คนส่วนใหญ่ก็เติบโตพัฒนาได้จากการที่มึงนั่งสังเกตกูว่านี่คือสิ่งสำคัญคือมึงเปลี่ยนได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งสำคัญคือมึงสังเกตเห็นหรือเปล่าว่าอันนี้เราย้อนแย้งไหมหลายๆคนน่ะมันไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนเยอะเหมือนเรานั่งคุยกับผู้คนมากมายใช่ไหมเราได้รับฟีดแบ็กตลอดเฮ้ยพี่บวงพูดอย่างนี้ไม่ถูกนะเปลี่ยนอย่างนี้ไม่ดีนะอันนี้มันคือฟีดแบ็กที่ทำให้เรากลับไปนั่งคิดได้แต่คนจำนวนมากบางทีมันไม่ได้มีฟีดแบ็กแล้วมันใช้ชีวิตแบบว่าเป็นเหมือนลีเนียร์ไลน์พี่บวงคือมึงใช้ชีวิตแบบไม่ได้คุยกับใครเลยแล้วพอมันไม่มีฟีดแบ็กปุ๊บมึงไม่สามารถสังเกตเห็นความย้อนแย้งของตัวเองได้จนแนวคิดมึงหรือสิ่งที่มึงเชื่อมันทำให้ชีวิตมึงชิบหายไปแล้วมึงถึงจะมาไอ้เจ็ดแหมทำไมไม่บอกกูว่าอย่าไปไหว้ไอ้เหี้ยศาลเจ้าวันนี้อะไรประมาณเนี้ยมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือสังเกตเรียนรู้เข้าใจความย้อนแย้งของตัวเองแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ไม่ได้อันนั้นก็อยู่ที่ความสามารถของแต่ละคนละจบเรื่องความย้อนแย้งจากคุณวอนเดอร์จีน่าพี่บงคิดว่าตัวเองเป็นคนไฮคลาสหรือโลคลาสตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะเป็นมิดเดิลคลาสนะน่าจะอยู่กลางๆนะทำไมไม่อยู่ข้างล่างไม่น่าโลนะผมว่าผมก็เป็นคนหนึ่งในสังคมที่ไม่ได้ไปทำผิดกฎหมายอะไรผมว่าอย่างน้อยๆผมว่าก็น่าจะไม่ได้อยู่นับเป็นโลคลาสป่ะถ้าทำผิดกฎหมายแล้วเมื่อกฎหมายโดนจับโดนลงโทษอย่างเงี้ยมันถึงจะเป็นแบบนั้นไหมคุณขอบคุณผมไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นไม่ใช่แค่นอกเหนือจากเรื่องกฎหมายด้วยเรื่องศีลธรรมผมก็ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะงั้นพี่บุ๋มเขาเป็นไฮคลาสอย่างเงี้ยไม่แต่ว่าก็เป็นมิดเดิลคลาสไงไม่อยากขึ้นเป็นไฮคลาสคือเราต้องเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนดีของสังคมมีผลกระทบต่อสังคมในด้านดีป่ะมันถึงจะนับเป็นไฮคลาสเนี่ยนะมันคือเส้นเลยก็คือว่าคนเรามันนิยามไฮคลาสโลคลาสก็ต่างกันแล้วในโลกของคุณจีน่าก็มีไฮคลาสโลคลาสของเขาซึ่งไฮคลาสโลคลาสของเขามันก็ไม่เหมือนกับไฮคลาสโลคลาสของผมไงที่ผมจะวัดบางคนอาจจะวัดว่า
มึงต้องมีเรือยอชต์ตังค์รถมึงต้องเป็นสปอร์ตคาร์มึงถึงไฮคลาสสำหรับผมไม่ได้วัดตรงนั้น ผมอาจจะดูรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมไปด้วยซ้ำว่า มึงจะเป็นไฮคลาสสำหรับกูอะมึงต้องเป็นคนที่มีคอนดิชันอะไรบ้างหนึ่งสามสี่เนี่ยตรงนี้มันเป็นเรื่องที่มันคุยกันยากแล้ว ใช่ ขอบคุณคุณจอ จอม ม เทพนิวเหรอ จอมเทพนิวนะฮะ ถ้าผมแต่งเป็นเฟมบอยขอกอดพี่โบ่งได้ไหมครับพี่บิ๊กอ้าวถามพี่ แล้วมาก่อนผมแล้วทำไมไปขออนุญาตพี่บิ๊กอะ ก็ไปถามพี่โบ่งดิถามผมทำไมอะ โอ้โหขออนุญาตผิดคนนะครับ เขาถามแล้วพี่โบ่งก็ตอบเขาดิ ไม่อนุญาตครับ ทำไมอะ อ้าวทำไมอะ พี่โบ่งเป็นทรานส์โฟเบียพี่โบ่งรังเกียจ LGBT เหรอ ผมจะมีเหตุผลอะไร ผมก็มีสิทธิ์ที่จะไม่อนุญาตหรือเปล่าถ้าอย่างนี้มันเป็นการแก๊สไลท์ก็คือยังไงผมก็ต้องตอบอนุญาตเหรอ สมมุติ ถ้า ว่า ไม่อนุญาตคือผมเป็นทรานส์โฟเบียทันที สมมติน้องเมลโดมา69 บาทบอกพี่โบ่งถ้าเกิดสนุดหนูเจอพี่โบ่งหนูขอกอดได้ไหมพี่โบ่งตอบว่าอะไร ได้ พี่โบ่งเลือกปฏิบัติกับผู้ชมนะ มันไม่ใช่ว่าเรามีสิทธิ์เลือกเลยถ้าอย่างนั้นมันจะมาถามความสมัครใจทำไมอะ แล้วถ้า ก็ไม่ต้องถามความสมัครใจแล้วป่ะถ้างั้นอ่ะ เชี่ย น่าจะบอกว่าแบบทำไมตอบปฏิเสธห้ามปฏิเสธแบบนี้เหรอ พี่โบ่งทรานส์โฟเบียนะผมบอกเลยเหยียดเพศ ใช่เหรอ ไอ้หนูเอ็มไอสัตว์ เฟมบอยสรุปเฟมบอยเป็นเพศอะไร เพศชายไง ถ้าผมบอกว่าผมเหยียดเพศอ่ะ เพศชาย เอาเป็นเพศชาย แต่ใจเป็นหญิง แล้วผมไม่ชอบให้ผู้ชายมาก่อนแบบนี้เหยียดเพศเหรอ แล้วสมมติลุงจีกอดได้ไหมลุงจี กอดได้ อ้าว สมมติแบบลุงจีจะไปต่างประเทศอย่างเงี้ยไม่เจอกันนานก็กอดลุงจีได้ บวงเหยียดเพศ ทำไมกอดผู้ชายแล้วเหยียดเพศเหมือนกันเหรอ ไม่รู้ว่าผมกอดได้หมดสำหรับผมกอดได้หมดทุกเพศนะห้ามจับกระเจียวพอ ขอบคุณคุณปูโคสิต199นะฮะ โอ้ ให้ ค่าชี้นิ้วอ่ะ ให้ค่าชินิวพี่บิ๊กครับผมครับ เรื่องสุดท้ายพี่โบ่งที่ผมจะมาชวนคุย ก็คือข่าวดังที่ไม่รู้ไม่ได้อีกแล้วพี่โบ่งทราบไหมหลังจากที่คราวที่แล้วเราคุยเรื่องของการบุกของเวเนซุเอลาไปอาทิตย์นี้ใหญ่กว่าเดิมพี่โบ่ง มีเรื่องอะไรอีก ประท้วงที่อิหร่าน นี่ตอนนี้เขาบอกว่าเงินอิหร่านนี่ระเบิดไปแล้วเชี่ยคือหลายคนถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ตามเรื่องนี้นะผมว่าเข้าใจสักเล็กน้อยวันนี้ผมอยากจะมาสรุปสั้นๆเลยสำหรับใครที่ไม่ได้ตามสถานการณ์ตอนนี้ที่อิหร่านแม่งหนักมากแล้วเอาประเด็นแรกก่อนหลังจากที่เราคุยกันไปคราวที่แล้วนะพี่บ่วงชื่ออะไรเนี่ยค้างเหรอทำไมไอ้ลูกไอ้ที่นี่มันค้างตลอดดูคำพูดก็ได้อันนี้ผมเอาโพสต์นี้มาจากคุณกรุณาบัวคำศรีนะเป็นนักข่าวท็อปของเมืองไทยนะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์บุกเวเนซุเอลาของสหรัฐเนี่ยสหรัฐออกมาประกาศอันนี้พี่บ่วง withdrawing the United States from international organization convention and treaties that are contrary to the interests of United States แปลว่าสหรัฐขอถอนตัวออกจากสนธิสัญญาความร่วมมือทุกอย่างรวม66องค์กรหรือฉบับเพราะไม่อยากจะมาต้องมานั่งฟังใครแล้วนั่นหมายความว่าทิศทางของทรัมป์ในคราวที่แล้วเนี่ยหลังจากบุกเวเนแล้วเนี่ยก็มีความกล้านแล้วก็กล้าวมากขึ้นทีนี้ไอสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่อิหร่านเนี่ยตอนนี้อยู่ในจุดที่หนักสัสๆแล้วแต่กูไม่รู้ว่ามันจะไปหนักกว่านี้ไหมคือตอนนี้มีคนตายตามที่ข่าวรายงานถึงวันนี้นะคือ 2,000 อัพ 3,000 อัพแล้วบางรายงานบอกว่าเป็นหมื่นอันนี้ผมไม่รู้ว่าเชื่อได้หรือเปล่าเอาที่แบบว่าเป็นข่าวซอสที่น่าเชื่อถือเนี่ย 2-3 พันพี่บ่วงนึกภาพคน 2-3 พันคนตายเพราะเหตุการณ์จลาจลตีกับเจ้าหน้าที่รัฐถือว่าเป็นเรื่องที่หนักมากๆนะที่มึงปล่อยให้มึงตีกันไปแบบแล้วมีคนตาย 3,000 คนนึกภาพปะเดี๋ยวผมให้ดูภาพคร่าวๆว่าเหตุการณ์เนี้ยมันประมาณไหนแล้วเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังประมาณนี้นี่พี่บ่วงอันนี้ภาพแบบอาทิตย์ที่แล้วแล้วนะผู้คนออกมาประท้วงต่อสู้กับรัฐบาล
อันนี้ช่วงยังสงบอยู่นะ ช่วงออกมาเดินเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยลงจากอำนาจยังไม่ปะทะ แล้วก็พอตำรวจเริ่มเข้าไปสลายก็เริ่มมีการปะทะเพราะว่าผู้คนเนี่ยไม่ยอมสถานการณ์บ้านเมืองที่อิหร่านมันแย่มากแล้วก็เริ่มค่อยๆไต่ไปเรื่อยอันนี้วันที่5 มกราพอการทะเลาะเบาแว้งเนี่ยมันเริ่มไม่คุมไม่อยู่แล้วอันนี้วันที่11ก็คือ3 วันที่แล้วคือคนแม่งปาระเบิดไฟกันแล้วพี่บงตอนนี้เนี่ยยอดคนเสียชีวิตผมจำได้วันที่11เนี่ยยังแจ้งอยู่ที่ประมาณ500 คนแต่ผ่านมาแค่ 3-4 วันเนี่ยยอดขึ้นมา 3,000 แล้ว 2-3,000พี่บวงพอจะทราบไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่อิหร่านแล้วความขัดแย้งมันอยู่ตรงไหนมีรายละเอียดอะไรบ้างเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยรากของปัญหามันมาจากตั้งแต่ที่ประเทศแถวตะวันออกกลางเนี่ยเป็นประเทศที่นับถืออิสลามเป็นส่วนใหญ่ก็จริงแต่ว่าเขาแบ่งออกเป็น2 สายเป็นสายซุนนีกับชีอะห์ป่ะใช่ที่ผมเข้าใจไม่ผิดใช่ครับซึ่งผมก็ไม่รู้สายไหนเป็นสายไหนแหละแต่ว่ามันมีสายหนึ่งที่มันเข่งกว่าอีกสายหนึ่งซึ่งสายที่เข่งกว่าคือสายของอิหร่านสายชีอะห์คือพอแล้วผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยคือมันต้องจุดที่มันเริ่มเป็นรอยร้าวมันตั้งแต่ตรงนั้นแหละพอของฝั่งอิหร่านเนี่ยเริ่มเคร่งมันก็เลยทำให้แบบว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันถูกเปลี่ยนไปตามหลักศาสนาในประเทศนะแล้วมันก็เหมือนมันเป็นเรียกว่าบัตเตอร์ไฟเอฟเฟกต์มาเรื่อยๆจนมันกลายเป็นปัญหาในปัจจุบันเท่าที่ผมเข้าใจนะอันนี้ผมอาจจะเข้าใจผิดแต่อันนี้คือเท่าที่ผมเข้าใจคือความขัดแย้งอันนี้มันที่เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยมันสะสมมานานละมันมีความขัดแย้งก่อนหน้านี้ในปี2022ซึ่งเป็นเรื่องที่ใหญ่มากแล้วเรื่องนั้นก็เกิดการตีกันของประชาชนกับรัฐบาลแต่ว่าก็ไม่ได้รับการแก้ไขอะไรเลยเดี๋ยวเรื่องนั้นผมจะมาอัปเดตแต่สถานการณ์ปัจจุบันมันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจมันพังเพราะว่าเริ่มต้นจากอิหร่านมีโครงการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ตอนปีที่แล้วแล้วพออยากจะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์อเมริกาก็เลยคว่ำบาตรพอคว่ำบาตรปุ๊บเศรษฐกิจอิหร่านก็คือพังรัฐบาลอิหร่านเนี่ยพยายามจะกอบกู้เศรษฐกิจอิหร่านโดยการพิมพ์เงินมาแก้ปัญหาแต่ถ้าเศรษฐกิจมึงไม่มีสินค้าหรือการเทรดรองรับเนี่ยมึงยิ่งพิมพ์เงินมามูลค่ามันยิ่งน้อยลงไปเรื่อยนึกภาพออกไหมมันต้องแบบว่าพิมพ์มาแล้วมีอะไรแบ็กมีอะไรให้มันแบบว่าดูไม่เป็นโกงเต็กเกินไปแต่ว่ายิ่งพิมพ์ออกมาก็ยิ่งพังสถานการณ์จุดเดือดวันแตกหักช่วงก่อนวันปีใหม่มั้งหรือช่วงปีใหม่เนี่ยก็คือเศรษฐกิจมันพังแบบว่าจาก1 บาทประมาณถ้าไปแลกเป็นเงินอิหร่านนะผมไปเช็คดูมันจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 1,200 รีลอิหร่านอันนี้คือช่วงเวลาปกติก่อนที่มันจะพัง1 บาทแลกได้ 1,000 แต่เมื่อประมาณ 2-3 วันที่แล้วเนี่ยที่มันเกิดแบบว่าค่าเงินดิ่งแล้วเป็นข่าวดังๆเนี่ย1 บาทตอนนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ 32,000 ถึง 35,000 พี่บวงคือเขาบอกว่ามันแย่ยิ่งกว่าตอนเวเนซุเอลาอีกแย่เหี้ยคือเละเทะคนแบบไม่มีเหี้ยแล้วคือขนาดตอนเวเนซุเอลาแม่งยังแบบประเทศระเบิดคือแย่กว่าเวเนซุเอลาก็คือแบบไม่เหลือหมายความว่าไอ้ที่การประท้วงครั้งนี้มันไม่ได้เป็นการประท้วงเรียกร้องเล่นๆแล้วแต่มันเป็นการประท้วงที่เรียกว่าทุบหม้อข้าวหม้อแกงนะคือตายเป็นตายเพราะว่ามันไม่เหลือเหี้ยแล้วพี่บอกคนมันออกมาแบบสิ้นเนื้อประดาตัวธุรกิจเจ๊งค่าเงินเจ๊งระบบการเงินเจ๊งไปหมดในขณะที่รัฐบาลนี่คืออยู่แบบกอดอยู่แบบ messenger จากกอดแบบรวยเงินถุงเงินถังมันก็เนี่ยตีกันแล้วตีกันไปได้สักพักหนึ่งพี่โบเห็นข่าวไหมว่ารัฐบาลออกมาตัดอินเทอร์เน็ตทั่วประเทศแล้วบอกว่าเราจะไม่ให้คนอิหร่านใช้อินเทอร์เน็ตแล้วเพราะว่า
มีเสียงยั่วยุจากทางอเมริกามา แล้วก็มีแรงสนับสนุนจากอดีตเจ้าชาย ซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายของอิหร่านสำหรับใครที่ไม่รู้ประวัติศาสตร์เอาแบบสั้นๆคือช่วงประมาณปี 1979 เนี่ยมันจะมีเหตุการณ์สำคัญหนึ่งที่เขาเรียกว่าปฏิวัติอิสลามเราอาจจะเคยได้ยินแล้วแต่เราไม่รู้ถ้าอธิบายให้เข้าใจง่ายคือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนปี 1979 หรือประมาณปี 1980 เนี่ยอิหร่านมีราชวงศ์มีคนชนชั้นสูงไทยมีกษัตริย์แต่ว่าในยุคนั้นน่ะราชวงศ์เนี่ยเขามีความสัมพันธ์อันดีกับอเมริกาอันนี้คือเรียกว่าคล้ายๆเป็นยุคก่อนที่สงครามเย็นมันจะจบอะแล้วความสัมพันธ์อันดีกับอเมริกาเนี่ยมันทำให้อเมริกาเนี่ยสามารถเข้ามาหาประโยชน์จากแหล่งน้ำมันของอิหร่านได้มีบริษัทเข้ามาทำนู่นทำนี่เยอะแต่ว่าการกระจายรายได้ของรัฐบาลทำได้ไม่ดีพอทำให้ชนชั้นมันเกิดความเหลื่อมล้ำมากมันก็เลยเกิดกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มคนศาสนาสุดโต่งเนี่ยชีอะห์กลุ่มนี้เนี่ยรวมตัวกันแล้วก็ก่อเกิดการปฏิวัติเพราะมองว่าราชวงศ์เขาเนี่ยจับมือกับเขาเรียกว่าอะไรศัตรูนอกประเทศแล้วก็มาหาผลประโยชน์ในขณะที่พวกกูจนไม่มีแต่แดกเพราะเกิดการต่อสู้กับรัฐบาลไล่ราชวงศ์ออกไปราชวงศ์ก็ออกไปฝรั่งเศสหนีไปอเมริกาปัจจุบันนี้คือเจ้าชายเนี่ยไปอยู่อเมริกาแล้วมันฟังดูมันคับคล้ายคับคาสิ่งที่เราจะทำยังไงก็ไม่รู้มันคล้ายกับเราสิ่งที่เราทำตรงไหนพี่บวงจริงเหรอไม่ใช่เหรอใช่เหรอไม่รู้เราลองเล่าต่อไปก่อนพอฝั่งกลุ่มปฏิวัติสามารถปฏิวัติได้แล้วไล่ราชวงศ์ออกไปปุ๊บเขาก็สถาปนาประเทศตัวเองขึ้นมาใหม่แล้วอันนี้เป็นข้อมูลใหม่ที่ผมเพิ่งทราบอิหร่านหลังการปฏิวัติอิสลามเนี่ยเป็นเพียงไม่กี่ประเทศบนโลกที่มีระบอบการปกครองที่เรียกว่า theocracy พี่ผมรู้จักไหม theocracy คืออะไรพี่บิ๊ก theocracy แปลว่าเทวาธิปไตยก็คือพระเจ้าใหญ่สุดเขาเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศบนโลกนี้ที่เรียกว่าเป็นรัฐศาสนาแบบเต็มรูปแบบก็คือก็อดคือสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนี้แล้วประธานาธิบดีคือเป็น messenger ผ่านก็อดแปลว่าถ้ามึงขัดขืนต่อรัฐมึงทำผิดกฎหมายมึงต่อต้านเนี่ยแค่มึงคิดนะมึงก็ผิดแล้วเขาเรียกว่าการเอาบัญญัติที่เข่งครัดเกินไปของศาสนาเนี่ยมาเป็นกฎหมายบ้านเมืองแล้วมันก็เลยก่อให้เกิดความวุ่นวายตามออกมาแต่ว่าถ้าเราย้อนกลับไปตอนประมาณปี 1980 เนี่ยตอนนั้นอ่ะกลุ่มปฏิวัติก็บอกว่าเหตุผลในการทำของเขาคือเอาทรัพย์สินจากคนชนชั้นบนมาแบ่งกระจายให้พวกเราแล้วเราจะอยู่กันอย่างมีความสุขถ้าเกิดเขาปฏิวัติชนะได้นะให้เขาเป็นผู้นำนะทุกคนจะอยู่ดีกินดีผ่านมา40ปีพี่บวงจนถึงปัจจุบันนี้ปี2025การปฏิวัติอิสลามเนี่ยไอ้เหี้ยชนชั้นแม่งยังเหมือนเดิมอยู่อาจจะพัฒนาขึ้นนิดนึงแต่แม่งไม่ได้ดีขึ้นคนแม่งยังจนอยู่คือรายได้เฉลี่ยของคนอิหร่านถ้านับเป็นต่อหัวเนี่ยเดือนนึงได้เงินเดือนประมาณ 4,000 บาทนะพี่บวงคนอิหร่านไอ้เหี้ยในขณะที่มึงนึกภาพว่าตัวเองเป็นอันดับ4ที่มีรีเซิร์ฟน้ำมันเยอะที่สุดในโลกมันสะท้อนให้เห็นแล้วว่าการปฏิวัติครั้งนั้นมันไม่ได้นำมาสู่การแก้ไขโครงสร้างหรือระบบของประเทศมันก็เลยเกิดการเนี่ยเหลื่อมล้ำก็ยังคงซ้ำอยู่ทีนี้เหตุการณ์ที่มันสำคัญมันคือปี2022พี่โบงรู้จักคนนี้ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูภาพนี้ก่อนภาพนี้ในช่วงเวลาการประท้วงที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีภาพนี้ออกมาพี่โบงก็คือกลุ่มคนประท้วงเนี่ยเขาจุดไฟเผาประธานาธิบดีคามาเนอีเนี่ยแล้วก็จุดบุหรี่แต่สิ่งที่มันเป็นเทรนด์ไปเนี่ยเพราะอะไรเพราะมันมาจากเหตุการณ์ปี2022ของอาร์มานีพี่ผมเคยได้ยินไหมคุณอาร์มานีไม่เคยได้ยินฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอารูปขึ้นนี่ภาพนี้พี่ผมนี่เป็นงานอาร์ตงานหนึ่งที่เพ้นท์อยู่ในเมืองหลวงอิหร่านมั้งงานนี้ดังมากเลยนะในโลกตะวันตกแต่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นผมขออนุญาตเช้าเอาไปถึงเจ้าของฝีมือนิดนึงนะฮะ
งานศิลปะอันนี้เข้าไปดูได้นะ จากผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยเป็นนักวิทยาศาสตร์ แต่พอมันเกิดเหตุการณ์ความขัดแย้งภายในประเทศเนี่ยเขาก็มาทำงานศิลปะแล้วก็มีช่อง ซึ่งไม่ได้มีคนติดตามเยอะ ชื่อคุณโคลอีฮาคาเคียนเป็นเจ้าของภาพนี้ อืม ถ้าใครพอจะจำได้ว่ามันมีเหตุการณ์อะไรของผู้หญิงคนนี้ มันคือเรื่องของผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่อายุน่าจะประมาณเราพี่บวง ถ้าเกิดทุกวันนี้เขายังมีชีวิตนะ ผู้หญิงคนนี้ชื่อมาชาอามานีคือไอ้เหี้ยกฎหมายรัฐอิสลามเนี่ยแม่งเข้มงวดมากๆนะแล้วหนึ่งในกฎหมายที่เข้มงวดมากคือกฎหมายสวมฮิญาบไอ้เหี้ยผ้าคลุมหัวพวกจำได้ไหมเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมแล้วมันก็มีกระแสต่อต้านว่าเรื่องแบบเนี้ยมันไม่ควรจะต้องเป็นกฎหมายที่มีโทษรุนแรงถึงขนาดจับไปขัง หรือเอาไปเฆี่ยนเอาไปตี สิ่งที่มันพบก็คือว่าไอ้เหี้ยตำรวจวินัยของอิหร่านอ่ะมันเห็นผู้หญิงคนไหนไม่ใส่ไอ้เหี้ยฮิญาบนะต่อให้มึงจะเป็นอิสลามหรือไม่เป็นอิสลามอ่ะมึงโดนจับไปพี่บวงแล้วดำเนินคดีไม่ใช่อิสลามก็โดนเหรอไม่อิสลามก็โดนเพราะว่ามันแอพพลายใช้กับทุกคนสมมุติเป็นนักท่องเที่ยวแบบว่ามาต้องสวมเป็นคนอเมริกันต้องสวมมีคนจำนวนมากที่เขาต้องการจะขัดขืนกับกฎหมายนี้ก็คือไม่ใส่ยอมโดนโทษทางกฎหมายเล็กๆน้อยๆแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือตำรวจที่แม่งจับไปแม่งไม่ได้จับไปอย่างเดียวพี่บงแต่แม่งเอามึงไปทำร้ายร่างกายด้วยแล้วมันทำร้ายเงี้ยเป็นหลายพันเคสจนเรื่องมาแตกในเคสของมาชาอามานีคือผู้หญิงคนนี้เขาก็ไม่ใส่แล้วเขาก็โดนจับไปแต่พอโดนจับไปที่ศาลตำรวจเนี่ยเสียชีวิตแบบปริศนาแล้วตำรวจก็แถลงว่าเคสของน้องผู้หญิงคนนี้คือเป็นโรคส่วนตัวโรคหัวใจที่อะไรเงี้ยแต่ว่าคนมันไปแบบว่าดิกดีฟอะไปหาข้อมูลอะเป็นเหมือนโคนันอินเทอร์เน็ตอะไปพบเจอภาพหลักฐานที่ว่าก่อนที่เขาจะเข้าไปที่สถานีตำรวจเนี่ยมันมีเลือดออกที่หัวพี่บวงแบบว่าเหมือนหัวแตกแบบอย่างหนักโดนโป้งไป1 ทีก็เลยกลายเป็นว่าประชาชนกับรัฐบาลตีกันแล้วเพราะว่ามีความไม่โปร่งใสในการจับกลุ่มตัวและดำเนินคดีกับผู้คนสรุปคือพอน้องมาชาอามินีเสียชีวิตก็เลยเกิดการประท้วงที่รุนแรงมากที่ใกล้เคียงกับครั้งนี้เลยแต่ว่ามันไม่ได้รับชัยชนะแล้วมันเหมือนก็มันก็หมดแรงเกินไปเพราะฉะนั้นไอการที่เขาตีกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันมีความโกรธแค้นที่มันสะสมมาจากไอ้เหี้ยรัฐศาสนาเนี่ยเยอะมากรวมถึงกรณีของเคสมาชาอามานีด้วยแล้วตอนนี้เนี่ยคือสถานการณ์ที่หลายๆคนพูดก็คือว่าผู้ประท้วงก็ไม่ยอมยังไงก็ต้องเอาให้ลงแต่ศักยภาพของรัฐบาลอ่ะมันเยอะมากในขณะที่ว่าผู้ประท้วงยังไงก็เอาชนะไม่ได้ถ้ามึงไม่ได้รับการช่วยเหลือจากทหารหรือจากต่างประเทศคือมันต้องมีคนแทรกแซงอย่างเช่นอเมริกาเป็นต้นซึ่งณตอนนี้เนี่ยเจ้าชายอดีตเจ้าชายของอิหร่านอยู่อเมริกาก็โพสโซเชียลมีเดียรัวเลยส่งเสียงเลยบอกว่าผู้ประท้วงมึงต้องเอาให้ชนะนะแต่ว่าตัวเองไม่มาสู้อะไรอย่างเงี้ยคือมึงสู้แล้วเดี๋ยวกูจะกลับไปนำอะไรประมาณนี้ทรัมป์ก็ออกมาทวีตว่าเอ้ยเราจับตาเหตุการณ์นี้อยู่นะแล้วก็ถ้ามึงฆ่าคนไปมากกว่านี้นะกูบุกอะไรประมาณนี้มันก็เลยเป็นอยู่ในสถานการณ์ที่2 แง่ 2 งามละเพราะว่าเพิ่งบุกเวเนซุเอลาไปแล้วถ้าเกิดว่าทรัมป์ได้มีโอกาสบุกอิหร่านและมีเหตุผลบุกอิหร่านนะพี่บวงสิ่งที่มันจะยิ่งใหญ่โตเลยคือเป็นภาพใหม่แล้วคือสงครามแห่งน้ำมันคือทรัมป์เวเนก็ยึดอิหร่านก็มาทีนี้ทุกคนที่เคยฟังบิ๊กบวกมานะตั้งแต่ความขัดแย้งหลายๆครั้งนะตอนเนี้ยผมจะบอกเลยว่าเกมสงครามระดับมหาอำนาจมันกำลังจะเปลี่ยนไปแล้วพี่บวงเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทั้ง2 ฝ่ายมีรีเซิร์ฟน้ำมันไม่เท่ากันแล้วความที่มันมีน้ำมันต่างกันเนี่ยมันทำให้ดุลมหาอำนาจเนี่ยมันยังพอไปได้รัสเซียก็มีน้ำมันและขายน้ำมันเป็นหลักใช่ไหมอเมริกามีแค่เพโตรดอลลาร์ซิสเต็มแต่ว่าไม่ได้มีน้ำมันมากไปของตัวเองแต่มันเกิดสถานการณ์ที่อเมริกาไปยึดเวเนได้แล้วถ้าความขัดแย้งในอิหร่านเนี่ยมันลุกลามบานปลายแล้วมันมีเหตุผลให้อเมริกาสามารถเปลี่ยนระบอบการปกครองหมายความว่าล้มคามาเนอีผู้นำคนนี้ได้รัฐศาสนาแล้วเอาระบอบเก่ากลับเข้าไปใส่ได้
นั่นเท่ากับว่าพันธมิตรของอเมริกาจะกลับเข้าไปอยู่ในประเทศอิหร่านแล้วพอมึงดูเรื่องของรีเซิร์ฟน้ำมันเวเนผสมกับอิหร่านเวเนคืออันดับหนึ่งอิหร่านคืออันดับสี่มึงได้อันดับหนึ่งกับอันดับสี่มาเนี่ยมึงมีน้ำมันอยู่ในมือครึ่งแล้วเรียกว่าประมาณ 55-60% อันนี้คือจากที่ผมอ่านมานะผมไม่แน่ใจว่าแฟกต์หรือเปล่าแต่จากการคาดการณ์ก็คือว่าถ้าน้ำมันมาอยู่ในมือสหรัฐขนาดนี้แล้วเนี่ยรัสเซียกับจีนนี่จบเลยพี่บัวเพราะว่ารัสเซียใช้น้ำมันเป็นรายได้หลักถ้าอเมริกาสามารถเล่นราคาเรื่องนี้ได้เนี่ยสามารถทำลายเศรษฐกิจของรัสเซียได้หมดเลยแล้วจีนก็นำเข้าน้ำมันจากอิหร่านซะส่วนใหญ่มาตลอดถ้าเกิดว่าอเมริกามาคุบไปเนี่ยหมายความว่าโมเมนตัมของอำนาจของความขัดแย้งเนี่ยรัสเซียกับจีนจะดรอปลงไปเลยแล้วอเมริกาจะขึ้นมาพังงาดเลยพี่บงเพราะว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นมาต่อเนื่องทุกวันมาจนถึงปัจจุบันนี้เรายังไม่รู้ว่ามันจะจบยังไงนะสิ่งที่มึงเห็นว่าเปลี่ยนไปเลยคือรัสเซียกับประเทศจีนไม่ได้ออกมาตอบโต้หรือประนามการพร้อมจะบุกเตรียมจะบุกของอเมริกาแล้วเรียกว่าไปแก้ปัญหาภายในประเทศก็เหนื่อยแล้วเพราะฉะนั้นสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนเกมไปทุกๆอย่างแล้วคือทรัมป์กำลังจะรอจังหวะไม่รู้ว่าแม่งโชคดีหรือเปล่าแต่ว่าหลายๆคนบอกว่ามันไม่ใช่โชคหรอกมันก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนผ่านของยุคสมัยที่ตะวันตกมันเอาชนะไปได้แล้วถ้าเกิดว่าทรัมป์ได้เวเนทรัมป์ได้อิหร่านมันไม่ได้แค่เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ทางการลบละแต่ว่ามันจะกระเทือนไปถึงระบบเศรษฐกิจในสเกลใหญ่ทีนี้ถ้ามองในมุมของผมนะพี่บวงผมสบายเลยเพราะผมเคยบอกพี่บวงแล้วว่าไต้หวันมึงจะโดนบุกได้อย่างแรกคือผมคิดว่าทรัมป์ต้องเป็นคนบุกผมไม่คิดว่าจีนจะเริ่มบุกแล้วทรัมป์มันจะเริ่มบุกได้ก็คือมันต้องการสู้เพื่อเอาผลประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นหมายความว่ามันอาจจะตกที่นั่งลำบากหรือมีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าอเมริกามันขึ้นมายืนแข็งแบบว่ากลายมาเป็นเจ้าโลกเบอร์หนึ่งอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจีนมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วทำก็ไม่สนใจจะต้องไปไต้หวันใช่ผมก็เลยมองว่าเดาเอานะถ้าสุดท้ายแล้วมันออกไปเกมนี้เนี่ยสงครามโลกมันอาจจะจบเร็วก็ได้นะถ้ารัสเซียกับประเทศจีนไม่ตัดสินใจทำอะไรที่แบบว่าไอ้เชี่ยกูไม่ยอมให้มึงเป็นที่หนึ่งแบบว่าไม่ได้ถ้าเกิดว่าเขายอมเล่นไปตามเกมสหรัฐนะดีไม่ดีถ้ามองในมุมดีนะมันอาจจะทำให้ความขัดแย้งทุกอย่างจบลงก็ได้ถ้ารัฐบาลทรัมป์สามารถเข้าไปกำจัดไอ้เหี้ยรัฐศาสนาที่คงอยู่มา40 ปีได้ในประเทศอิหร่านได้สำเร็จนี่คือภาพทั้งหมดพี่พวงพี่พวงมีความเห็นยังไงฮะกับสถานการณ์ตอนนี้ที่ผมสรุปมาให้ฟังคร่าวๆแล้วอันดับ2กับอันดับ3ของน้ำมันนี่คือใครนะรัสเซียซาอุอ๋อแล้วอย่างนี้จีนเขาจะไปซื้อจากซาอุได้ไหมหรือซาอุมันก็ซื้อได้แต่ว่าซาอุไม่เป็นกลางพี่บวงก็คือเขาพยายามวางตัวเป็นกลางแหละแต่ว่าเขามีความสัมพันธ์ดีกับอเมริกาค่อนข้างเยอะพอสมควรแต่ที่ผ่านมาเนี่ยอิหร่านเขาแพ็คอยู่กับจีนกับรัสเซียไงทีนี้ถ้าเกิดว่าอิหร่านขาดการติดต่อไปเนี่ยจีนกับรัสเซียนี่คือไปยากให้ผมมันไม่มีน้ำมันนี่จะเรื่องลบก็เรื่องหนึ่งนะแต่เรื่องของการโจมตีทางเศรษฐกิจเนี่ยแค่รัสเซียก็แห้งแล้วรัสเซียไม่มีรายได้ทางอื่นเยอะเพียงพอที่จะมาเลี้ยงทั้งประเทศผมว่าเดี๋ยวถัดจากอิหร่านนี่น่าจะไปโฟกัสอเมริกาแอฟริกาใต้ต่อไปเนี่ยไอ้ที่เขากลัวคือตอนเนี้ยมันมีหลายจุดมากแต่ที่มันเป็นข่าวคือเรื่องของกรีนแลนด์ที่ผมเคยเล่าไปเพราะทรัมป์ยังกรีนแลนด์ทำประกาศแล้วนี่ว่ากูจะเอาแน่ๆก็คือมันก็ไม่ได้บอกว่าจะเอาแน่ๆหรอกแต่แค่บอกว่าเราต้องครอบครองเพื่อความปลอดภัยของประเทศเราคือหลายคนเขามองว่าถ้ามันเป็นเกมนี้แล้วมันออกสวยนะหมายความว่าทรัมป์ทำยึดเวเนได้ไม่มีใครห้ามปามทรัมป์เข้ามายึดอิหร่านได้ส่งระบอบเก่าเข้ามาได้ไม่มีใครห้ามปามแล้วกลายไปเป็นมหาอำนาจ
มันก็มีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะพี่ปู่เคยได้ยินเรื่องนี้ไหมเปลี่ยนกฎหมายต่ออายุการเป็นประธานาธิบดี มีคนพูดกันแล้วในวงวิชาการ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ตอนไปกินข้าวกับนายอาร์มเขาก็พูด จริงเหรอนายอาร์มก็พูดเหรอเรื่องนี้ ไอตอนที่พูดเรื่องไอซ์ยิงคนตายอ่ะ แล้วก็ พูด พูดเรื่องการเมืองอเมริกาเขาก็บอกว่าคือมันน่ากลัวตรงที่ทำอาจจะชงเรื่องหาทางทำยังไงก็ได้ให้เป็นแบบประธานาธิบดีต่อ คือกูไม่เคยเห็นภาพนี้ว่ามันจะทำได้สำเร็จพี่บวง แต่ อ่า กูไม่เคยเห็นภาพนี้มาก่อนไงไอ้ภาพที่มันจะยึดเวเนกับยึดอิหร่าน ถ้ามันทำได้นะ กูว่ามีสิทธิ์ที่แม่งจะแก้ได้ เพราะกูรู้สึกว่ามันจะกลายเป็นเจ้าจริงๆคือทุกคนมัน ใช่ ทุกคนมันยอม เห อะ นเขาบอกว่ามันมีเงื่อนไขหนึ่งที่ว่าน่าจะมีโอกาสทำได้มากสุดก็คืออยู่ในยุคสงคราม คือเขาไปนั่ง ที่อาร์มเขาพูดอ่ะผมก็จำได้แบบไม่ทั้งหมด แต่ที่อาร์มเขาพูดคือไปตีความในรัฐธรรมนูญ ว่ามันมีเงื่อนไขหนึ่งที่อาจจะทำให้ทำได้ เพราะจริงๆอะมันห้ามโดยรัฐธรรมนูญเลย ใช่ใช่ แต่ว่ารัฐธรรมนูญไม่ได้ห้ามหรืออาจจะตีความบิดได้ว่าถ้าอยู่ในช่วงสงคราม ตรงนี้ก็เป็นโมฆะแล้วพอเป็นโมฆะก็อาจจะไปบิดว่าแบบเป็นแบบ3 เทอมได้4 เทอมได้อะไรแบบนี้ แล้วมันก็จะไปต่อ ที่เขาเดาๆกันนะก็ยังไม่มีใครแบบสามารถบอกได้แน่นอนหรอก เนี่ยมันเลยมาเป็นจุดสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนว่า ภาพอีกภาพหนึ่งที่มันเป็นภาพใหม่ของผมก็คือว่า ผมคิดว่า Civil War การตีกันเองของประชาชนอเมริกันน่ะมันจะเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ถ้ามันเดินไปภาพนี้ ผมว่าคนอเมริกันน่ะจะตีกันเอง แล้วมันคือภาพยนตร์เรื่อง One Battle After Another ที่เพิ่งได้รับรางวัลไปเลย คือคนข้างในมันยิงมันฆ่ากันแล้วอะมันแบบมันตั้งกันเป็นก๊กเป็นแก๊งมีวิถีชีวิตที่ต้องใช้ไปแบบนั้นเลย อะไรแบบเนี้ย ผมว่านี่มันก็น่าสนใจนะว่า ถ้ามันไปถึงขั้นนั้นแล้วอ่ะทหารของอเมริกาจะเลือกยังไง เพราะว่ากองทัพอเมริกาเขาก็พยายามชูว่าตัวเองเป็นกลางทางการเมืองมาตลอดไง ใช่ แล้วมันก็เหมือนว่าเขาก็ต้องฟังรัฐบาล ใช่ แต่สุดท้ายถ้าประชาชนมันจะตีกับรัฐบาล มันก็รัฐบาลสั่งให้แบบทหารยิงประชาชนอ่ะทหารมันก็ต้องยิงหรือเปล่า ใช่ไง มันก็จะไม่ได้เป็นลักษณะของการประท้วงเหมือนอิหร่านพี่โบงคือเราจะไม่เห็นภาพของประชาชนเข้ามาบวกวัด1-1กับอิหร่านที่ดูเหมือนแบบจะดูล้าหลัง แต่การต่อสู้ของอเมริกันมันจะเป็นคณะปฏิวัติที่มันซ่อน เรียกว่าเป็นเหมือนการสู้แบบกองโจรนะพี่บวงคือมันก็อยู่ในเมืองนี่แหละชีวิตก็ปกติ แต่เดี๋ยวตรงนู้นก็ระเบิด ตรงนี้ก็ไฟตัด คือ ซึ่งถ้าใครไปดูภาพยนตร์ไอ้เรื่องนี้ของเลโอนาร์โดนะ ภาพมันแบบเช็ดแม่มันชัดมากเลยว่ามันจะออกมาเป็นทรงไหนได้อะไรประมาณเนี้ย อันนี้ผมก็เรียกว่ามาอัปเดตสถานการณ์นะ ว่าความขัดแย้งตอนนี้มันมาถึงไหนแล้ว แล้วมันออกได้ทางไหนได้บ้าง แน่นอนว่าความขัดแย้งขั้นสงครามโลกครั้งที่3สเกลยิงนิวเคลียร์มันจะตัดออกไปเลยไหมผมก็ไม่ตัดออกไปนะ ว่ามันจะแบบเป็นไปไม่ได้เลยขนาดนั้น แต่ถ้ามันชนะฝ่ายเดียวแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด คือมึงเล่นกันทางเศรษฐกิจได้ มึงกดกันทางสงครามน้ำมันได้เนี่ย มันก็เป็นไปได้ที่มันอาจจะจบเร็วกว่าที่เรากลัวกันไว้ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอ ก็ช้าเร็ว แต่ อะ จริงๆผมคิดว่าถ้าอเมริกาชนะเบ็ดเสร็จประเทศไทยไม่น่าจะได้รับผลกระทบอะไรมาก คิด ใช่ ว่าอาจจะเป็นเรื่องดีต่อประเทศไทยด้วยซ้ำ ใช่ ผมว่าก็เป็นเรื่องดีต่อส่วนรวมนะ ถ้าคือเหมือนแบบสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ต้องมีใครชนะคนหนึ่งเพื่อให้มันจบไปมันจะได้เลิกตีไงพี่บวงคุณภาพไหม ก็ยังไม่รู้นะว่ามันจะออกไปทางไหน แต่เรียกว่าไพ่อิหร่านเนี่ย มันเปลี่ยนเกมสงครามไปหมดเลยสำหรับคนที่ติดตาม อันนี้เรียกว่ามาอัปเดตให้แบบสั้นๆ แบบรวดเร็วนะฮะจบแล้วพี่บวงมีอะไรจะเติมไหมกับความขัดแย้งที่พี่บวงบอกว่าเราจะมาเกิดที่ประเทศไทยเราอะไรยังไงเราจะเป็นอย่างนั้นนะพี่บวงว่าเรามีโอกาสไหมที่เราจะเป็นแบบอิหร่านอะที่แบบแม่งออกมาซัดกันนัวเลยคือแบบเป็นยังไงพี่บวงความโอกาส ผมคิดว่าอาจจะยากนะ เหรอ คือส่วนหนึ่งอ่ะที่อิหร่านมันไปถึงจุดนั้นได้อ่ะมันคือโดนคว่ำบาตรแล้ว
เศรษฐกิจมันไปไม่ไหวไง ใช่ ถูกไหม ใช่ มันเลยแบบว่ามีความเหลื่อมล้ำที่มันสุดโต่งจนคนมันไม่ไหวแล้ว แต่ว่าของไทยเนี่ยผมคิดว่าหนึ่งเลยคือไม่น่าจะโดนคว่ำบาตรง่ายๆสองคือต่อให้โดนคว่ำบาตรเนี่ย คือไทยเราอุดมสมบูรณ์อ่ะมันไม่เหมือนอิหร่านที่แบบเขาเป็นประเทศที่แบบเขา พึ่งน้ำมันอ แร ย่าง งเดียว แค้นอ่ะ เออ มันกินน้ำมันไม่ได้ แต่ของเรามันก็ปลูกพืชปลูกอะไรอย่างนี้ได้ ทำนู่นทำนี่ ต่อให้ ได้ ไม่มีคนอื่นเราก็อยู่ได้อะ ผมเลยรู้สึกว่ามันก็อาจจะมีความต่างกันอยู่ ใช่ ผมก็มองอย่างนั้นนะ อืม โอเคพี่บวงถ้าไม่มีอะไรจะเติมแล้วสำหรับอาทิตย์นี้มหัศจรรย์ความย้อนแย้งนะฮะ ขออนุญาต อืม ตัดเข้า ก่อนตัดเข้าพี่บวง โอ้โห อุ๊ยโอ้โหเกือบลืมไปได้ยังไงเนี่ย ไข่กูมิ่งลดราคานะครับผม 1,491 บาทนะตอนนี้ โอ้โห ลดถึงพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ก็ยังลดอยู่ อ่ะฮะ วันที่15นะครับ เดือน1อย่าลืมนะ โอ้โห แล้วก็ไข่คินเซอร์นะครับ 2 ขวด จาก 299 เหลือ 199 นะฮะ โอ้โห ลิงก์ในพินคอมเมนต์กับในรายละเอียดด้านล่างเลยนะครับ กดเข้าไปได้ที่ร้านค้าโดยตรงเลย โอ้โหต้องขอบคุณแบรนด์ไข่ด้วยนะครับ ให้การสนับสนุนเรามาอย่างต่อเนื่องนะ ขอบคุณมากครับไข่กูมิ่งชอบมากครับ ผมชอบไอ้ตัวนี้มาก ขอบคุณมากฮะ เดี๋ยวจะล้างให้กระเจียวหอมทุกวันเลย ก็กดไปดูกันได้ไหมน้อง ขอบคุณพี่ด้วย พี่เพื่อนขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ด้วยตะกี้นี้กิฟเมมมา20กิฟเมมไหมผมดูอยู่ ใช่เหรอ มาทีละ5กิฟเมม5กิฟเมม จริงเหรอพี่ แล พิษ ดก็ยังคงหลบเลี่ยงเมมเบอร์อยู่ตลอดเวลานะ thank you นะพี่พิษ thank you bro ขอบคุณคนที่โดเข้ามาด้วยนะครับ ขออนุญาตตัดเข้า Q&A ครับ นั่งคุยกันเนี่ยพี่บวงโอ้โหผมเล่าเยอะแล้ว เรื่องอิหร่านเดือดสัส มันมาจากหลายเรื่องอะแหละ ๆขอบคุณ ไข่ คุณ กูมิ่งของดีมากๆครับ หอมจริงๆ มีแต่คนมาขอดม คุณออดี้16โห ขอบคุณมากฮะรอดี้ แชร์มุมมองเรื่องศิลปะ ผมว่ามันคือการอนุรักษ์ครับ สีน้ำมันยุคเรเนซองส์ตอนนี้เห็นอยู่เลย แต่เทคโนโลยีคือการพัฒนาไม่มีหยุดของเก่าจางหายไป คนทำงานศิลปะ ต้องการเทียบเท่าดาวินชี อีกคนต้องการเหนือกว่าไอน์สไตน์งง ก็ในมุมมองของเขาก็คือ เขามองว่าศิลปะคือการอนุรักษ์สิ่งเก่าๆหรือเทคนิคเก่าๆหรือเรื่องราวเก่าๆ แต่เทคโนโลยีคือการพัฒนาไปข้างหน้า ก็เรียกว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่คนผมก็ไม่ได้ตีความศิลปะแบบนั้น Q&A จะมีเชิญนักการเมืองมาหาเสียงในรายการไหมครับ เหมือนนายอาร์มวันนี้ น่าจะไม่ทันแล้วปะ น่าจะไม่มีนะ น่าจะไม่มี ทำไมจีนไม่ตีอิหร่านเองครับ ถ้าจะได้เปรียบขนาดนั้น พอดีไม่มีความรู้รอบโลกเลย คือในมุมผมคือไม่มีใครอยากเริ่มวอร์หรอกครับ มันเริ่ม ใช่ แล้ว ตอนเนี้ยมันเห็นหน้ากันชัดว่าใครอยู่พวกไหน ถ้าคุณเริ่มมันอาจจะส่งผลพวงไปถึงประเทศหรือต้นทางคนได้แล้ว ถ้าใครที่ติดตามมันก็จะเห็นว่ารัสเซียก็บอบช้ำกับการแบกสงครามยูเครนมา3 ปีกว่าแล้วนะมันก็หมดทรัพยากรไปเยอะมาก โดนคว่ำบาตรจากหลายๆประเทศ ประเทศจีนก็เกิดปัญหาเศรษฐกิจภายในก็หนักอยู่โดนสงครามการค้านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือมันไม่มีใครอยากจะไปแตะในสิ่งที่มึงไม่รู้ว่ามึงจะชนะหรือโอกาสชนะน้อยหรอก เพราะฉะนั้นถ้าจีนผมมองอย่างนี้จีนบุกอิหร่านอเมริกาก็เปิดสงครามโลกแล้วผมคิดว่าเปิดสงครามโลก ใช่ อีกอย่างหนึ่งอเมริกาไม่ยอม อเมริกาบอกว่ากูจะเอา จีนจะทำอะไรได้ ก็อเมริกาเป็นที่หนึ่ง ผมว่าสู้ไม่ได้ศักยภาพคือคนละรุ่น ใช่ พี่พิษรัตนาส่งมาอีก40 โดบอกว่า Q&A ทำยังไงให้รัดเขียวโหน่าจะยากเลยนะ ผมว่าไม่ยากคือติดต่อแรดเป็นส่วนตัวแล้วก็โอนเงินให้แรดแล้วก็ให้แรดมาสมัครเมมส่วนตัวแรดก็เขียวแล้ว ไม่ ตอนนี้มันมีวิธีอยู่ก็คือตอนนี้มีคนดูอยู่ 2,800 กว่าคน อ่า
ส่งกิฟต์เมมมา 3,000 กิฟต์เมมผมว่ายังไงมันต้องโดนแน่นอนอ่ะเป็นก็เป็นไอเดียที่ดีนะพี่บวงเออลองมีใครลองโดมา 3,000 กิฟต์เมมได้ไหมฮะเพื่อการันตีนะ อันนี้เรียกว่า 100% no miss chance เออสมมุติว่าพี่บ่วงกับพี่บิ๊กทำงานบริษัทเดียวกันพี่บ่วงเป็นหัวหน้าแล้วพี่บิ๊กมาทำงานสายทุกวันบอกไปหลายรอบก็ไม่ฟังพี่บ่วงจะทำยังไงผมไม่เคยทำงานในบริษัทไงผมไม่รู้หรอกว่ากระบวนการในบริษัทมันเป็นยังไงแต่ว่ามันมีกระบวนการทางกฎหมายอยู่มันไม่ใช่ทำแบบมั่วๆได้นะมันไม่ใช่แบบว่าอยู่ๆคุณจะไล่ออกก็ทำได้ไม่งั้นคุณก็โดนลูกน้องฟ้องอ่ะยิ่งถ้าคุณเป็นบริษัทใหญ่โดนฟ้องได้พี่บนถ้าเกิดว่ามันจะมีแบบว่าต้องตักเตือนเริ่มจากแบบต้องมีการแบบว่าเก็บบันทึกไว้ว่างานเนี่ยมันเริ่มกี่โมงมากี่โมงอะไรแบบนี้ตักเตือนแล้วมีการปรับปรุงไหมถ้าไม่มีการปรับปรุงอ่ะมันถึงจะค่อยไปกระบวนการว่าแบบจะไล่ออกได้หรือเปล่าใช่นี่ถ้าผมจำไม่ผิดคร่าวๆมาประมาณนี้นะแต่ว่ารายละเอียดอาจจะไม่เป๊ะก็พูดคุยไม่ใช่แบบว่าไม่พอใจไล่ออกเลยไม่มีพูดคุยได้เรื่องพวกนี้ตักเตือนค่อยๆคุยกันไปคือว่าเคยแต่ละปีเครียดไม่เหมือนกันไหมเช่นปีนี้เรื่องเรียนปีหน้าเรื่องเงินก็ของผมไม่เคยนะมันก็มีแต่เรื่องเรียนนั่นแหละเมื่อก่อนแต่พอจบมาปุ๊บมันก็ไม่ได้ค่อยเครียดเรื่องอะไรเท่าไหร่แล้วอะจริงเหรอพี่บวงไอ้เชี่ยกูเครียดแต่ละเดือนก็ไม่เหมือนกันเลยเหี้ยเปลี่ยนไปเลยชีวิตกูเหรอคืออันนี้คือมันมีบ้างแหละในชีวิตแต่มันไม่ได้มีบ่อยอะสำหรับกูอะพูดถึงตอนก่อนมาทำพอดแคสต์นะคือตอนที่ชีวิตยังลองผิดลองถูกล้มลุกคลุกคลานแล้วก็เป็นเหมือนหมาป่าเดียวดายเลยวันนี้มันก็มีความเครียดตลอดแต่ว่าพอทุกอย่างมันเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วมันก็น้อยลงนะพี่เชียร์พรรคการเมืองสีอะไรครับบอกได้ไหมผมไม่ได้มีสีไหนที่ผมเชียร์เป็นพิเศษนะสำหรับเรื่องพรรคการเมืองเนี่ยผมหวังนะเรียกว่าเป็นความหวังแล้วกันผมหวังให้แบบว่าโครงสร้างของประเทศมันดีขึ้นอ่ะแค่นั้นแหละใครก็ได้เข้ามาทำให้โครงสร้างประเทศมันดีขึ้นอ่ะมันก็เป็นความหวังในฐานะประชาชนคนหนึ่งใช่ก็ผมมองเหมือนพี่บวงเลยซึ่งถ้าจะให้ตอบแบบไม่กักแบบพูดตรงๆเลยก็คือณตอนนี้ผมมองแค่ว่าคนที่มันจะทำได้ใกล้เคียงมากที่สุดเลยผมรู้สึกว่าก็คงมีแค่สีส้มกับสีแดงที่มีโอกาสมากที่สุดผมยังมองเกมเดิมว่าโอกาสที่เราสร้างความเปลี่ยนแปลงได้คือส้มกับแดงต้องจับมือกันผมยังไม่เห็นทางออกอื่นถ้ามันไม่เกิดเกมนี้นะใครก็ตามหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นปัจจัยที่แดงกับส้มมันไม่จับกันนะผมว่ายากผมไม่ได้บอกว่าผมเกลียดรังเกียจสีน้ำเงินสีฟ้าสีม่วงสีอะไรอย่างนี้นะคือเรากำลังพูดถึงความเป็นไปได้ของก้อนใหญ่แล้วพอมันเปลี่ยนโครงสร้างได้แล้วเนี่ยจะสีอะไรผมว่าทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปหมดเลยผมอยากเห็นอันนี้พูดอีกครั้งหนึ่งซ้ำแล้วซ้ำเล่าผมอยากเห็นการเมืองที่ทุกสีมันนำเสนอและทำงานแข่งกันเอาสิ่งที่ทำให้ประชาชนส่วนรวมมาแข่งกันแต่ทุกวันนี้มันติดล็อกมันติดแอคชั่นรีเพลย์กันอยู่มันติดคนโกงมันติดความไม่แฟร์ในการเล่นอยู่แล้วเราก็พยายามมุ่งหน้าไปที่การแก้คือผมไม่ได้บอกว่ามันมีแค่สีส้มสีเดียวที่พยายามแก้นะผมว่าสีแดงก็อยากแก้แต่วิธีการแก้และสไตล์การแก้มันไม่เหมือนกันที่ผมเข้าใจคือสีแดงเขาก็ไปแบบเหมือนสร้างศัตรูน้อยๆกลืนเข้าไปแล้วก็หาช่องแก้ในขณะที่สีส้มก็คือหน้าตรงๆเลยคือแบบไอ้เชี่ยกูจะแก้กูจะทำแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งมันก็มีคนมองแตกต่างหลากหลายไงว่าคุณควรจะมีปฏิสัมพันธ์หรือมีกลยุทธ์ในการเมืองแบบไหนแต่เจตนารมณ์ผมว่าไม่ต่างกันที่อยากจะแก้แต่เพียงแต่ว่ามันแก้ได้มากได้น้อยอะไรยังไงก็ผมมองประมาณนี้พี่บอกแต่สำหรับผมมันก็เป็นผมมองมันเป็นความหวังลมๆแรงๆเพราะว่าผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าความคิดผมไม่เคยเปลี่ยนผมคิดว่าต่อให้ส้มขึ้นมาเป็นก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
แต่มันอาจจะเป็นแนวคิดที่มันมองโลกในแง่ร้ายไปซะหน่อย แนวคิดจอมมาร ก็ บ่วง มันมองต่างกันนะผมก็ไม่ได้จะบอกว่าความคิดผมมันถูกหรือมันจะเป็นแบบนั้นแน่ ไม่ แต่ ผิด ผม ไม่ผิด แค่วิเคราะห์ว่ามันไม่น่าจะหลุดไปจากนี้ไกล ส่วนใครที่เมื่อกี้นี้ถามว่าแล้วนิวเคลียร์พี่เต้ยังไง ก็จริงๆอยากได้นิวเคลียร์ผมว่าเขาเปิดเลนเลย ง่ายกว่าเยอะ โหลดเลนมาเลยครับ พี่บิ๊กพี่บ่วงมีค่ายรถสักค่ายในดวงใจหรือดีไซน์รถในดวงใจไหมครับ องค์จักรหนักก็ได้คืออะไรไม่รู้องค์จักรหนักก็ได้ คือผมเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยสนใจเรื่องรถไง เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเป็นรถแบบทรงเรียกว่าอะไรอะรถกระบะผมก็จะมองเป็นรถกระบะเลย หรือเป็นรถแนวแบบเขาเรียกว่าซีดานเหรอพวกรถเบนซ์พวกโตโยต้าพวกซีวิกอะ รถเก๋งเหรอ รถเก๋งอะผมก็จะมองว่ามันเป็นรถแนวเดียวกันหมด ผมแยกไม่ออกอะระหว่างแบบรถเก๋งแบบโตโยต้ากับรถเก๋งแบบรถเบนซ์ BMW อะผมไม่เห็นถึงความต่าง ผมไม่ได้เป็นคนสาย ผมจะชอบ ไม่ได้เป็นคนสายรถ เพราะฉะนั้นถ้าจะชอบมันจะชอบเป็นแนวแบบซูเปอร์คาร์ไปเลยแบบ Lamborghini อะไรเงี้ย อันนั้นคือรถในแบบในฝันที่แบบรู้สึกว่ามันสวยมากอะแต่มันโอ้โหมันตั้งกี่ล้านนะ ผมชอบรถใหญ่ๆนะส่วนตัวผมชอบรถแบบสไตล์จี๊ปอะแบบว่าดูมีฟังก์ชันเยอะ อะไรประมาณนี้ ผมสงสัยว่าพี่บิ๊กดูยังไงว่าสีแดงอยากจะแก้เหรอครับ มีแอคชั่นไหนที่พี่คิดแบบนั้นเหรอ น่าจะเป็นในส่วนของประวัติศาสตร์ทางการเมือง แล้วก็อุดมการณ์ของคนอีกกลุ่มหนึ่ง ผมว่ามันยังพอมีคนที่อยากทำอยู่ อย่างตอนนี้เนี่ยเรื่องนิรโทษกรรมผู้ต้องหา112เนี่ยมันก็เข้าไปในสภาแล้วนะมันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่มีการพูดคุยกันหลังไมค์เลย ผมว่ามันอาจจะสรุปจากตัวหัวจากไอ้ตัวเด่นๆที่ออกหน้ามากไม่ได้ เหมือนกับที่พี่สิงห์เคยเล่าอะเบื้องหลังเวลาเขาคุยกันอะคุยกันแบบไม่ออกสื่อไม่มีใครรู้อะมันก็คุยกันอีกแบบหนึ่งไอ้ที่คุณเห็นหน้าฉากหน้าสื่อมันก็อีกแบบหนึ่งผมคิดว่ามันยังพอจะมีคนที่อยากทำอยู่ แล้วโดยเฉพาะถ้าคุณเห็นเนี่ยตอนนี้คุณทักษิณเข้าไปอยู่ในคุกแล้วคือมันมีผมว่าทุกคนไม่ปฏิเสธว่ารัฐธรรมนูญมีปัญหา เพียงแต่ว่าเขาทำได้ไม่ได้ หรือเขาแสดงออกอยากทำหรือไม่อยากทำมันมีความซับซ้อนตรงนี้เยอะมาก ผมมีเพื่อนที่ยังซัพพอร์ตเลือกเพื่อไทยจำนวนมากอยู่รอบๆตัวพูดคุยกันได้ แล้วเขาก็เสนอมาแบบนี้ แล้วผมก็ไม่ได้คิดว่าเขาถูกหรือผิดอะไรยังไง เพียงแต่ผมรู้สึกว่าประวัติศาสตร์การเมืองมันยังไม่ได้แบบฉีกขาดขนาดนั้นนะมันไม่ได้แบบว่าไอ้เชี่ยมองว่าลุงตู่อยากแก้ไว้อันนี้ผมว่าคงเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างนี้แต่ถามว่าเสื้อแดงเขาอยากจะแก้ตรงนี้ไหมเขาเห็นตรงนี้เป็นปัญหาไหมผมว่าเขาก็ไม่ได้โง่ขนาดที่แบบว่าไม่คิดว่ามันเป็นปัญหาหรือว่ามันไม่ต้องแก้อะไรขนาดนั้นน่ะนึกภาพออกไหมบ่วงคือหนึ่งในหลายล้านคนที่ชนชั้นบนต้องการให้เป็นก็คือทำให้ประชาชนหมดหวังนั่นคือชัยชนะของเขาอ๋อ พี่บอกเป็นโล ผม คลา คิ ส ด เหรอ ว่ามันต่างกันนะ ระหว่างการที่ผมออกมามองในทั้งสองมุม แล้วก็พยายามเวทจากประวัติศาสตร์แล้วผมก็ยังมีความหวังนะ ผมก็ยังกาส้มนะไม่ใช่ผมพูดตามตรงถ้าคุณจะมองว่าผมเป็นอินโนแลนต์เนี่ยมันก็ต้องตั้งคำถามว่าผมเป็นอย่างนั้นจริง หรือว่าคุณเป็นอินโนแลนต์แล้วก็มองข้ามสิ่งที่ผมพูดฟังแค่สิ่งที่คุณอยากได้ยิน อันนี้คือผมเป็นอินโนแลนต์หรือคุณเป็นอินโนแลนต์มันก็ต้องมานั่งคิดกันนะใช่คือผมว่าคุณอาจจะเข้าใจวิธีการสื่อสารที่ผมผิดอันนี้ผมเพื่อนสนิทผมพูดได้คือผมก็ไม่ได้มองว่าการเมืองไทยมันจะเปลี่ยนด้วยการเลือกตั้งครั้งต่อไปได้หรอกความหมายคือว่ามันยังไม่เห็นความหวังขนาดนั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่โครงสร้างใหญ่มันต้องใช้เวลาไว้ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหคุณกะว่าไปเลือกครั้งนี้ปุ๊บชนะแล้วจะเปลี่ยนพี่บอกคือบอกประมาณว่าต่อให้ส้มชนะเนี่ยมันยังมีobstacle มันยังมีขวากหนามอะไรอีกมากมายที่เรายังต้องพบเจอก่อนที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้กะว่าไอ้เชี่ยเลือกตั้งครั้งเดียวแล้วทุกอย่างเปลี่ยนส่วนตัวผมก็มองว่าครั้งนี้มันไม่จบหรอกมันยังต้องมีการต่อสู้อีกเยอะการเปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่ว่าโอ้โหเราจะแข็งอยู่ฝั่งเดียวเขาก็แข็งเหมือนกันผมบอกให้อีกฝั่งนึงประมาณนี้ใช่ว่าผมคิดว่า
คือถ้าสมมุติว่าผมจะไม่สนใจจริงถ้าผมจะหมดหวังจริง วันเลือกตั้งผมคงไม่คิดจะเดินออกไปข้างนอกไปกาหรอก อ่า หรื คือ อ ว่าแบบผมคงไม่มานั่งพูดเรื่องการเมืองอะไรแบบนี้หรอกว่าแบบมันเรามีความคิดเห็นยังไง ผมคงไม่เป็นส่วนหนึ่งในเนี้ย ถ้าสมมุติผมจะหมดหวังจริงๆอะนะ ใช่ เอ ใช่ อ ใช่คืออ่านเกมมองเกมว่ามันไม่ง่ายและมันไม่สั้น แต่ว่าเราไม่ได้หมดหวัง เราก็ออกไปทำสิทธิ์ใช้สิทธิ์สนับสนุนตามปกติ แต่ว่าโอ้โหคุณกะแบบว่า คือเรียกว่าเราเจ็บกันมาเยอะ เราเห็นกันมาเยอะว่าประเทศนี้มันเล่นกันแบบไหน พวกผม อืม มองแบบนี้เนี่ย ส่วนหนึ่งมันเป็นการโปรเทคตัวเองด้วย เราจะได้ไม่ต้องเจ็บมากไอ้เชี่ยเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะออกประมาณนี้ แต่ว่าถามว่าควรสนับสนุนทุกคนมีความหวังไหมควร อันนี้ผมไม่ปฏิเสธนะ ผมว่าคนที่หมดหวังจริงๆคือใครรู้ป่ะ ใคร คนที่เดินเข้าคูหาแล้วไม่รู้ทำไงแล้วกูกาพี่เต้กู อ่า ว่าอันนั้นน่ะ อ่า หนักกว่าโหวตโนอีก อันนั้นคือคนหมดหวัง จริง คือแบบเป็นโจ๊กเกอร์ไปแล้วเฮียหลอน มันไม่รู้ทำไงแล้วกูกาพี่เต้ ถ้าพี่บิดเป็นเดนมาร์กจะทำตัวยังไงตอนนี้ โหยมันก็ทำได้แค่เห่าแล้วอะตอนเนี้ยเน้นบากมันเหมือนแบบหมากระเป๋าอะมันทำได้แค่เห่าแล้วอะ จริงเหรอ ก็อเมริกามันบอกว่าจะเอากรีนแลนด์น่ะ มันก็ทำได้แค่เห่าบอกว่าพี่บิ๊กเคยดูแบบพวกมีมว่าที่แบบหมาตัวเล็กๆอยู่ในบ้านแล้วมีกระจกใสกั้นน่ะแล้วข้างนอกแม่งมีหมาตัวใหญ่ๆยืนอยู่3 ตัว แล้วหมาแม่งก็เห่าเอ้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 าแล้วคนแม่งมาเปิดประตูหมาเมื่อวันนั้นน่ะ พี่บอกเป็นอย่างนั้นเลยเหรอสภาพ เดนมาร์ก คือ อะ พี่บอกจะเอ้าแต่ว่าในความเป็นจริงถ้าเขาบุกมาก็เอาไปอะไรประมาณนี้ สภาพเดนมาร์กมันก็แบบนั้นปะวะ ก็สภาพเดียวกับสภาพปัจจุบัน จะทำยังไงอะ ผมเห็นรัฐบาลเดนมาร์กส่งกองกำลังกองพลจากฝั่งเดนมาร์กเข้าไปที่เกาะกรีนแลนด์แล้ว แต่แบบสภาพแบบง่อยๆยืนงงๆเลยสัสคือแบบว่าเชื่อมันสู้ไม่ได้อะถ้าเกิดว่ามันจะใช้กำลังกันมันก็ยากพี่บงคือในมุมผมอะมันก็ต้องใช้วิธีการทูตการเมืองการเจรจา หรือว่าดึงพันธมิตรอะไรแบบนี้แหละ เพราะว่ามึงจะไปยืนเห่าสู้มันสู้ไม่ได้หรอกไอ้ที่ทางแบบทางบวกอะในมุมผมนะQ&A อยากถามตอนนี้ศาสนาอิสลามเป็นที่หนึ่งหรือยังครับในมุมมองพี่ๆทั้งสองเอาแบบโดยรวม แล้วจะมีจีฮานไหมครับจะครบ40 ปีแล้วจีฮานนี่อะไรนักแสดงเกาหลีเหรอหรืออะไรคืออะไรพี่มอง จิฮัด จีฮัดเหรอ พี่วงตอบคำถาม ว่าผมว่าจิฮัดไม่น่ามีนะ เพราะว่าอิสลามไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งอ่ะ อืม คือถ้าเป็นเบอร์หนึ่งในเชิงศาสนามันอาจจะพูดได้ แต่ว่ามันไม่ถือเป็นเบอร์หนึ่งในเชิงอำนาจทางการทหารหรือทางการเมืองไง ใช่ ถูก แต่ว่าอาจจะไม่แน่อีกสัก40-50 ปีใครจะไปรู้ ใช่ ผมเห็น ถ้าป ด้วย ระชากรมันต่างกันมากอ่ะ ตอนนี้เนี่ยมันนับที่จำนวนประชากรไม่ได้ หรือจำนวนสมาชิกศาสนาไม่ได้ ผมว่าถ้าเกิดว่าจะพูดในมุมของศักยภาพเนี่ยศาสนาคริสต์น่าจะเป็นศาสนาอันดับหนึ่งไหมตอนนี้ ถ้าเกิดให้เรามองภาพรวม แต่ผมว่าถ้าจะพูดก็พูดเถอะ ต่อให้แบบว่าเรามานั่งแบบว่าโอ้โหมั่วซั่วกันไปเลยนะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะอิสลามครองโลกอ่ะ แม่งก็ตีกันภายในอยู่ดี มันก็แบ่งออกเป็นซุนนีกับชีอะห์แล้วก็ตีกันอยู่ดี อิสลามก็ปวดหัว มันไม่จบไม่สิ้นน่ะ คนเรามันชอบ ถ้าคุณ ตี คิดว่าถ้าอิสลามจะครองโลกได้แล้วทุกอย่างมันจะสันติสุขอ่ะ ไม่มี โอ้โห ผมบอกเลยว่ายาก เดนมาร์กอยู่ฝ่ายไหนครับ หรือกรีนแลนด์มีปัญหาอะไรนอกจากทำเลดีครับ เดนมาร์กอยู่ฝั่งยุโรปครับกรีนแลนด์มีปัญหาอะไรนอกจากทำเลดีกรีนแลนด์ไม่มีปัญหาอะไรครับคือทำเลมันดีสำหรับอเมริกามาก สามารถใช้เป็นสมรภูมิกั้นสงครามบุกทางน้ำทางบกระหว่างอเมริการัสเซียจีนได้อย่างดีมาก แล้วก็มีทรัพยากรอยู่เยอะมาก เพราะว่ามันยังไม่เจริญ ถามพี่บิ๊กพี่บวง ถ้าเป็นนายกจะเอากฎหมายหมวดหมู่เซ็กเวิร์กเกอร์เซ็กทอยไว้เป็น priority ที่เท่าไหร่ครับ จากปัญหาทั้งหมด สมมุติให้เรตติ้งความสำคัญ 1-10 เซ็กเวิร์กเกอร์กับเซ็กทอย เกี่ยวกับเรื่องเพศอ่ะกฎหมายคิดว่าเรื่องนี้ความสำคัญมากแค่ไหน 1-10 10 คือสำคัญสุด 1 คือน้อยสุด คือเนื่องจากว่าการบังคับใช้กฎหมายกับ2ประเด็นนี้เนี่ยมันไม่ได้บังคับใช้แบบรุนแรง หมายความว่าถามว่าทุกวันนี้ไปถามพี่บวงถามพวกเนี้ย
ใครมันมีเซ็กทอยอยู่ในบ้านมันก็มีกันเยอะแยะคนก็มีเยอะมันก็ไม่ได้แบบว่าถูกตำรวจจับหรืออะไรอย่างงี้นึกภาพออกไหมมันก็ไม่ได้กระทบชีวิตมากผมว่าส่วนที่กระทบชีวิตมากจะเป็นส่วนของเซ็กเวอร์เกอร์มากกว่าที่มันกลายเป็นสังคมแล้วมันกลายเป็นโลกอีกใบหนึ่งของคนกลุ่มหนึ่งไปแล้วผมว่าพาร์ทนี้มีส่วนมีความเดือดร้อนที่จะต้องแก้ไขมากกว่าเรื่องของเซ็กทอยเพราะฉะนั้นถ้าเอามารวมกันเนี่ยผมก็จะเวทน้ำหนักไปทางเรื่องของเซ็กซ์วอร์เกอร์มากกว่าว่ามันควรจะผลักดันเขาเข้ามาสู่ระบบเพื่อความปลอดภัยและการพัฒนาของอนาคตแต่ถามว่าความสำคัญมันก็คงจะอยู่ต่ำกว่าอีกหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องเศรษฐกิจหรือว่าอะไรพวกนี้ระบบราชการอะไรเงี้ยความยุติธรรมมันก็น่าจะอยู่แบบ5ไม่กลางๆไม่แบบว่าไม่ได้เป็นเรื่องเร่งด่วนอะแต่ถ้าทำได้มันก็ดีประมาณนี้ผมมองสันี้ก5สัก4ผมคิดว่าประมาณนี้คิดแบบเดียวกับพี่บิ๊ก Q&A ดู point of view ตอนเสื่อผืนหมอนใบมีตระกูลเศรษฐีเป็นเชื้อสายจีนเยอะมากแล้วส่วนมากคุ้นชื่อด้วยพี่ๆคิดว่าเป็นเพราะอะไรถึงมีเศรษฐีจีนเยอะกว่าไทยครับเป็นเพราะแนวคิดไหมหรือเพราะอะไรผมว่าเป็นวัฒนธรรมที่สั่งสมกันมามันกลายเป็นสิ่งที่มันพูดคุยมันเป็น value ที่คนในบ้านยึดถือกันแล้วเด็กๆก็เติบโตมาก็เห็นอากงอาม่าอาเจกอาแปะเนี่ยมันยึดถือประมาณนี้สิ่งที่เขาเลือกตัดสินใจหรือแนวคิดการใช้ชีวิตการทำงานพวกนี้มันน่าจะถูกสั่งสมมาในวัฒนธรรมจีนมาอย่างยาวนานในขณะที่คนไทยสมัยก่อนเนี่ยมันก็มีหลากหลายชนเผ่าเป็นไทยใหญ่เป็นมงเป็นมูเซอร์หรือเป็นเขมรคแมร์คำโรงคำเรียคปุ๊กคป้ามันมีอีกหลายกลุ่มอะแล้วก็เป็นทาสมาก่อนด้วยมันก็อาจจะไม่ได้มีส่วนของวัฒนธรรมที่มันแบบเข้มข้นมากเท่ากับวัฒนธรรมทางจีนถ้าให้ผมเดานะผมตอบประมาณนี้พี่บวงอะก็อันนี้ได้คิดแบบเดียวกับพี่บิ๊กนะคือผมว่าคนจีนแม่งคุยกันแต่เรื่องเงินอะ เห็นเรื่องเงินเป็นหลักอะมันก็เป็นแบบนั้นอะมันก็อาจจะเป็นการ manifest อย่างหนึ่งเหมือนที่คุณชาเคยบอกคือพอมึงหมกมุ่นหรือมึงให้ value กับพี่อะไรสักอย่างหนึ่งมันก็ประมาณมันก็ทำแต่เรื่องนี้ไอ้ทำอะไรก็เป็นเงินถึงวันถึงตรุษจีนปีใหม่ก็ต้องหาเงินมาให้คนในครอบครัวมันก็กลายว่ามันก็คิดถึงแต่เรื่องเงินศิลปะอาจจะไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างนี้อีกสักนิดไทยมันอาจจะไม่ได้เน้นเงินขนาดนั้นอาจจะเน้นแบบว่าความสุขสบายเป็นหลักด้วยนะมันเลยมีความต่างกันวัฒนธรรมน่าจะเป็นส่วนสำคัญที่มันส่งต่อกันมาคำถามสุดท้ายจากคุณออดี้พี่บงไปนอนละคุณออดี้บอกว่าอะไรทำให้ตัดสินใจแต่งงานครับเริ่มเข้าสู่วัยที่เพื่อนๆแต่งงานกันแล้วตัวผมเองก็สงสัยอยากเข้าใจความรู้สึกครับโอ้โหคำถามผมรู้สึกว่าผมเฉยเดี๋ยวนะขอผมคิดขอผมเรียบเรียงก่อนให้บวงคำถามยากเลยให้บวงเพราะตัวผมเองผมก็ยังไม่ได้แต่งงานเดยผมตอบเรื่องนี้ไม่ได้อะไรที่ทำให้ตัดสินใจแต่งงานสิ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจแต่งงานคือคนที่ผมพูดคุยด้วยผมรู้สึกว่าผมเฟลกับความรักความสัมพันธ์มาเยอะแล้วมันเป็นที่อาจจะเป็นที่โชคส่วนหนึ่งอาจจะเป็นที่แนวคิดของผมที่มันอาจจะมีปัญหาในการเลือกคู่ส่วนหนึ่งแล้วมันก็ทำให้ผมมีไบแอสกับเรื่องความรักความสัมพันธ์จนผมได้มาเจอคนคนนี้แล้วเราได้เหมือนกับว่ามันพูดคุยถูกคอมันแวลูมันใกล้เคียงกันมากพี่บวงแล้วมันก็มีปัญหาซึ่งกันและกันน้อยพอได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นในเชิงลึกในเรื่องของครอบครัวอะไรอย่างนี้ด้วยก็รู้สึกว่ามองไปรอบๆแล้วมันไม่มีปัญหาอะไรเลยก็คิดว่าปัจจัยสำคัญคือการที่เราเจอคนคนหนึ่งที่มันมีความพิเศษกว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาผมไม่ได้บอกว่าเขาดีกว่าแฟนเก่าผมหลายๆคนนะผมเคยพูดไปครั้งหนึ่งแล้วแต่ผมขอย้ำอีกครั้งนึงว่ามันมีแฟนเก่าผมหลายคนเลยพี่บวงบางคนพี่บวงก็รู้จักที่ผมรู้สึกว่าถ้าเราได้มากลับมาคุยกับวันนี้มันก็แต่งงานกันได้นะเว้ยแต่ว่าตอนนั้นเราอาจจะยังเด็กไว้ด้วยเรายังไม่เข้าใจชีวิตไม่เข้าใจตัวเองไม่เข้าใจตัวเขา
มันมาเจอกันแบบผิดเวลามันก็เลยไม่ได้ไปต่อกัน เรามาถึงใน บางที วัย เป็นเรื่องของทามมิ่งอะ ทามมิ่งมันคือเราก็โตมาระดับหนึ่งแล้วเราก็เข้าใจตัวเองในจุดที่เรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากแล้ว แล้วพอเราโตเขาก็โอเค เราก็รู้จักตัวเอง ผมรู้สึกว่าคอมมิวนิเคชันมันลึก แล้วมันก็รู้สึกว่าถ้ามันจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อเนี่ยมันอยู่เป็นแฟนแบบเดิมอ่ะมันไม่ได้เรียนรู้อะไรมาก เพราะอย่างที่บอกความสัมพันธ์ของผมมันเป็นความสัมพันธ์ทางไกลและมันเป็น long distance relationship ผมอยากจะสเต็ปอัพขึ้นไปอีกอันหนึ่งอ่ะเพื่อที่จะแบบว่าให้ทุกๆอย่างมันสมบูรณ์แบบพ่อแม่เขาไม่มีความตะขิดตะขวงอะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่ได้จัดงานแต่งงานนะที่บอกไปผมแค่เซ็นจดทะเบียนแล้วก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันก็น่าจะมีหลายๆเหตุผลเข้ามารวมกันมั้งมันคงไม่มีเหตุผลเดียวหรอกแต่ประมาณนี้พี่ผมก็เติมอะไรไหม ก็ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรในหัวข้อของการแต่งงานเพราะผมยังไม่ได้แต่งงานไงแต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมกลัวการแต่งงานเพราะผมรู้สึกว่ามันคือการที่เราต้องไว้ใจใครสักคนหนึ่งอ่ะซึ่งผมมันมีปัญหาเรื่องนี้ค่อนข้างมากมันเป็นปัญหากับตัวผมจริงๆนะมันไม่ใช่เป็นแค่สิ่งที่ผมพูดไปเรื่อยแบบผมไม่ไว้ใจคนอื่นกับการที่ผมจะไว้ใจใครสักคน ผมไม่คิดว่าผมทำได้ อันนี้ก็คืออย่างแรกพยายามนั่งคิดหลายรอบแล้วมันทำได้ยากมากอ่ะส่วนอีกเรื่องคือผมรู้สึกว่าคนที่ผมไม่ไว้ใจที่สุดก็คือตัวผมเองกันแหละผมไม่อยากจะสัญญากับใครโดยที่ผมไม่รู้ว่าผมจะสามารถแบบว่ารักษาสัญญารักษาคำสัญญาไว้ได้หรือเปล่าเชี่ยไอ้เชื่อคือคอนเซปต์ของการแต่งงานมันเป็นคอนเซปต์ที่มันบ้ามากเลยนะเว้ยกับการที่แบบสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันไปจนตายอ่ะมันเป็นคำสัญญาที่สำหรับผมแม่งแบบผมไม่มั่นใจในตัวเองด้วยซ้ำอ่ะผมไม่ไว้ใจในตัวเองด้วยซ้ำว่าผมจะสามารถรักษาคำสัญญานี้ไว้ได้ผมก็เลยคิดว่าถ้าผมไม่มั่นใจที่ผมจะสามารถสัญญาแบบนี้ได้อ่ะมันกับคนที่มองว่าแบบมันแต่งแล้วมันก็หย่าได้ก็ผมก็มองว่าไอ้มึงจะแต่งทำไมวะถ้างั้นอ่ะก็ตอนนี้อยากแต่งเหรอเอาไว้อยากหย่าก็ช่างแม่งถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่ต่างจากคบกันอ่ะมึงก็คบกันตอนเนี้ยแล้วเดี๋ยวเอาไว้มึงอยากเลิกมึงก็เลิกอ่ะผมมองแบบนั้นนะผมให้มูลค่ากับคำว่าแต่งงานค่อนข้างเยอะมองแบบคนสมัยก่อนอ่ะคือแต่งงานมันก็คือแบบมันชั่วนิรันดร์แล้วอ่ะเชี่ยโคตรสดบวกแม่งแบบโหดจังวะก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นมุมมองที่ไม่ค่อยอยากจะคอมมิตเท่าไหร่ก็ตอนนี้ก็คือเย็ดมั่วไปก่อนอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เย็ดมั่วผมว่าอยู่ไปวันๆนะก็ไม่ได้ไปสูงสิงกับใครอ่ะเรายังช่วยตัวเองอยู่พี่บวงว่านั่งว่าวไปวันๆแล้วลุงแท็กซี่อ่ะก็ลุงแท็กซี่เขาก็แค่ชวนผมก็ไม่ได้ไปกับเขาไปหน่อยไม่มีนัดไม่มีใครนัดกินข้าวนี่พี่พ่อหนุ่มไปหน่อยพ่อหนุ่มก็ไม่มีก็กินข้าวคนเดียวได้โอ้พี่บวงว่าเขาเองมันไม่เซลนะพี่บวงโอ้โหมันจะไม่เซลได้ไงก็มันก็ว่าวมาตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วต้องมีคนแบบว่าดูดกระโปรงบกหน่อยดูดมันต้องมีเหรอพี่บิ๊กอ้าวแล้วผมอยู่ในโพสิชันพี่บวงตอนนี้ผมบอกให้ตอนนี้มีคนดูดไข่ผมบอกเลยก็คือนั่งคุยกันแล้วว่าใต้โต๊ะมีคนดูดไข่อยู่นะใช่ถ้าเกิดว่าผมอยู่ในโพสิชันพี่บวงตอนนี้มีคนดูดไข่ผมอยู่โอ้โหบอกเลยบางทีก็อยู่เป็นโสดแบบชิวๆไปก่อนไม่มีปัญหาอะไรหรอกอ้าวดูดไข่ก็ชิวๆได้ก็ดูดเสร็จก็แยกย้ายพี่บวงไอเรื่องความสัมพันธ์แบบแคชชัวนี่มันเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมไม่เก็ตเหมือนกันฮะทำไมวะคือบางทีผมก็คิดมากผมเป็นคนคิดมากไงพวกคิดมากไงต่อให้แบบว่าเราอยากจะมีความสัมพันธ์แบบแคชชัวเงี้ยแล้วเราก็ตกลงกับเขาแต่แบบบางทีเราก็ไม่รู้ไงว่าฝ่ายหญิงเขาคิดยังไงเขาอาจจะคิดว่าแบบตกลงไปก่อนแบบเนี้ยก็ตกลงไปก่อนสุดท้ายในอนาคตมันจะมีปัญหาอะไรขึ้นมาแล้วก็ค่อยแก้ผมเป็นคนคิดกลัวคิดเยอะนั่นแหละผมไม่ค่อยอยากจะแบบเอาไว้ค่อยแก้แล้วกันผมไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นน่ะผมก็เลยตัดปัญหาก็แบบก็ว้าวดีกว่าถ้าใครอยากจะซื้อของฝากของขวัญอะไรให้พี่บวงเนี่ยผมแนะนำว่าเป็นพวกเซ็กทอยเป็นแบบว่า
จิ๋มกระป๋องจุกอุดตูดเลยพวกเนี้ยผมว่าพี่บวงจะแฮปปี้ ไม่ได้ใช้หรอกมันยุ่งยากไง จุกอุดตูดอย่างเดียวก็ได้ จุกอุดตูดก็ไม่ได้ใช้ผมไม่ได้ใช้จุกอุดตูด ถ้าพี่บวงมีตั้งอยู่บนโต๊ะอะแบบว่ามีผู้ออกมาสักอันหนึ่งอะผมว่าพี่บวงมองไปทุกๆวันอะมันก็ต้องมีสักวัน ไม่ หนึ่ง ใช้อยู่ดีอ่ะทุกวันก็ไม่ใช้ ล่ะ ยังไม่ได้ผิดกฎหมายนะพี่บิ๊กเซ็กทอยผิดกฎหมาย ถ้าผิดกฎหมายมึงเอาไข่กูมิ่งยัดเข้าไปก็ได้ ไข่กูมิ่งไม่ถือว่าเป็นเซ็กทอยนะ ไม่ใช่อันนี้เป็นเครื่องเล็มขนกระโปก อ่าอืม สำหรับวันนี้เรียกว่าอิ่มหนำสำราญขอบคุณทุกท่านมากที่นั่งฟังมาเป็นเพื่อนนะฮะคำถามสุดท้ายจากคุณรัฐาก่อนไป ประมาณนาทีนี้พี่บิ๊กคิดว่าพี่บวงจะมีโอกาสเจอลุงแท็กซี่แล้วไปกับลุงอีกครั้งกี่เปอร์เซ็นต์ครับแล้วคิดว่าจะมีโอกาสที่จะเวงจะถูกเชิญโดยแท็กซี่ก่อนไหมผมว่าโอกาสมันก็น้อยแหละชีวิตผมเจอแท็กซี่ซ้ำผมก็ไม่เคยเจอนะหรือว่าเราอาจจะเจอเราก็ไม่รู้ว่ะแต่ว่าเชื่อโอกาสแม่งอาจจะแบบไม่ถึง 1% น่ะยากมาก เว้นแต่มันเป็นแบบว่ามันล็อกหัวมาแล้วมันล็อกเป้ามาแล้ว อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งพี่บงลาคนดูนะเจอกันใหม่วันพุธหน้าสำหรับพุธนี้ยังไงฮะ ก็สำหรับพุธนี้ลาไปก่อนนะพุธหน้าเจอกันนะครับผม สวัสดีครับ นี่จะเที่ยงคืนแล้วสวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับไปแล้วฮะสวัสดีฮะ สวัสดีครับ